สวัสดีครับอยู่กับผมแอดกีดวันนี้ผมมีอนิเมะดีๆมาให้ชาวผู้กล้าได้รับชมกันอีกแล้วนั่นก็คืออนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าบันทึกวิญญาณผู้กันเนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไรเรามารับชมกันเลยก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอนิเมะดีๆจากเราชาวผู้กล้าทั้งหลายและในตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วด้วยเริ่มต้นเพียงแค่20 บาทเท่านั้นหากเพื่อนๆอยากสนับสนุนชาวผู้กล้าของเราได้ละก็เข้ามาสมัครกันเยอะๆนะครับหากพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยตอนที่ 1 ภาพได้ตัดมาเมื่อ 2,000 ปีได้มีชายชราคนหนึ่งกำลังท่องบทกวีอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งชีวิตของเขาในตอนนี้นะช่างอ้างว้างเสียเหลือเกินสุราก็หาไม่มีแม้แต่แววและในทันใดนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งเขาได้บอกว่าท่านเป็นถึงนักกวีที่ยอดเยี่ยมหากสิ้นใจไปไม่ใช่น่าเสียดายหรือซึ่งอายุขัยของตาแก่คนนี้นะดูเหมือนใกล้จะมอดดาบถึงแม้จะน่าเสียดายกับวิชาและบทกวีที่เขานั้นร่ำเรียนมาแต่ยังไงก็ช่วยไม่ได้นะมีแต่ต้องนำจิตใจของตัวเขานั้นล้อมรวมเข้าเป็นผู้กันแล้วก็สืบทอดให้กับคนรุ่นหลังนั่นแหละซึ่งหลังจากสิ้นคำพูดของตาแก่ชายคนหนึ่งมันก็ได้เสกสุราให้กับตาแก่ได้ดื่มหลังจากที่ตาแก่ได้ดื่มเขาก็รู้สึกสดชื่นไปอย่างมากดีละเขาตัดสินใจเลยว่าสุรานี่ดีจริงๆเอาเลยละกันและเขาก็เริ่มทำการเขียนอะไรบางอย่างลงไปในกระดาษนกยักษ์เหินฟ้าสะเทือน8ทิศครั้นอยู่กลางฟ้าแรงกลับสิ้นศูนย์หลังจากนั้นร่างกายของชายแก่ก็ได้เริ่มหลอมสลายและกลายเป็นผู้การไปในที่สุดซึ่งชายคนที่อยู่ณสถานที่แห่งนั้นน่ะเขาจึงได้รีบนำอะไรบางอย่างเพื่อมาดึงผู้กันอันนี้เอาไว้ช่างเป็นผู้กันปทุมเขียวที่สวยงามยิ่งนักแต่ดูเหมือนว่าความสามารถของชายคนนี้เนี่ยจะไม่เพียงพอเพราะผู้กันอันนี้นะมันได้ลอยละลิวและสูญหายสาบสูญไปในที่สุดซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกนานสักเท่าไหร่ถึงจะได้พบเจอมันอีกครั้งแต่ยังไงคงจะต้องออกตามหามันอีกครั้งแหละนะแล้วภาพก็ตัดมา2 ปีให้หลังเราจะได้พบกับนักศึกษาธรรมดาคนหนึ่งซึ่งเขามีชื่อว่าหลัวจงเซียเขาเป็นนักศึกษาปี 1มหาวิทยาลัยหวังเซียชำนาญวิชาสายวิทย์แต่ในค่ำคืนเดียวกันกลับถูกลี้ไปประทานพรให้แถมยังไม่พอแค่นั้นเขายังได้พบกับนางฟ้าที่สวยสดงดงามซึ่งตัวเขาเองเป็นเพียงแค่ชายโสดที่ยังไม่เคยมีแฟนเลยแม้แต่ครั้งการได้เห็นหญิงงามวันนี้นะทำให้เขานั้นใจเต้นตึกตักไปเลยล่ะนี่เราดีจริงๆเลยนะแล้วภาพก็ตัดมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้ในทางพระเอกเขาก็ได้เข้ามาเรียนในคาบเรียนแล้วซึ่งนี่ก็คือคาบเรียนเสรีประวัติศาสตร์จีนหลังจากนั้นอาจารย์ก็ได้เริ่มสอนวิชาต่างๆมากมายแต่ทางพระเอกนะเขากลับไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อยเขากลับนั่งเมินและไม่ได้สนใจอะไรในคำพูดของอาจารย์เลยซึ่งอาจารย์ได้เห็นน่ะก็ได้รีบบอกให้ทางพระเอกน่ะลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าคำว่าผมงอกยาวขาวน่ะมันมีความหมายว่าอย่างไรซึ่งทางพระเอกก็ได้แต่ยืนอึ้งเพราะเขาน่ะไม่รู้เรื่องเลยแม้แต่น้อยเนี่ยสิแถมยังตอบติดเล่นติดตลกทำเอาคนอื่นนั้นหัวเราะกันตามๆกันว่าจอนนี่น่ะคงจะเล่นเกมมากเกินไปได้หรือมั้งซึ่งในทันใดนั้นก็ได้มีหน้าหล่อคนหนึ่งเขามาพูดตอบแทนอาจารย์ให้เขาได้บอกว่าผมงอกยาวขาวน่ะมาจากบทกวีฉิวฟู่ของหลีไทไปผมขาวยาว 3,000 จังทุกตรอมเทียบความยาวซึ่งคำพูดของไอ้หน้าหล่อนั้นทำเอาอาจารย์พึงพอใจไปอย่างมากและทางไอ้หน้าหล่อนั้นยังได้พาพระเอกนะให้รีบไปขอโทษอาจารย์ซะเกี่ยวกับกิริยาที่พระเอกได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าทางครูจะไม่ค่อยถูกคอกันมากนักซึ่งไอ้หน้าหล่อนะมันมีชื่อว่าเจิ้งเหิงซึ่งมันมักจะทำตัวประจบประแจงและเลียขาอาจารย์อยู่เสมอแล้วก็ชอบทำทีว่าตัวเองนะเป็นคนที่รักเพื่อนพ้องและเป็นคนที่มีความสามารถในด้านผู้นำเป็นอย่างมากซึ่งมันมักจะชอบดูถูกทางพระเอกอย่างหนักหน่วงและหลังจากที่ทั้งคู่ได้เดินออกมาหน้าชั้นนั้นจู่ๆทางพระเอกนะเขาก็ได้ทนในการกระทำของมันไม่ได้จึงได้รีบสะบัดมือออกแต่กลับพลาดท่าไปชนโต๊ะของอาจารย์แล้วก็ได้ทำให้แก้วน้ำของอาจารย์นะร่วงลงสู่พื้นแต่ในทันใดนั้นทางพระเอกนะเขาสามารถรับแก้วน้ำเอาไว้ได้ถึงแม้ทุกคนจะโล่งใจไปเลยล่ะว่าแก้วน้ำมันไม่แตกแล้วนะแต่ดูเหมือนมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนเพราะพระเอกนะเขากลับเหยียบคู่การสุดรักสุดหวงของอาจารย์จนแหลกสะบันทำมาทุกคนถึงกับหน้าเสียไปเลยล่ะแล้วหลังจากนั้นทั้งครูก็ได้ถูกเชิญตัวให้ไปคุยกับอาจารย์เป็นการส่วนตัวซึ่งอาจารย์นั้นได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องผู้กันนั่นน่ะแต่ทางไอ้หน้าล้อเจิ้งเหิงน่ะมันก็ได้รีบออกตัวแทนทางพระเอกแล้วก็บอกว่าตัวมันน่ะได้ต้องขอโทษแทนทางหลงโจเซียด้วยแต่นั่นน่ะดูเหมือนจะไม่เพียงพอซึ่งทางอาจารย์นั้นก็ได้รับรู้ถึงความใจดีของทางเจิ้งเหิงแต่นี่นะเป็นเพียงแผนการของมันเท่านั้นที่จะทำให้ทางอาจารย์น่ะชื่นชมในตัวมันยกระดับตัวมันให้สูงขึ้นแต่กลับดูถูกทางพระเอกเนี่ย
สิทำเอาพระเอกนั้นถึงก็ไม่อยากเชื่อเลยและอาจารย์อีกคนหนึ่งก็ได้รีบต่อว่าทางพระเอกไปต่างๆนานาเธอนะทำเรื่องแบบนี้มาได้ยังไงฮะรู้หรือเปล่าว่าตาเท่าเจวีไม่รับสอนมาเป็น10 ปีแล้วนะซึ่งตาเท่าเจวีก็คืออาจารย์ใส่แว่นคนนั้นนั่นแหละซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะพาอาจารย์มาสอนณมหาวิทยาลัยแห่งนี้แต่นายกลับทำแบบนี้เนี่ยนะเรื่องนี้ถ้าลือออกไปยังมหาลัยอื่นแล้วก็คนอื่นเขาจะมองเราว่ายังไงซึ่งทำเอาพระเอกนั้นรู้สึกผิดอย่างสุดๆแถมทางอาจารย์อ้วนนั้นจะได้บอกพระเอกนะเลิกเรียนวิชานี้เถอะแล้วก็ดรอปไปเลยไม่สินายควรจะเลิกเรียนจากโรงเรียนนี้ไปเลยจะดีกว่านะแต่หลังจากนั้นทางอาจารย์แวนเขาก็ได้พูดกับทางพระเอกมาว่าเธอรู้ไหมว่าผู้กันที่เธอเหยียบหักนะมันคือผู้กันอะไรซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าพระเอกนะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำแต่เขาได้คิดในใจว่าคงจะไม่ใช่ให้ชดเชยค่าเสียหายหรอกนะซึ่งทางอาจารย์แวนได้บอกว่าผู้กันนี้นะมันมีชื่อว่าผู้กันขนมาป่าสลักลายสับปะรดซึ่งด้ามมันนั้นถูกทำมาจากเขาวัวแล้วก็เอามาลงสีเป็นสีสับปะรดส่วนขนที่ใช้ก็ไปขนจากมาป่าแถวตอนเหนือไม่ใช่ของทั่วไปที่จะหาได้ง่ายหรอกนะแต่มันก็ยังไม่ใช่ผู้กันล้ำค่าที่เป็นของหายากอย่างสุดๆยังพอที่จะหาได้อยู่ตามแถวร้านของเก่าต่างๆนะแล้วทางอาจารย์แวนก็ได้ยื่นผู้กันที่แตกหักให้กับพระเอกแล้วก็บอกมาว่าหากเธอสามารถซื้อผู้กันที่เหมือนกันมาให้ฉันได้แล้วก็เรื่องในครั้งนี้นะฉันจะไม่ถือสาและเอาเรื่องกันแล้วกันเป็นยังไงล่ะพระเอกที่ได้ฟังถึงก็ยิ้มแฉ่งออกมาเลยซึ่งทางอาจารย์แวนก็ได้ให้เหตุผลมาอีกว่าเพราะการสอนหลักนะมันไม่ได้อยู่ที่การลงโทษซึ่งผู้กันเป็นของที่อุดมไปด้วย4คุณสมบัติระหว่างที่พระเอกหาซื้อของอยู่นั้นหวังว่าทางพระเอกนะจะเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆได้เองนะซึ่งหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ร้านขายของเก่าพระเอกเขาไม่รอช้ารีบเดินหาของอย่างไวแต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็ไม่มีของที่คลับคล้ายคลับคลาหรือใกล้เคียงกับของอาจารย์เลยแบบนี้นับว่าแย่สุดๆเขาได้คิดว่าใช่ว่าอาจารย์คงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีแต่ต้องการจะสั่งสอนเขาหรอกนะซึ่งเขาก็ได้มาหยุดอยู่ที่หน้าร้านขายผู้กันอันหนึ่งซึ่งนี่นะดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้กันที่เขาต้องการเลยแต่ทางพ่อค้านั้นมันตื้อฉมาดมันจะหลอกขายทางพระเอกให้ได้มันแนะนำผู้กันต่างๆมากมายแถมยังบอกว่าผู้กันนี้นะเป็นผู้กันที่ล้ำค่าเล่นเลยค่าต่างหากแต่ยังไงซะมันก็ไม่ใช่ผู้กันแบบเดียวที่พระเอกต้องการอยู่ดีเขาจึงได้ทำการเดินทางต่อแต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้หันมาเห็นกับทางเจิ้งเหิงซึ่งมันได้เดินทางมาที่นี่เหมือนกันเขาไม่รอช้าลองขอสะกดรอยตามดูหน่อยดีกว่านะหลังจากนั้นทางเจิ้งเหิงมันก็ได้เดินทางมาที่เรียนหมอวีซึ่งที่นี่นะจะมีคนรู้จักของมันอยู่มันได้เข้ามาถามหากับเจ้าของบ้านแห่งนี้เกี่ยวกับเรื่องผู้กันลายสับปะรดของอาจารย์น่ะว่าร้านที่ไหนมีบ้างซึ่งดูเหมือนว่าทางเจ้าของบ้านน่ะจะได้สอบหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องผู้กันที่ทางเจิ้งเหิงนั้นถามหาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าที่นั้นน่ะมันอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลยซึ่งพระเอกนั้นก็ยิ่งเลยเจ็บใจที่รู้ว่าทางเจิ้งเหิงน่ะมันวางแผนที่จะหาผู้กันอันนี้ไปให้กับอาจารย์แล้วก็จะทำให้ตัวพระเอกน่ะต้องรู้สึกผิดแล้วก็สำนึกในตัวมันแถมยังต้องขอบคุณมันที่อุตส่าห์ช่วยไว้อีกด้วยแบบนี้มันเป็นแผนการที่เลวร้ายอย่างสุดๆซึ่งพระเอกจะไม่ยอมทำตามมันหรอกนะแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ดักฟังมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็ได้รู้แล้วว่าในตอนนี้น่ะผู้กันที่พวกพระเอกตามหาอยู่มันอยู่ที่ร้านค้าขายของเก่าฉางชุนถนนอวีซานทางเมืองใต้ซึ่งทางพระเอกที่ได้ฟังอย่างนั้นเขาก็ไม่รอช้ารีบออกเดินทางไปที่นั่นอย่างไวส่วนทางเจิ้งเหิงน่ะเขาก็จะขอบคุณทางตะแก่ใส่แว่นที่ให้ข้อมูลกับเขาโดยการจะพาชายคนนี้น่ะไปเลี้ยงข้าวซะก่อนพอเวลายังเหลือเยอะแยะเดี๋ยวเราเข้าไปตอนไหนก็ได้พระเอกที่ได้ฟังนั้นยิ่งได้ยิ้มออกมาเลยดีละค่อยๆกินไปนะงั้นฉันไปก่อนละและหลังจากที่พระเอกได้มาถึงสถานที่แห่งนี้เขาก็ได้คิดในหัวต่างๆมากมายผู้กันจ๋าฉันมาแล้วและเขาก็ได้เปิดประตูเข้าไปด้านในซึ่งที่นี่นะดูเหมือนจะแตกต่างจากสถานที่อื่นเป็นอย่างมากซึ่งหลังจากได้เปิดประตูเข้ามาด้านในแน่นั้นในนี้มีเด็กของที่หน้าตาประหลาดมากมายแถมยังมีของที่น่ากลัวอยู่ไม่น้อยซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้ารีบถามหาเจ้าของร้านไม่ทราบว่ามีใครอยู่ไหมครับและหลังจากนั้นก็ได้มีหญิงสาวสุดสวยปรากฏตัวออกมาซึ่งเธอนั้นถามว่าพระเอกนะหัวใจตึกตักไปเลยล่ะนี่เป็นหญิงงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมาเลยล่ะแบบนี้ไม่ไหวแล้วแฮะและเขาก็ได้ยืนอึงมองหน้าเธอจนลืมไปเลยล่ะหลังจากนั้นก็ได้ตีหน้าเขินแล้วรีบเชิญเธอคุยอย่างไวไม่นึกเลยว่าสาวสวยอายุน้อยแบบนี้จะมีความสามารถถึงขั้นเปิดร้านแบบนี้ได้เลยนะแถมทีนี้ยังเต็มไปด้วยของดีต่างหากซึ่งพระเอกนั้นได้พูดไปเขินไปแต่นี่น่ะเป็นเพียงแค่ร้านของปู่ของเธอเฉยๆเธอมีหน้าที่แค่เข้ามาช่วยดูแลร้านน่ะมันไม่ใช่ร้านของเธอหรอกอ๋ออย่างนั้นหรอพอดีผมได้ยินมาว่าที่ร้านนี้มีผู้กันหมาป่าสลักลายสับปะรดขายอยู่น่ะมีหรือเปล่าล่ะผมขอดูหน่อยจะได้ไหมซึ่งทางแม่นางคนนี้ก็ได้รีบเอามาให้ทางพระเอกดูแถมยังกำชับพระเอกมาอีกว่าได้แต่มองเท่านั้นนะห้ามแตะต้องเป็นอันขาดซึ่งนี่แหละดูเหมือนจะเป็นผู้กันตามที่พระเอกต้องการเลยล่ะนี่แหละมันของจริงล่ะทำเอาพระเอกนั้นถึงก็มือสั่นไปเลยซึ่งเธอก็ได้บอกพระเอกว่าถ้าอยากจะได้มันจริงๆแล้วก็คงจะต้องรอท่านปู่กลับมาล่ะนะ
เพราะเธอนะไม่รู้เหมือนกันว่าท่านปู่จะขายในราคาเท่าไหร่อ๋ออย่างนั้นเหรอครับและในระหว่างที่เขากำลังคุยอยู่นั้นก็ได้มีชายปริศนาเปิดประตูและเดินเข้ามาซึ่งไอ้หมอนี่นะดูก็รู้แล้วว่ามันคือตัวร้ายมันได้เข้ามาและพูดขึ้นมาว่าดูเหมือนจะเข้ามาผิดเวลาจริงๆเลยนะซึ่งมันได้แนะนำตัวมาว่ามันคือจูเกอร์ฉางชิงรองประธานบริษัทจูเกอร์กรุ๊ปมันมาที่นี่นะเพราะต้องการของบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่ร้านนี้นี่แหละซึ่งทางหลานสาวเจ้าของร้านก็ได้รีบไล่มันออกไปอย่างไวที่นี่ไม่มีของที่คุณต้องการหรอกค่ะรีบออกไปจากที่นี่เถอะซึ่งทำเอาทายจูเกอร์นั้นเริ่มไม่ชอบใจมากนักมันได้หยิบผู้กันที่เธอถืออยู่พร้อมกับพูดมาว่านี่นะเป็นเพียงผู้กันขนหมาป่าระดับต่ำด้ามหนึ่งไม่มีค่าอะไรหรอกถึงมันก็ได้โยนทิ้งไปอย่างไวพระเอกก็ได้รีบกระโดดแล้วเข้าไปรับไว้ด้วยความดีใจสุดๆดูเหมือนมันจะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สักทีแหละนะและหลังจากนั้นทางจูเกอร์นะมันก็ได้เริ่มโมโหแล้วที่ทางหลานสาวเจ้าของร้านนะไม่ยอมเอาของที่มันต้องการออกมาสักทีมันจึงได้รีบระเบิดพลังโจมตีออกมาซึ่งพระเอกนะตอนแรกก็ได้ทำทีว่าจะเข้าไปช่วยแล้วนะแต่กลับโดนพลังของมันนั้นซัดจนลอยละลิ้วซึ่งทางหลานสาวของเจ้าของร้านก็จะถูกซัดมาเหมือนกันและทั้งคู่ก็ได้เข้ามากอดกันซึ่งพระเอกนะยังเขินหน้าแดงสุดๆและหลังจากนั้นทางไอ้จูเกอร์นะมันก็ได้ถือวิสาสะเข้าไปค้นในร้านแล้วมันก็ได้พบกับสิ่งที่มันต้องการสักทีคุณเสี่ยวหลงขอบคุณที่ให้ของที่ผมต้องการนะแล้วมันก็ได้ทำการเดินออกไปดูเหมือนว่าทางหลานสาวเจ้าของร้านน่ะเธอจะมีชื่อว่าเสี่ยวหลงซึ่งหลังจากที่ทายจูเกอร์น่ะไม่ได้เดินออกไปเธอก็ได้หันมาพูดกับทางพระเอกว่าถอยไปซะและเธอก็ได้เริ่มใช้พลังน้ำแข็งเรื่อยสักอย่างพุ่งโจมตีใส่ทายจูเกอร์ซึ่งทางพระเอกนั้นถึงก็สัมผัสได้เลยล่ะกับความหนาวเหน็บอันนี้แต่ทางจูเกอร์น่ะกับสลัดได้อย่างสบายเพียงแค่หิมะไม่กี่เม็ดน่ะมันไม่ได้ทำให้ฉันกลัวหรอกนะและทางเสี่ยวหลงก็ได้เรียกผู้กันวิญญาณออกมาซึ่งนั้นน่ะเป็นผู้กันกวีหญิงซึ่งมันน่ะคือไพ่ใต้ของเธอนั่นแหละทางเสี่ยวหลงได้ทำการโจมตีใส่ทายจูเกอร์อีกครั้งแต่ในครั้งนี้น่ะเหมือนจะยังไม่เพียงพอจูเกอร์นั้นมันได้เรียกผู้กันของมันออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าผู้กันทะลวงเมคาซึ่งในครั้งนี้น่ะมันจะจัดการกับทางเสี่ยวหลงซะและทั้งคู่ก็ได้เข้าหำหันก็ยังดุเดือดพระเอกนั้นถึงก็ทำอะไรไม่ได้ได้ยืนงงในดงตีนพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฉันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงและในทันใดนั้นทางพระเอกก็ได้ทำการหลบหนีไปแต่เหมือนมันจะสายไปซะแล้วล่ะเพราะจู่ๆก็ได้มีผู้กันอันนึงพุ่งลอยเข้ามาแทงทะลุหัวใจของทางพระเอกไปเลยล่ะทำเอาทางเสี่ยวหลงกับทางจูเกอร์นั้นถึงกับอึ้งไปเลยเพราะนั้นน่ะดูเหมือนจะเป็นผู้กันล้ำค่าที่พวกเขาต้องการนั่นแหละและหลังจากนั้นทางพระเอกเขาก็ได้เปิดใช้วิชาได้บางอย่างซึ่งนี่นะดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วทางจูเกอร์นะจึงได้บุกทะลวงโจมตีใส่ทางพระเอกแต่พระเอกนะกลับมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อแถมยังได้สวนกลับการโจมตีของทางจูเกอร์ได้ทุกดอกทำเอาทางจูเกอร์นั้นยิ่งได้อึ้งไปใหญ่ซึ่งน้องเสี่ยวหลงก็ไม่รอช้าเหมือนกันรีบทำการเข้าช่วยเหลือและรวมกันโจมตีใส่ท้ายจูเกอร์นั้นถึงแทบจะหมดแรงเลยล่ะแต่มันไม่ยอมอยู่ดีมันได้เริ่มเพิ่มพลังอย่างสุดชีวิตโจมตีใส่ทางน้องเสี่ยวหลงซึ่งพระเอกก็ได้เข้ามารับมือและต้านเอาไว้ให้อีกตามเคยแล้วหลังจากนั้นทางจูเกอร์น่ะมันก็ได้หายสาบสูญไปเป็นที่เรียบร้อยดูเหมือนว่ามันจะหนีไปได้แล้วนะหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้หมดแรงและสลบเหมือดไปเลยล่ะแต่ก็ได้ทางน้องเสี่ยวหลงน่ะเข้ามารับเอาไว้ให้ก่อนแล้วก็ได้จบตอนที่1ตอนที่2เปิดมาภาพได้เปิดมาที่สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าทางพระเอกในตอนนี้นะเขาจะถูกวิญญาณผู้กันนั้นดึงมาณโลกเมื่อ 2,000 ปีก่อนทางพระเอกนั้นได้แต่อึ้งเขาอยู่ที่ไหนนะไหนจะการแต่งตัวแบบเฉยๆแบบนี้อีกนี่มันเรื่องอะไรกันแน่นะและหลังจากที่เขาดีใจยังไม่ทันไรจู่ๆเขาก็ได้สะดุ้งตื่นมาเพราะว่าเหงื่อโชกไปทั้งตัวและเขาก็เพิ่งจะรู้สึกดีใจขึ้นมาว่านี่นะดีจริงๆเลยนะที่เป็นเพียงแค่ความฝันนะแถมด้านหน้าเขานั้นยังมีผ้าเช็ดหน้าซึ่งข้างๆก็มีเขียนไว้อีกว่าหลงหรือว่าชื่อของทางเสี่ยวหลงนางเอกของเรานั่นแหละพระเอกไม่รอช้ารีบหยิบผ้านั้นมาดมอย่างไวซึ่งดูเหมือนเขาก็จะหืนกระหายเลยไม่ใช่น้อยแต่นะแต่หลังจากนั้นทางเสี่ยวหลงกับทางท่านปู่ของเขานะก็ได้กลับมาพอดีพระเอกจึงได้ถามถึงสถานการณ์ทั้งหมดนะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งทางท่านปู่ของเสี่ยวหลงนะก็ได้บอกว่าเขานะเป็นเจ้าของร้านนี้มีชื่อว่าเหวยซื่อหลานส่วนนี้ก็คือหลานสาวของฉันมีชื่อว่าเสี่ยวหลงนะอ๋ออย่างนั้นแหละครับสวัสดีนะครับผมมีชื่อว่าหลัวจงเซี่ยพอดีคุณปู่ครับช่วยบอกผมสั้นๆหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่น่ะซึ่งทางท่านปู่ก็ได้รีบปฏิเสธไปแล้วก็บอกว่าที่นี่นะเต็มไปด้วยของโบราณมากมายซึ่งคนที่มีจิตไม่แข็งพอน่ะมักจะเข้ามาและเป็นลมล้มไปนั่นแหละเพราะมันมีธาตุที่เย็นหากคนที่มีสุขภาพธาตุอ่อนแล้วก็มักจะเป็นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะซึ่งพระเอกก็ได้แต่งงผมเนี่ยนะอ่อนแอไม่จริงหรอกมั้งและทางท่านปู่ก็ได้ทำทีว่าขอตรวจชีพจรของทางพระเอกหน่อยขอดูหน่อยสิว่าดีจริงๆเลยนะแต่ดูเหมือนว่านายจะฟื้นตัวได้พอสมควรแล้วล่ะซึ่งพระเอกก็ไม่อยากจะเชื่ออยู่ดีว่านั่นน่ะเขาสลบไปอย่างนั้นหรอและเรื่องที่เขาเห็นเสี่ยวหลงต่อสู้นั่นล่ะนั่นเป็นคนจริงๆชัดๆไหนจะมีพายุและไหนจะมีผู้การที่แทงทะลุ
ลุอกเขาไปอีกแต่ทางท่านปู่กับเสี่ยวหลงน่ะก็ได้โกหกและพูดมาว่าเรื่องทั้งหมดน่ะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เกิดขึ้นเท่านั้นแหละคนเราก่อนที่จะหมดสติน่ะมักจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่แล้วส่วนทำไมเรื่องที่ว่าหลานสาวของฉันไปอยู่ในภาพลวงตาของนายนั้นคงจะต้องถามนายแล้วล่ะซึ่งสิ่งที่ท่านปู่พูดนั้นทำเอาทางพระเอกนั้นคือหน้าแดงเข้ามาอีกครั้งหรือว่าตัวเขาน่ะคิดถึงทางเสี่ยวหลงมากเกินไปจึงเก็บมาฝันเลยอย่างนั้นหรอและก็รีแท้ออกไปว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งดูเหมือนทางเสี่ยวหลงน่ะเธอก็จะแอบหลบหน้าเล็กน้อยซึ่งท่านปู่ก็เลยบอกว่าพอหนุ่มนายแวะมาที่ร้านของฉันเพื่อหาซื้อของใช่ไหมล่ะใช่เลยเหรอครับท่านปู่ผมอยากจะซื้อผู้การขนมาป่าสลักลายสับปะรดสักแท่งหนึ่งนะครับแต่ดูเหมือนว่าตอนที่พระเอกสลบไปนั้นทางไอ้เจิงเหิงน่ะมันได้เข้ามาซื้อผู้การอันนั้นไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะแถมมันยังมีเพียงแค่อันเดียวเท่านั้นที่ร้านแห่งนี้ด้วยนะทำมาพระเอกนั้นถึงก็หมดอะไรตายอยากและคอตกไปเลยล่ะอย่างนั้นเหรอครับหากเป็นแบบนั้นผมก็ไม่รบกวนแล้วล่ะและเขาก็ได้เดินคอตกไปเหมือนกับไก่ซึ่งท่านปู่นั้นก็ได้เดินตามมาและบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มนายมาหมดสติอยู่ในร้านของฉันนั่นเป็นเรื่องที่ฉันต้องรับผิดชอบด้วยเพราะฉะนั้นฉันมีผู้กันอีกเล่มหนึ่งซึ่งจะเป็นของชดเชยให้กันแล้วกันซึ่งนี่นะเป็นผู้กันที่เลอค่ามากกว่าผู้กันที่พระเอกตามหาอีกเยอะซึ่งทางท่านปู่นะอยากจะขอพระเอกนะเก็บรักษามันไว้ให้ดีด้วยนะแต่ถึงแม้พระเอกจะยังสงสัยอยู่ว่าเรื่องทั้งหมดนะมันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เขานั้นสร้างขึ้นมาจริงอย่างนั้นหรอเหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นเลยแต่รอบๆของร้านนะก็กลับดูปกติซึ่งทางพระเอกนั้นถึงไม่อยากเชื่อแต่ก็ต้องขอไปก่อนละนะซึ่งดูเหมือนว่าท่านปู่กับทางเสี่ยวหลงนะเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดอยู่แล้วไม่อยากให้ทางพระเอกที่เป็นคนนอกนะต้องมาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยและหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่หญิงสาวผมสั้นชุดเดรสคนหนึ่งซึ่งที่นี่นะเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรบางอย่างซึ่งเธอนั้นกำลังทำตัวลับๆล่อๆแล้วก็ได้เข้ามาหน้าบ้านหลังหนึ่งซึ่งนี่นะเป็นเขตต้องห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาที่นี่เป็นอันขาดเธอนั้นได้เข้ามาที่โถงบรรพชนสกุลเหวยแต่ก่อนที่เธอจะเปิดประตูเข้ามานั้นก็ได้มีคนดูแลน่ะเข้ามาทักไว้ก่อนที่นี่เป็นที่คำนับส่วนตัวนะครับคุณผู้หญิงไม่อาจเปิดได้เข้าชมได้เธอจึงได้แถมมาว่าพอดีกำลังหาห้องน้ำอยู่นะห้องน้ำอยู่ทางด้านนู้นครับแถมทางผู้ดูแลนั้นยังได้มอบแผนที่ของสถานที่แห่งนี้ให้กับทางผู้หญิงคนนี้อีกแล้วก็บอกว่าจะได้เดินกลับไปที่โซนท่องเที่ยวโดยไม่หลงอีกนะครับซึ่งทำเอาเธอนั้นถึงกับเซ็งไปเลยและเธอก็ได้ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักหน่อยซึ่งประตูที่นี่น่ะก็สวยดีแฮะขอถ่ายรูปไว้ก่อนแล้วกันหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินออกไปแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางพระเอกครั้งเขาได้เข้ามาสำรวจร่างกายของตัวเองในห้องน้ำและก็ได้สงสัยอยู่ว่านั้นน่ะมันเป็นภาพลวงตาจริงหรอแต่ที่หน้าอกเขานั้นกลับไม่มีรอยบาดแผลเลยเนี่ยสิแต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่อยากจะเชื่อหรอกว่านี่น่ะจะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาแต่อันดับแรกน่ะคงจะต้องกลับไปหาอาจารย์ก่อนละนะซึ่งพระเอกก็ยังคอตกอีกเหมือนเคยเพราะว่าถูกทางเจิ้งเหิงน่ะซื้อตัดหน้าเขาไปแล้วเนี่ยสิแบบนี้คงไม่มีประโยชน์อะไรหรอกแต่เดี๋ยวนะตาทาจวีบอกให้ซื้อผู้กันมาก็เพื่อให้เราได้ฝึกฝนขัดเกลานิสัยของเราไม่ใช่อย่างนั้นหรอฉันหาผู้กันที่ราคาแพงกว่ากลับมาได้แบบนี้อาจจะเป็นการฝึกที่ดีก็ได้นะซึ่งพระเอกก็ได้เริ่มมีความหวังอีกครั้งและเขาก็ได้เดินเข้ามาด้วยความตั้งใจที่แรงสูงแล้วก็ได้มาเจอกับทางไอ้เจิ้งเหิงอีกแล้วไอ้เจิ้งเหิงนั้นได้ตีเนียนแล้วบอกว่าพอดีฉันซื้อผู้กันมาให้อาจารย์แล้วล่ะถามพระเอกนั้นเธอกัดฟันแทบแตกทำไมต้องมาเจอไอ้หมอนี่ก่อนหน้านี้ด้วยนะไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วพวกเขาทั้งคู่น่ะก็ได้เดินทางเข้ามาหาอาจารย์ซึ่งหลังจากอาจารย์ได้สำรวจได้ตรวจสอบผู้กันของทางเจิ้งเหิงนั้นทำเอาอาจารย์นั้นพึงพอใจไปอย่างมากนี่แหละดีมากเลยนะเจิ้งเหิงเจ้ามีความตั้งใจมากแล้วล่ะซึ่งมันก็ได้รีบประจบประแจงอาจารย์ไปอย่างมากมายเลยล่ะเพราะถ้าหากจะรอพระเอกหามาให้น่ะดูเหมือนว่ามันจะกินเวลามากเกินไปซึ่งทางเจิ้งเหิงน่ะจึงขอถือวิสาสะและเข้ามาอาสาช่วยเหลือในด้านนี้หวังว่าอาจารย์จะไม่ถือสากันนะแถมมันจะได้หันมาบอกกับทางพระเอกว่าไหนออกไปหาสำรวจหาซื้อผู้กันมามีเรื่องอะไรมาเล่าให้อาจารย์ฟังดูบ้างล่ะซึ่งมันนั้นก็อยากวางแผนทำให้พระเอกน่ะต้องอับอายไปมากกว่าเดิมแต่พระเอกนั้นก็ได้บอกว่าใครว่าฉันไม่มีผู้กันมากันล่ะซึ่งเขาก็ได้รีบโชว์ผู้กันออกมาทางอาจารย์จวีน่ะได้รีบสำรวจมันอย่างมากมายดูเหมือนว่านี่จะเป็นผู้กันที่หาได้ยากมากเลยล่ะแถมนี้น่ะยังมีราคาที่สูงริวอีกด้วยนี่มันผู้กันด้ามนี้ดูเหมือนทางอาจารย์นั้นจะพึงพอใจเลยไม่ใช่น้อยซึ่งพระเอกก็ได้บอกให้อาจารย์น่ะถ้าอยากจะรู้แล้วก็ลองทดสอบดูไหมล่ะครับทำเอาทางไอ้เจิงเหิงนั้นถึงก็แดกไปเลยล่ะเดี๋ยวก่อนนะหลังจากที่อาจารย์ได้ลองผู้กันด้ามใหม่นั้นมาลองเขียนหนังสือดูทำเอาทางอาจารย์นั้นยิ่งพึงพอใจไปมากกว่าเดิมอีกเขาได้เขียนคำว่าครบด้วย4คุณสมบัติยอดเยี่ยมผู้กันด้ามนี้น่ะนับว่ายอดเยี่ยมมากเลยล่ะซึ่งทางเจิงเหิงนั้นก็จะสงสัยอยู่เพราะก็ถามอาจารย์มาว่าเดี๋ยวก่อนนะครับอาจารย์และผู้กันด้ามนี้มันยอดเยี่ยมตรงไหนเหรอครับเธอคงยังจะไม่เข้าใจสินะเธอรู้ไหมว่าคุณสมบัติของผู้กันน่ะมีอะไรบ้างล่ะซึ่งทางเจิงเหิงก็ได้บอกว่าคมเรียบเนียน
แล้วแน่นซึ่งทางพระเอกก็ได้ขัดไว้ก่อนพูดจาสวยหรูเลยนะก็แค่หมายถึงทักษะการเขียนผู้กัน4แบบแล้วนะซึ่งมันก็ได้แก่ปลายผู้กันเอิบอิ่มกระจายหมึกทั่วถึงปลายผู้กันคมคายตวัดลายเรียบเนียนหมุนสะบัดดั่งใจนึกและอย่างสุดท้ายแข็งแรงทนทานขนผู้กันไม่แตกลายนี่แหละคือ4คุณสมบัติหลักๆทำอาจารย์นั้นหัวเราะออกมาเลยดีดูเหมือนว่าผู้กันด้ามนี้เจ้าจะหามาไม่เสียเปล่าแล้วล่ะซึ่งหลังจากนั้นทางพระเอกก็ได้จะสงสัยว่าไอ้4คำเมื่อกี้เขาพูดออกมาได้ยังไงนะซึ่งเขานั้นไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยซึ่งทางอาจารย์ก็ได้เล่าเพิ่มเติมมาว่าผู้กันด้ามนี้นะมีคุณสมบัติ4ครบถ้วนดังผู้คนในโบราณที่ว่าไว้ผู้อื่นมีดาบเป็นสมบัติข้ามีผู้กันดังดาบซึ่งมันกล่าวว่าอย่าได้ทิ้งความมุมานะของปัญญาชนไปความสำเร็จอยู่เพียงปลายผู้กันเรียกได้ว่าผู้กันจรดกระดาษวายุฝนสถานซึ่งคำนี้แหละดูเหมือนมันจะทำให้พระเอกนั้นนึกย้อนกลับไปและรู้อะไรบางอย่างออกมาและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าสำเร็จโครงกวีแม้เทพผียังคร่ำครวญความสามารถย่อมดำเนินตามใจตนก่อนแสดงออกตามอารมณ์ซึ่งคำพูดของทางพระเอกนั้นก็ยิ่งทำให้อาจารย์นั้นดีใจขึ้นมากกว่าเดิมดูเหมือนว่าเจ้านะจะเรียนรู้มาได้มากเลยนะพระเอกก็ได้แต่สงสัยมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาแน่นะนี่นะไม่จริงหรอกนะซึ่งนั่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะเขียนอักษรหรือเขียนภาพลงไปจะต้องมุ่งใช้สมาธิกับผู้กันที่ถืออยู่เมื่อครูอาจารย์ลองเขียนไม่กี่ตัวอักษรก็เหมือนได้สัมผัสถึงความมีชีวิตชีวาของผู้กันด้ามนี้มันเผยเอาความรู้สึกนึกคิดออกมาอย่างหมดโจทย์นี่แหละคือผู้กันที่ดีจริงๆเลยยอดเยี่ยมมากไม่เพียงแต่ได้ผู้กันมาแถมยังได้เรียนรู้หลักการนี้มากมายเลยนะเจ้าสามารถพัฒนาตนเองได้ในระยะเวลาสั้นๆนักศึกษาหลัวถือว่ามีพรสวรรค์มากเลยทีเดียวถามมอทางไอ้เจิ้งเหิงนั้นที่ทำให้ตัวเองนั้นดูดีและกระทับถมทางพระเอกนะถึงกับเศร้าใจไปเลยล่ะว่าในครั้งนี้พระเอกนะกลับมีความสามารถและทำให้มันนั้นไม่สามารถพูดอะไรออกได้เลยและหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ร้านเน็ตแห่งหนึ่งซึ่งพระเอกเขาได้มานั่งเล่นเน็ตอยู่ที่นี่เป็นประจำซึ่งเขาได้มานั่งเล่นเกมแต่หลังจากนั้นก็ได้มีโปสเตอร์อันนึงโผล่ขึ้นมาซึ่งเป็นโปสเตอร์เกี่ยวกับการหาซื้อผู้กันที่ร้านน้ำหมึกหอมแถมที่แท่งหินนั้นยังมีตัวอักษรบางอย่างเขียนไว้อีกด้วยซึ่งมันเขียนว่าหากไม่สอนผู้มีสวรรค์ทั่วลาทุกมานะคงเสียเปล่าซึ่งมันหมายความว่าอะไรกันแน่ตัวพระเอกเองเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่านั่นนะมันจะเป็นอักษรโบราณด้วยนะแล้วเขาอ่านออกได้ยังไงกันล่ะแต่ในระหว่างที่พระเอกกำลังอึ้งแดกอยู่จู่ๆก็ได้มีพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาที่ร้านเน็ตแห่งนี้ซึ่งมันจะมาหาเรื่องทางเจ้าของร้านนี่แหละพระเอกจึงได้รีบเดินเข้ามาช่วยพวกมันนั้นมีกลิ่นเหล้าที่มีหึงเลยล่ะแบบนี้มันจะมาหาเรื่องนายอย่างนั้นหรอซึ่งเหตุผลที่มันมาที่นี่เพราะทางเจ้าของร้านน่ะดันไปจีบผู้หญิงคนเดียวกับที่พวกของมันนั้นกำลังเล็งอยู่ไงล่ะซึ่งมันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ไปอันขาดมันจึงจัดการสั่งสอนทางเจ้าของร้านซะแต่ทางเจ้าของร้านน่ะก็ไม่ใช่เล่นๆเหมือนกันเขาไม่สามารถถูกจัดการได้อย่างง่ายๆหรอกอย่ามาดูถูกกันนะเฟยซึ่งพระเอกน่ะจะได้รีบคว้าไม้ม็อบและเข้ามาช่วยทางเจ้าของร้านเดี๋ยวก่อนสิเซียวหลัวเราเพิ่งจะรู้จักกันไม่นานเองนะไม่จำเป็นต้องมาช่วยฉันหรอกนะไม่หรอกมีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนที่ฉันกำลังลำบากอยู่นายก็เข้ามาช่วยฉันเสมอโดยการเติมเงินให้ก่อนไงล่ะก่อนที่เวลาจะหมดนะนี่นะนับเป็นการตอบแทนบุญคุณก็แล้วกันและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มทำการเข้าต่อสู้กันอีกครั้งซึ่งพระเอกน่ะเขาจะได้ความสามารถในด้านการต่อสู้สุดๆจนเกือบจะถูกเล่นงานเขาแล้วล่ะแต่จู่ๆพลังในกายก็ได้ฟื้นขึ้นทำให้เขาสามารถสลัดพวกกิกกี้และลอเรลลี่ออกไปมีหนำซ้ำยังได้จัดการลูกพี่ของพวกมันอีกด้วยซึ่งลูกพี่ของพวกมันนั้นก็ได้รีบสั่งให้ทุกคนน่ะบุกตะลุยเลือกจัดการมันไปซะแต่พระเอกนั้นกลับวาร์ปและลอยบนอากาศได้นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่น่ะแต่ในตอนนี้น่ะคนเลยต้องจัดการพวกกิกกี้พวกนี้ก่อนแล้วนะพระเอกได้บุกจัดการพวกมันและตบหน้าพวกมันจนหน้าพวกมันนั้นไม่เหลือครอบครัวเดิมเลยล่ะทำให้พวกเราอันธพาลกิกกี้น่ะถึงกับร้องเป็นหมาหงิงแล้วก็ขอฝากไว้ก่อนเถอะนะก่อนที่พวกมันจะวิ่งหนีไปซึ่งทางเจ้าของร้านน่ะก็ได้เข้ามาชื่นชมในตัวพระเอกไม่นึกเลยว่านายจะเรียนวรยุทธ์มาเหมือนกันเหรอนะซึ่งมีความสามารถวิชาตัวเบาได้น่ะสุดยอดจริงๆเลยนะบอกตามตรงฉันยังฝึกไม่ถึงไหนเลยดูเหมือนเราทั้งคู่น่ะจะสนใจในด้านเดียวกันเรามาคุยกันหน่อยไหมล่ะแต่สภาพพระเอกในตอนนี้น่ะเขาไม่ไหวแล้วเขาขอพักก่อนแล้วกันนะไว้เรามาคุยวันหลังกันแล้วกันตอนนี้น่ะนายต้องเก็บร้านไม่ใช่อย่างนั้นหรอแล้วพระเอกก็ได้เดินกลับบ้านไปพร้อมกับนึกถึงเรื่องราวต่างๆหลังจากที่เขาได้ไปที่ร้านขายผู้กันแห่งนั้นวันนี้น่ะดูเหมือนจะไม่ใช่ความฝันสินะแถมเขานั้นยังสามารถอ่านอักษรโบราณได้อีกด้วยนี่น่ะมันจะต้องเป็นเพราะผู้กันด้ามนั้นแน่ๆแต่ในระหว่างที่เขาเดินอยู่เขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งมันได้เข้ามาและเรียกชื่อพระเอกได้ถามว่าใครกำลังเรียกชื่อฉันอย่างนั้นหรอแต่หลังจากที่เขาหันมานั้นไฟทุกดวงก็ได้ดับลงพร้อมกับมีตัวอะไรบางอย่างกำลังวิ่งไล่เขาอยู่พระเอกไม่รอช้ารีบวิ่งหนี
อย่างสุดชีวิตซึ่งเขาได้วิ่งไปและหันกลับมาพบว่ามันไม่มีอะไรอยู่แล้วล่ะแบบนี้ภาพหลอนนี้ได้อย่างนั้นหรอแต่เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นมันได้ปรากฏตัวมาตรงหน้าของทางพระเอกแล้วจับพระเอกกดลงพร้อมกับบีบคอพระเอกด้วยนะพระเอกพยายามตั้งสติแล้วก็รีบเรียนพลังพิเศษของเขาออกมาเรามีพลังแล้วนี่จัดการมันซะซึ่งเขาได้ชกเข้าไปเต็มเบ้าหน้าของมันแต่เหมือนจะไม่มีพลังอะไรออกมาเลยล่ะแบบนี้เราตายแง่แก่ได้โปรดช่วยฉันได้เถอะและในทันใดนั้นก็ได้มีเงาปริศนาปรากฏตัวขึ้นซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางน้องเสี่ยวหลงนั่นแหละแล้วก็ได้จบตอนที่2ตอนที่3เปิดมาในตอนที่พระเอกกำลังแย่ซึ่งเขานั้นได้คิดว่าตัวเองคงจะตายแล้วล่ะแต่เขายังไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะแถมยังไม่มีความรักกับเขาเลยด้วยซ้ำซึ่งพระเอกน่ะได้นึกถึงแต่หน้าของทางเสี่ยวหลงซึ่งเธอนั้นเป็นหญิงงามหนึ่งเดียวที่เขานั้นให้ความสนใจไปที่สุดและในทันใดนั้นถ่ายปีศาจตัวนี้น่ะมันก็ได้เริ่มมีเกล็ดน้ำแข็งปรากฏขึ้นตามกายมันซึ่งนั้นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางเสี่ยวหลงที่เข้ามาช่วยนั่นแหละซึ่งพระเอกก็ได้แต่ดีใจที่เขานั้นยังมีชีวิตรอดอยู่งั้นหรอดีใจสุดๆไปเลยแฮะและทางน้องเสี่ยวหลงก็ได้ถามพระเอกมาว่าแล้วผู้กันที่บอยพกติดตัวไว้ตลอดล่ะมันไปอยู่ที่ไหนแล้วผู้กันอย่างนั้นหรอขอโทษทีนะแต่ฉันยกให้คนอื่นไปแล้วล่ะทำมาทางเสี่ยวหลงนั้นถึงก็โกรธไปเลยล่ะบอกให้พกติดตัวไม่ใช่อย่างนั้นหรอเหตุใดจึงได้เอาไปยกให้คนอื่นกันล่ะและในทันใดนั้นทางปีศาจนะมันก็ได้เดินมาหาทั้งคู่อีกแล้วซึ่งเสี่ยวหลงก็ไม่รอช้าเขาได้ทำการจัดการมันโดยด่วนมันเป็นพูดร้ายยังไม่ยอมแพ้อย่างนั้นหรือดีละตายซะเถอะซึ่งความเท่ของเธอนั้นยิ่งทำให้ทางพระเอกน่ะตกหลุมรักขึ้นมากกว่าเดิมแม่ฮะผมตกหลุมรักผู้หญิงแล้วครับและภาพจะตัดมาที่ร้านของเธอได้พาทางพระเอกน่ะกลับมาที่ร้านนี้อีกครั้งพร้อมกับได้เล่าถึงรายละเอียดเกี่ยวกับปีศาจตนนั้นปีศาจตนนั้นน่ะมันมีความสามารถใช้ผู้กันฝึกหุ่นเชิดที่เหมือนสัตว์ประหลาดซึ่งพลังแบบนี้น่ะนับว่าเป็นพลังที่ขี้โกงมากเลยล่ะหากมีคนร้ายบงการอยู่ภายหลังแล้วก็เรียกพูดแบบนั้นออกมาเยอะๆนี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยนะใช่แล้วล่ะแต่ว่าพูดวิญญาณมันคืออะไรอย่างนั้นหรอปรสิตหรอหรือว่ายืนกลายพันธุ์ผมไม่ใช่พวกทูตที่แฝงร่างอยู่ในกายเราหรอกนะซึ่งพระเอกก็ได้แต่คิดไปต่างๆนานาแต่นี่นะดูเหมือนว่าเขานะจะเป็นฮีโร่สมใจอยากและสิหากเขาสามารถควบคุมพลังมันได้ละก็แล้วทางน้องเสี่ยวหลงนะก็ได้พาทางพระเอกให้มาเจอกับทางคุณปู่แล้วก็บอกว่าหากนายอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมแล้วก็คุณปู่นะสามารถให้คำตอบกับนายได้นะและพวกเขาก็ได้ทำการเข้ามานั่งพูดคุยกันซึ่งคุณปู่ได้อธิบายว่าผู้ตนนั้นนะเกิดขึ้นจากผู้กันหูปีแม้ผู้กันหูปีจะเป็นผู้กันชั้นยอดแต่ผู้กันอู้ซินสันจัวที่ยกให้เธอไปนะมันเป็นปรปักษ์กับมันพอดีเลยนะฉันให้มันไว้ปกป้องชีวิตของเธอแต่เธอกลับยกให้คนอื่นง่ายๆแบบนี้ทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะหากไม่ใช่เพราะเสี่ยวหลงเข้าไปช่วยไว้ทันละก็นายคงจะเดฟไปแล้วล่ะซึ่งพระเอกที่เพิ่งจะรู้ตัวก็ได้รีบบอกขอโทษไปแถมยังได้พูดขึ้นมาอีกว่าพวกคุณนั่นแหละเป็นฝ่ายที่หลอกผมแท้ๆยังจะมาขอให้ผมขอโทษอย่างนั้นหรอซึ่งคุณปู่ก็อธิบายมาว่าเหตุผลที่เขาโกหกนะเพราะไม่อยากให้ทางพระเอกเข้ามาเสี่ยงอันตรายกับเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวพระเอกไงล่ะแต่การโกหกของทางคุณปู่นะมันก็ยิ่งทำให้พระเอกนั้นตกอยู่ในอันตรายมากกว่าเดิมไม่ใช่อย่างนั้นหรอซึ่งคุณปู่ก็เลยบอกว่าพอเป็นอย่างนั้นยังไงล่ะหลังจากนี้ฉันจะพยายามปกป้องเธออย่างเต็มที่เพราะเธอนะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาลืมทุกอย่างไปซะและใช้ชีวิตตามปกติเรื่องนี้นะมันอันตรายมากเกินไปถามพระเอกนั้นถึงก็โกรธจัดไปเลยแหละในตอนนี้เพราะเขานะไม่อยากจะเป็นคนธรรมดาหรอกนะในเมื่อถูกดึงเข้ามาร่วมเรื่องแบบนี้แล้วก็เขาไม่มีทางทอดทิ้งไปอย่างเด็ดขาดขนาดจูเกอร์ฉางชิงที่หลานสาวคุณจัดการไม่ได้มันก็ยังแพ้ให้ผมเลยนะเพราะฉะนั้นผมไม่ใช่คนธรรมดาหรอกแถมอีกอย่างหนึ่งผมเป็นลูกผู้ชายไม่สามารถขี้ขาดตาขาวและทิ้งให้ปู่หลานต้องมารับผิดชอบเรื่องแบบนี้หรอกถามว่าทางคุณปู่นั้นเธอก็หัวเราะมาเลยหัวรั้นไม่เบาหนินายนะหากไม่ยอมเล่าเรื่องทั้งหมดคงไม่ยอมเลิกลาสินะซึ่งคุณปู่จึงได้บอกว่างั้นค่อยเป็นค่อยไปแล้วค่อยตัดสินใจกันแล้วกันอันดับแรกต้องเริ่มจากการเล่าเจ้าของสุสานผู้กันก่อนเดิมทีเขามีอัตลักษณ์เล็กๆในยุคระหว่างสมัยฉินกับฮั่นตอนนั้นมีเหตุเผาตำราบัณฑิตสถานการณ์โกลาหลไฟศึกระงมทั่วทิศเขาเลยเห็นปราชญ์นับร้อยตระกูลและวัฒนธรรมมากมายถูกทำลายใจเองก็ปวดยิ่งนักเขาจึงได้รีบตั้งปณิธานอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาว่าหากไม่สอนในผู้มีพรสวรรค์ทั่วลาทุกมานะคงจะเสียเปล่าซึ่งนี่แหละเป็นคำเดียวที่เขียนอยู่ในป้ายหินนั้นๆซึ่งพระเอกได้ถามว่าแล้วเขาจะปกป้องเหล่าบัณฑิตนั้นยังไงล่ะซึ่งทางคุณปู่ก็อธิบายมาว่าหลังจากที่เขาได้เรียนวิธีการฝึกผู้กันวิญญาณเขาจึงได้นำดวงวิญญาณของผู้ที่มีพรสวรรค์มาหลอมเป็นวิญญาณผู้กันเพื่อเก็บรักษาความสามารถนั้นเอาไว้ซึ่งพระเอกก็ได้รีบถามมาเลยว่าแล้วผู้กันของผมล่ะเป็นคนดังคนไหนอย่างนั้นหรอเขามีชื่อว่าหลีไปซึ่งดูเหมือนพระเอกจะรู้จักดีอีกด้วยหมายถึงราชันกวีหลีไปอย่างนั้นหรอสุดยอดจังเลยนะผมเนี่ยจอมยุทธผู้กันเลยนะเนี่ยซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ดีใจดูเหมือนว่าเขาจะรู้จักเลยไม่ใช่น้อยจอมยุทธกวีหลีไปเขา
เป็นคนที่ดังมากๆเลยนะเนี่ยแต่เหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะลีไปที่ว่าน่ะเขาเป็นกวีต่างหากล่ะถามว่าทางพระเอกนั้นที่ก็แดกไปเลยอย่างนั้นเหรอครับซึ่งทางผู้กันปทุมเขียวของทางลีไปนั้นอันตรธานและหายไปภายในวันที่ฝึกสำเร็จซึ่งส่วนที่พระเอกมีอยู่นั้นเป็นเพียงแค่เจ้าของผู้กันที่ใช้ได้เท่านั้นซึ่งมันไม่ใช่ผู้กันของแท้หรอกนะแต่เป็นของที่เขียนขึ้นเพื่อเป็นการสั่งเสียหรือก็คือบทกวีแห่งความตายนกยักษ์เหินฟ้าสะเทือน8ทิศครั้นอยู่กลางฟ้าแรงกลับสิ้นศูนย์ฝากจิตวิญญาณที่เหลือเป็นแรงผลักดันแก่ใจผู้คนฝากชายอาภรณ์สายไว้กับต้นฟู่ซังซึ่งมันก็คือบทกวีนี่แหละที่เขาเป็นผู้แต่งขึ้นซึ่งพระเอกก็ยังสงสัยมาว่าแล้วมันต่างจากปทุมเขียวของจริงยังไงล่ะซึ่งมันมีความต่างที่มากมายเลยทีเดียวแต่เขายังทันพูดไม่ทันจบจู่ๆก็เลยมีใครบางคนบุกโจมตีเข้ามาซึ่งทางท่านปู่ก็ได้รีบทำการเข้ารับมือเอาไว้ให้ซึ่งชายคนนี้แหละดูเหมือนว่ามันจะเป็นอาจารย์ของทางจูเกอร์นั่นแหละมันได้เข้ามาขอสำรวจดูหน่อยพอมันได้ทราบข่าวมาจากทางจูเกอร์ว่ามีเด็กหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ได้รับพลังของทางปทุมเขียวและจากการตัวมันน่ะมันจึงอยากจะรู้ว่าวันนั้นฉางชิงพ่ายแพ้ให้กับสายคนไหนซึ่งดูเหมือนฝีมือของมันนั้นขนาดท่านปู่ก็ไม่สามารถจะรับมือได้ง่ายหรอกนะแถมนี่น่ะเป็นเพียงแค่ร่างแยกเท่านั้นไม่ใช่ร่างที่จริงของมันหรอกซึ่งทางเซลรงก็ได้เข้าทำการช่วยท่านปู่อีกแรงหนึ่งรนหาที่ตายน่ะนางหนูแล้วมันก็ได้บุกโจมตีใส่ทางเซลรงแต่พระเอกก็ได้เข้ามารับมือไว้ให้แต่ในทันใดนั้นท่านปู่ก็ได้เข้ามารับมือไว้ให้อีกทีนึงทางพระเอกนะรอดตายมาได้ซึ่งทางอาจารย์ของจูเกอร์ก็ยังได้พูดมาอีกว่า7 ปราชญ์เจ้าผู้กันต้องตกเป็นของตระกูลจูเกอร์ของเราเท่านั้นไม่มีทางยกให้ใครหน้าไหนเป็นอันขาดแล้วมันก็ทำการบุกโจมตีเข้ามาอย่างเดือดดาลท่านปู่เองก็เช่นกันรีบเข้าทำการสกัดและทำการตั้งรับเอาไว้ซึ่งพระเอกก็ได้ถามทางเซลรงขึ้นมาว่า7 ปราชญ์เจ้าผู้กันคืออะไรอย่างนั้นหรอซึ่งเจ้าของสุสานผู้กันเคยฝึก7 ดาบวิญญาณผู้กันเลยฆ่าขึ้นมาแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันสูญหายไปไหนซึ่งผู้กันปทุมเขียวที่อยู่ในตัวของนางพระเอกน่ะคือหนึ่งในนั้นด้วยหากมีผู้กันอันนั้นแล้วก็สามารถแยกหาและสัมผัสถึง7 ผู้กันที่เหลือได้อย่างไงล่ะซึ่งนี่แหละคือเหตุผลที่ทุกคนต่างมารุมแย่งผู้กันที่อยู่ในตัวของพระเอกซึ่งมันมีเพียงวิธีเดียวที่จะแย่งผู้กันออกจากร่างกายของคนได้คือการสังหารผู้ที่ถือครองผู้กันก่อนยังไงล่ะหรือก็คือมันต้องการที่จะฆ่าทางพระเอกนั่นแหละพระเอกนั่นถึงกับอึ้งแดกเดี๋ยวก่อนนะถึงขั้นต้องฆ่าแกงกันเลยเหรอและสภาพของทางปู่ในตอนนี้นะดูเหมือนว่าจะทวงเวลาไว้ไม่ไหวแล้วล่ะซึ่งทางน้องเซลรงนั้นก็เลยบอกพระเอกนะรีบหนีไปเถอะเดี๋ยวทางนี้ฉันกับปู่จะทวงเวลาชั่วไว้ให้เองแต่พระเอกไม่มีทางยอมอย่างนั้นเป็นอันขาดซึ่งก่อนที่ทางท่านปู่นั้นจะถูกจัดการจู่ๆพลังของทางพระเอกนะก็ได้ฟื้นขึ้นมาซึ่งเขาได้ทำการรับมือและช่วยท่านปู่เอาไว้ให้ซึ่งท่านปู่ก็ได้บอกกับทางพระเอกมาว่าเธอไม่ใช่คู่ต่อกรของเขาหรอกนะถอยมาซะแล้วจะให้ผมทนเห็นคนตายอยู่ตรงหน้าเฉยๆได้อย่างนั้นหรอผมทำไม่ได้หรอกและในระหว่างที่พระเอกกำลังเผลออยู่เขาก็ได้ถูกเชือกอะไรบางอย่างจับคอไว้ซึ่งนั่นก็คือพลังของทางตระกูลจูเกอร์นั่นแหละฉันขอรับผู้การตกทอดปทุมเขียวไปก่อนแล้วนะซึ่งมันก็ได้พุ่งโจมตีเข้ามาหวังจะแทงทะลุหน้าอกของทางพระเอกและจะทำการสังหารและชิงผู้กันมาแต่ทางท่านปู่นั้นก็ได้พุ่งเข้าตัวมารับมือไว้ให้ก่อนซึ่งทำให้ท่านปู่นะถึงก็ถูกแทงเสียบทะลุตัวไปเลยล่ะแต่เขาก็สามารถจัดการกับร่างแยกของทางเจ้าตระกูลจูเกอร์มาได้ซึ่งทำให้ร่างแยกนั้นสูญสลายไปในที่สุดเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มคนหนึ่งแต่แกจะปกป้องได้นานสักเท่าไหร่กันเชียวแล้วพบกันใหม่นะแล้วมันก็สูญสลายหายไปซึ่งท่านปู่ในตอนนี้นะนับว่าอาการย่ำแย่สุดๆเขาได้มาพูดกับทางพระเอกว่านายเป็นอะไรไม่ล่ะทั้งที่ร่างกายของตัวเองนะแทบจะไม่เหลือสภาพแล้วยังมีหน้าเป็นห่วงคนอื่นอีกผมไม่เป็นไรหรอกครับท่านปู่แต่ตระกูลจูเกอร์ที่ว่านั้นมันโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินนะใช่แล้วล่ะมันทำได้ทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายของมันนั่นเป็นเพียงแค่ร่างแยกของมันเท่านั้นยังทำได้ถึงขนาดนี้หากเราเจอกับตัวจริงของมันแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยล่ะซึ่งท่านปู่นะได้บอกว่าเดี๋ยวฉันจะรีบหาวิธีการถอนตัวจากผู้กันอย่างปลอดภัยให้กับนายโดยเร็วซึ่งนายนั้นจะได้ไม่ต้องมารับความเสี่ยงแบบนี้อีกไงล่ะซึ่งระหว่างนี้นายจะต้องเรียนรู้วิธีการควบคุมผู้กันก่อนแล้วกันหากวันหนึ่งพวกเราปู่หลานเป็นอะไรขึ้นมานายยังสามารถเอาชีวิตรอดได้ยังไงล่ะซึ่งทางพระเอกนั้นก็จะไม่ยอมทิ้งทั้งปู่กับหลานคู่นี้อย่างแน่นอนเพราะเขานั้นถือเป็นผู้มีบุญคุณแล้วเหมือนกันแถมอีกอย่างหนึ่งน่ะจะไม่มีทางปล่อยให้ใครต้องมาตกเป็นอันตรายเพราะตัวเขาเป็นอันขาดทางท่านปู่ก็ได้สั่งว่าอย่าเลวร้ายนักหนักนี่เป็นความรับผิดชอบของฉันทางพระเอกจึงได้รีบคุกเข่าและบอกว่าท่านปู่ผมจะทำการฝึกวิญญาณผู้กันแต่ไม่ใช่เพื่อปกป้องตัวเองแต่ผมน่ะ
จะปกป้องพวกคุณด้วยซึ่งตัวผมจะไม่ตีตัวออกห่างซึ่งตอนนี้ผมไม่ควรตีตัวออกห่างแต่ควรจะให้ผมร่วมสู้ไปด้วยไม่ใช่อย่างนั้นหรอเพราะหลังจากนี้ไปมันจะเป็นหน้าที่ของผมเหมือนกันซึ่งท่านปู่ก็ได้ทำการยอมรับหากนายต้องการอย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ได้แต่นายจะทำการฝึกฝนอย่างหนักเลยทีเดียวซึ่งสภาพของฉันในตอนนี้นะคงไม่สามารถชี้แนะให้นายได้คงจะต้องหาคนอื่นในการชี้แนะแล้วล่ะซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ได้เสนอตัวว่าให้ท่านปู่นะพักรักษาตัวเธอเดี๋ยวเธอจะเป็นคนช่วยเหลือในเรื่องนี้เองอย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นปู่คงจะขอรักษาตัวอย่างหมดห่วงแล้วล่ะซึ่งพระเอกก็ได้แต่ยิ้มบานมาเลยที่ทางเสี่ยวหลงจะเข้ามาทำการช่วยสอนเขานะเพราะเขาคิดว่าก่อนหน้านี้เสี่ยวหลงจะเกลียดเขาหรือเปล่าแต่การที่ยอมรับแบบนี้คงจะไม่ได้เกลียดเขาสินะและภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้ทางพระเอกนะเขาได้กลับมาเรียนอีกครั้งซึ่งทางน้องเสี่ยวหลงก็จะมาพระเอกด้วยแต่เพราะเธอเป็นคนที่สวยงามเป็นอย่างมากจึงทำให้เราหนุ่มๆนะไม่อาจรักษาตาได้เลยทีเดียวล่ะรวมถึงทางเจิ้งเหิงด้วยแหละนะมันได้เห็นทางเสี่ยวหลงถึงก็สำลักน้ำไปเลยซึ่งหลังจากที่เจิ้งเหิงได้รู้อย่างนั้นมันจึงได้รีบเข้ามาพูดคุยกับทางเสี่ยวหลงพร้อมก็บอกกับเสี่ยวหลงมาว่าแต่ใยหนอแสงจันทร์ส่งทอคูน้ำแต่ทางพระเอกก็ไม่เข้าใจความหมายของมันอยู่ดีได้ถามว่าคิดจะทำอะไรกันแน่ก็เปล่านี่แค่อยากจะยกกลอนท่อนนี้ให้กับนายน่ะแสงจันทร์ทอส่องคูน้ำพระเอกก็ยังคงคิดอยู่ดีว่ามันหมายความว่าอย่างกันแน่นะซึ่งมันก็เปิดโอกาสให้ทางเจิ้งเหิงได้เข้ามาพูดคุยกับทางเสี่ยวหลงสวัสดีครับดูเหมือนว่าเธอจะสนใจในเรื่องวรรณกรรมมากมายเลยทีเดียวให้ผมเป็นคนแนะนำให้เวลาผมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กวีที่นี่นะผมมีชื่อว่าเจิ้งเหิงซึ่งทางพระเอกที่ในงานจึงได้เข้ามาแทรกทำทีว่าท่องกลอนทำตีสนิทแบบนี้มันก็แค่คนมองแสงจันทร์ข้างคูน้ำเท่านั้นแหละมันน่าอวดตรงไหนกันล่ะถามมาทุกคนในบริเวณนั้นพร้อมกับทางเจิ้งเหิงนั้นถึงก็หัวเราะไปเลยล่ะกับความโง่เง่าของทางพระเอกเธอเห็นหรือยังล่ะว่าไอ้หมอนี่นะมันไม่ได้เข้าใจในวรรณกรรมเลยไม่แต่น้อยหากให้คนอย่างเธอไปอยู่กับมันละก็มันก็ไม่เท่ากับสีซ้อยควายฟังอย่างนั้นหรอซึ่งทำมาพระเอกนั้นถึงก็เจ็บใจไปเลยล่ะแถมทางเจิ้งเหิงยังบอกมาอีกว่าหนึ่งหญิงงามแกว่งชิงช้าในสวนกำแพงดอกไม้พยายามเข้าหาสายน้ำดังก้อนกรวดไม่หันกลับกลายเป็นทำให้คนอื่นลำบากใจแทนซึ่งพระเอกนั้นถึงกับอึ้งมาอีกแล้วเพราะเขานะถึงแม้ว่าจะนึกภาพสิ่งที่มันพูดออกแต่กลับไม่เข้าใจความหมายของมันเลยสักนิดแบบนี้แล้วจะเถียงไงล่ะแต่ในทันใดนั้นทางเสี่ยวหลงก็ได้เข้ามาเถียงแทนและพูดขึ้นมาว่าฉันรู้ตัวดีว่าเขามีพื้นฐานที่แย่ฉันเลยจะเข้ามาสอนเขายังไงล่ะฉันรู้ข้อมูลข้อบกพร่องของเขาดีแต่กลับกันนายต่างหากล่ะไม่รู้หรือว่าสุภาพบุรุษควรจะถ่อมตนเพื่อพัฒนาตนให้ก้าวหน้าดวงจันทร์มีข้างขึ้นข้างแรมน้ำเต็มมากเกินก็ล้นดูเหมือนว่านายก็ไม่ได้มีความรู้มากเท่าไหร่เลยนะทำเอาทางเจิ้งเหิงนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะพร้อมกับเขินหน้าแดงออกมาเลยเพราะมันนั้นไม่สามารถเถียงทางเสี่ยวหลงได้แม้แต่คำเดียวนายนะเลิกทำตัวโอ้อวดคนอื่นไปวันๆคนอย่างนายเรียนมากเท่าไหร่ก็เปล่าประโยชน์เพราะไม่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นที่ให้เก็บยังไงล่ะทำเอาทางพระเอกนั้นถึงกับยิ้มหน้าบานออกมาเลยเจ๋งโคตรเลยเว้ยยายคนนี้อย่าบอกนะว่าเธอเข้ามาปกป้องฉันอย่างนั้นหรอซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ได้บอกพระเอกว่าเราไปกันเถอะพร้อมกับเดินเข้ามาจับมือพระเอกและเดินไปซึ่งในตอนนี้นะเจิ้งเหิงจะหน้าแตกอย่างสุดๆพร้อมกับเริ่มเกลียดในตัวเสี่ยวหลงแล้วหรือว่าคิดจะแกล้งเล่นตัวเพื่อดึงความสนใจอย่างนั้นหรอน่าสนุกดีนี่ซึ่งมันก็จะมโนและไม่ใช่น้อยและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เข้ามาอ่านตำรากับทางเสี่ยวหลงซึ่งเขานั้นได้แอบมองเสี่ยวหลงอยู่เรื่อยๆพร้อมกันนึกถึงเรื่องก่อนหน้านี้ที่เธอนั้นเข้ามาปกป้องและช่วยทางพระเอกเอาไว้เพียงแค่พูดไม่กี่คำทำมาทางเจิ้งเหิงนั้นถึงกับใบ้กินไปเลยทีเดียวดีจริงๆเลยนะหรือว่าจะซึ่งพระเอกนั้นก็ได้มโนไปต่างๆนานาเสี่ยวหลงจะได้บอกพระเอกว่าอย่าวอกแวกล่ะแล้วก็รีบอ่านตำรานั้นให้จบซะเข้าใจแล้วล่ะผมไม่ได้วอกแวกเลยแม้แต่คำเดียวนะเพียงแค่ทบทวนคำถามเท่านั้นเองอย่างงั้นเหรอแล้วทางเสี่ยวหลงก็ได้เข้ามานั่งข้างๆพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าพลังวิญญาณผู้กันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อผูกประสานเข้ากับมนุษย์วิญญาณผู้กันกำเนิดจากวิญญาณของนักปราชญ์ดังนั้นถึงได้มีความแตกต่างกันยังไงล่ะปกติแล้วมันจะเลือกเชื่อมโยงกับคนที่มันเหมาะสมกับตัวเองที่สุดหรืออาจจะถูกพลังภายนอกส่งให้มาอยู่บนตัวของคนที่ขาดพรสวรรค์อย่างนายเพราะแบบนี้เลยไม่สามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างไงล่ะซึ่งพระเอกนั้นก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแต่ก็ได้ตอบไปว่าแบบนั้นเหรอครับแล้วผู้กันอู้ซินสันจั่วล่ะซึ่งนั่นก็คือผู้กันที่ทางพระเอกได้ให้กับอาจารย์
การไปซึ่งมันก็เป็นผู้การชั้นดีเลยทีเดียวแถมยังมีพลังติดตัวอยู่อีกด้วยซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพูดคุยอยู่ดูเหมือนไอ้เจิ้งเหิงนะมันจะแหม่ฟังอยู่ด้วยซึ่งมันก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าโลกใบนี้มีวิญญาณผู้การอยู่จริงด้วยสินะอยากได้มาครอบครองสักแท่งยังเลยคุณสมบัตินั้นน่ะหากฉันได้มาแล้วก็คงจะสร้างชื่อให้โด่งดังได้เลยทีเดียวล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่3ตอนที่4เปิดมาในตอนนี้ทั้งเสี่ยวหลงกับกำลังตั้งใจสอนทางพระเอกอยู่หนักหน่วงเลยล่ะซึ่งเธอก็อยากทำให้พระเอกนั้นเข้าใจถึงผู้การของเขาหรือก็คือทางหลีไปหากมีการเชื่อใจซึ่งกันและกันมากกว่านี้มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการใช้พลังด้วยแหละนะอันดับแรกน่ะจำเป็นจะต้องท่องบทกวีท่องหมดซะก่อนซึ่งพระเอกนั้นเขาก็จะไม่ไหวแล้วล่ะเพราะเขาท่องมามากเกินไปแล้วนะแบบนี้เราควรจะพักสักหน่อยแล้วกันพักอย่างนั้นหรอพักสักหน่อยก็ได้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าตระกูลจูเกอร์นะจะมาทำอะไรนายตอนที่นายหลับหรือเปล่าทำเอาพระเอกนั้นถึงก็สะดุ้งเลยล่ะเพราะดูเหมือนตระกูลจูเกอร์นะจะเป็นตระกูลที่มีอำนาจเลยไม่ใช่น้อยแบบนี้เราคงไม่รอดชีวิตยังไงแงซึ่งพระเอกนั้นก็เพิ่งจะรู้ตัวเดี๋ยวก่อนนะงั้นก็หมายความว่าตัวเขาในตอนนี้นะกลับมาเจอบอสเลยอย่างนั้นหรอทางที่เป็นผู้เล่นหัดใหม่แท้ๆแบบนี้ชีวิตของเราคงจะไม่เหลือแล้วสิยังไม่ได้เก็บประสบการณ์เลยแม้แต่นิดซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ได้บอกว่าหากไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นล่ะก็จงท่องบทกวีทั้งหมดนี่ซะหรือไม่ก็มาสอนอีกวิธีนึงก่อนก็แล้วกันอาจจะเหมาะกับนายก็ได้ซึ่งอีกวิธีนึงก็คือการเชื่อมโยงกับพรสวรรค์ที่มีอยู่ซึ่งผู้กันนั้นเหมือนมันจะเลือกคนใช้จากพรสวรรค์ที่มีอยู่ในตัวหรือบางครั้งอาจจะถูกพลังภายนอกบังคับให้เข้ามาสิงร่างของผู้ที่ไม่มีพรสวรรค์ซึ่งทางพระเอกนั้นยิ่งฟังก็ยิ่งง่วงเพราะเขานะไม่เข้าใจเลยแม้แต่คำเดียวทางเสี่ยวหลงจะได้อธิบายไปต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นคนใช้พรสวรรค์หรือพลังของผู้กันและระดับต่างๆเราควรจะดูมันให้ออกแล้วเข้าใจมันทั้งหมดนี่จะเป็นการดีสำหรับการต่อสู้และจะมีแนวโน้มที่จะเอาชนะได้อย่างแน่นอนซึ่งหลังจากนั้นทางพระเอกก็ได้ถามทางเสี่ยวหลงมาว่าจะว่าไปแล้ววิญญาณผู้กันกับอารักษ์น่ะมันคืออะไรอย่างนั้นหรอเสี่ยวหลงจะได้อธิบายให้ฟังว่าเจ้าของสุสานผู้กันได้นำวิญญาณผู้กันที่เขาทำขึ้นไปซ่อนยังสถานที่ที่ลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งที่นั้นจึงถูกเรียกว่าสุสานผู้กันและหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ออกเดินทางไปฝึกฝนผู้กันทั่วล่าอีกเลยแต่ให้อารักษ์เป็นคนออกไปสำรวจและส่อหาแทนตนนั่นแหละคือสุสานผู้กันและวิญญาณผู้กันรวมถึงอารักษ์ด้วยยังไงล่ะและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ถามต่อมาอีกว่าแล้ววิญญาณผู้กันพวกนี้มียุคสมัยของมันด้วยอย่างนั้นหรอดูเหมือนจะนานมากเลยทีเดียวนะหรือการฝึกฝนผู้กันอย่างได้ผลลัพธ์เหมือนการฝึกเซียนด้วยอย่างนั้นสินะซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ได้บอกว่าใช่เลยล่ะผู้เฒ่าห่วงใยผู้คนตายล่ามีอุดมการณ์ก้าวไกลแถมยังมีความรู้ความสามารถที่สูงส่งอีกถึงจะเรียกว่าครึ่งเซียนก็คงไม่แปลกซึ่งพระเอกนั้นกลับไม่คิดอย่างนั้นเพราะดูเหมือนว่าการที่จะนำชีวิตของคนน่ะมาทำให้กลายเป็นผู้กันและก็ขังเขาไว้อยู่อย่างนั้นนี่นะไม่นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะแบบนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนสังคมหรือทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนกันแน่บางทีแล้วเบื้องหลังอาจจะมีอะไรแอบแฝงอยู่ก็ได้ซึ่งทั้งคู่ก็ได้เริ่มเถียงกันแล้วแหละในตอนนี้ทางเสี่ยวหลงนั้นก็ชื่นชมในผู้เฒ่าสูงสุดของตนส่วนทางพระเอกนั้นกลับก็ไม่คิดอย่างนั้นหลังจากที่ทั้งคู่ได้เริ่มเถียงกันสักพักทางพระเอกนะเหมือนจะพูดมากเกินไปทำเอาทางน้องเสี่ยวหลงนะเริ่มที่จะโกรธแล้วล่ะในตอนนี้ซึ่งพระเอกยังได้พูดถึงผู้กันปทุมเขียวของเขาว่าเพราะเป็นแบบนี้เองสินะในตอนที่ผู้กันปทุมเขียวของหลีไปได้กลายเป็นผู้กันนั้นเขาถึงได้บินหายลับไปซึ่งมันเป็นเพราะอย่างนี้เองแหละเพราะเขานั่นแหละคือผู้ที่บรรลุถึงเซียนของจริงไม่ใช่ตาเท่าที่ว่านั่นแล้วจู่ๆพลังของพระเอกก็ได้ระเบิดออกมากลายเป็นกวางตัวใหญ่ซึ่งมันมีลักษณะที่สวยสดงดงามไปอย่างมากทำเอาทางน้องเสี่ยวหลงนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะดูเหมือนว่าในตอนนี้นะพระเอกเขาจะเริ่มเข้าถึงและสามารถสัมผัสได้ถึงพลังผู้กันของตัวเองได้แล้วเสี่ยวหลงจะได้หันมาพูดกับพระเอกว่าดูเหมือนว่านายจะสัมผัสได้แล้วนะแบบนี้ไปยังขั้นต่อไปได้แล้วล่ะและเธอก็ได้เดินจากไปซึ่งพระเอกก็ได้รีบตามมาติดๆแถมยังจะบอกขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้อีกด้วยที่พระเอกได้พูดจาไปโดยที่ไม่ยังคิดอาจจะทำให้เสี่ยวหลงนะนึกสึกเสียใจอยู่บ้างก็ได้และภาพก็ตัดมาที่ทางเจิ้งเหิงในตอนนี้นะมันได้มาพูดกับอาของมันแถมยังได้พูดเกี่ยวกับผู้กันอีกด้วยว่ามันอยากจะเจอคนคนหนึ่งนะที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับผู้กันช่วยนัดให้หน่อยสิพอดีว่าผมนะมีผู้กันเลอค่าอันนึงผมว่าเธอจะต้องสนใจผู้กันด้านนี้แน่ๆส่วนทางพระเอกในตอนนี้น่ะเขาก็กำลังเดินกลับหอของเขาอยู่เลยล่ะแต่หอของเขานั้นมันเป็นหอชายเนี่ยสิซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ยังคงตามมาติดถึงแม้ทางพระเอกจะบอกให้เธอน่ะกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนเถอะแต่เธอก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้เธอจะต้องอยู่คุ้มครองพระเอกตลอดไปซึ่งทำมาทุกคนนั้นถึงก็อึ้งไปเลยล่ะเกี่ยวกับคำพูดของเธอโดยเฉพาะพระเอกนะเดี๋ยวก่อนสิเด็กสาวอย่างเธอพูดแบบนี้คิดจะทำอะไรกันแน่น่ะดูเหมือนว่าทางเสี่ยวหลงน่ะเธอจะไม่เข้าใจสังคมของโลกมนุษย์เลยพระเอกยังไม่มีทางเลือกงั้นเราไปที่อื่นกันแล้วกัน
ซึ่งที่พระเอกพามานั้นดูเหมือนจะเป็นร้านคอมที่เขานั่งอยู่ประจำเขาได้มาพูดคุยกับทางเจ้าของร้านถึงกับชื่นชมเลยล่ะเดี๋ยวก่อนนะนายไม่เบาเลยนี่ถึงขั้นพาสาวสวยมาที่นี่เลยอย่างนั้นหรอซึ่งทางพระเอกก็ได้รีบพูดมาว่ามันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดหรอกนะแต่ทางเจ้าของร้านเขาไม่รอแล้วเขาได้เข้ามาพูดคุยกับทางน้องเสี่ยวหลงเลยก็แนะนำมาว่าตัวเขาเป็นเจ้าของร้านที่นี่เองและหลังจากนั้นยังได้พูดบัฟทางพระเอกไปมากมายว่าพระเอกไม่เคยจะพาหญิงใดมาที่นี่เลยนะนี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยซึ่งทางเจ้าของร้านก็ได้บอกพระเอกมีอะไรก็รีบพูดไปเถอะและหลังจากนั้นทางพระเอกก็ได้มานั่งเล่นคอมกับทางน้องเสี่ยวหลงซึ่งทางพระเอกยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่เลยเพราะไม่คิดเลยว่าคนอย่างน้องเสี่ยวหลงจะสามารถท่องเว็บเป็นได้ด้วยซึ่งนี่แหละคือเรื่องที่ทางพระเอกสงสัยซึ่งน้องเสี่ยวหลงนั้นก็ได้บอกว่าแล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าในตอนนี้เรามาอยู่ในถิ่นของฉันกันแล้วเดี๋ยวฉันจะสอนให้เธอเล่นเกมเอาไหมล่ะซึ่งน้องก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรไปและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เริ่มเข้าเกมกันแต่ดูเหมือนว่าความสามารถของน้องเสี่ยวหลงจะเทพโดยไม่ใช่น้อยทั้งที่เพิ่งเล่นเกมครั้งแรกนะแต่ทางพระเอกสู้ไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งพระเอกก็ได้รีบถามเธอมาว่าเธอไม่เคยเล่นมาก่อนจริงๆเลยอย่างนั้นหรอก็แง่อยู่แล้วสิมันง่ายกว่าการควบคุมวิญญาณผู้กันอีกเยอะเลยนะแถมอีกอย่างหนึ่งฉันก็เรียนรู้ตามที่นายสอนได้ทั้งหมดแล้วต่อไปก็ถึงตานายเรียนรู้บ้างแล้วล่ะเข้าใจแล้วล่ะครับเบื้องต้นพลังของผู้กันตกทอดปทุมเขียวคือการจินตภาพความหมายและบทกวีของหลีไปความหมายในบทกวีของเขานั้นมีหลากหลายแบบหากใช้ให้ถูกที่ถูกทางมันจะมีพลังมหาศาลเลยล่ะซึ่งทำเอาพระเอกนั้นถึงก็ยิ้มมาเลยงั้นหมายความว่ายิ่งท่องบทกวีเยอะเท่าไหร่พลังก็ยิ่งมหาศาลขึ้นเท่านั้นสิถึงแม้ว่าจะถูกแต่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะแค่ท่องจำมันได้มันไม่เพียงพอหรอกต้องทำความเข้าใจกับมันด้วยและพระเอกก็ได้เริ่มอ่านบทกวีด้านในมากมายเลยทีเดียวเขาได้อ่านไปอ่านมาอ่านจนนอนหลับไปเลยล่ะซึ่งทางน้องเสี่ยวหลงเองก็จะนอนหลับอยู่ข้างๆด้วยแล้วพระเอกก็ได้มาพูดคุยกับทางเจ้าของร้านว่านี่เพิ่งจะ4 ทุ่มเองนะแต่เธอหลับไปแล้วอย่างนั้นหรอเด็กสมัยนี้หลับกันยังไงกันเนี่ยซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าเธอไม่เหมือนเด็กสาวแบบที่คุณรู้จักหรอกนะคุณเจ้าของร้านบางทีแล้วนี่การหลับนอนเหมือนคนทั่วไปอาจจะเป็นเรื่องที่หาได้ยากสำหรับเธอเลยก็ได้เจ้าของร้านจึงได้บอกว่ามันก็จริงอยู่แหละแต่ว่าการให้เด็กสาวแบบนี้มาที่ร้านเน็ตบ่อยๆมันก็คงไม่ดีละมั้งแต่พระเอกเขาได้คิดว่าเขาจะพาเธอมาที่นี่ทุกวันเนี่ยสิซึ่งทางเจ้าของร้านก็ได้บอกว่าหากเธอมีความสุขนายก็มีความสุขซึ่งดูเหมือนว่าคำนี้จะทำให้พระเอกฉุดคิดอะไรได้ซึ่งเขานั้นได้คิดได้ว่าหากผู้การนานที่ทางท่านปู่ของเสี่ยวหลงได้ให้เขาไว้อย่างอยู่ที่ตัวเขาป่านนี้ทางเสี่ยวหลงคงจะไม่ต้องลำบากแบบนี้หรอกนะซึ่งพระเอกก็ได้คิดว่างั้นเราไปขอคืนผู้การจากอาจารย์กลับมาจะดีกว่าถึงแม้ว่าจะเสียดายก็เถอะที่หลังจากนี้เธออาจจะไม่ได้ติดตามเราแล้วนะซึ่งหลังจากนั้นไม่รอช้าพระเอกเขาก็ได้รีบโทรหาอาจารย์ขอโทษที่รบกวนตอนดึกนะอาจารย์พอดีว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องผู้กันอย่างมากมายซึ่งเขาอยากจะเห็นผู้กันอันนั้นสักหน่อยผมจึงอยากจะขอยืมอาจารย์สักหน่อยนะครับซึ่งทางอาจารย์นั้นก็ได้ตอบมาว่าไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่านะแต่เจิ้งเหอเพิ่งมายืมไปด้วยเหตุผลแบบเดียวกับเธอเลยแหละซึ่งพระเอกนั้นถึงกับตกใจไปเลยและก็รีบวางสายจากอาจารย์ซึ่งเขานั้นถึงกับโกรธเคืองในตัวเจิ้งเหิงไปอย่างมากจึงได้รีบทักไปหาทางเจิ้งเหิงว่าตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วล่ะแต่ดูเหมือนว่ามันยังไม่กลับหอเลยยิงท้าพระเอกไฟลุกเข้าไปอีกเดี๋ยวก่อนนะดึกปากนี้แล้วแกไปที่ไหนกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนหรือว่าฉันรู้แล้วเขาก็ได้รีบวิ่งออกไปโดยที่บอกให้เจ้าของร้านฝากทางเสี่ยวหลงด้วยนะเดี๋ยวเขาจะกลับมาซึ่งหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่เรือนหมอวีซึ่งนี่แหละเป็นที่ที่พระเอกเห็นทางเจิ้งเหิงเขาชอบเข้าอยู่บ่อยๆอาจจะเป็นที่นี่ก็ได้นะทางพระเอกไม่รอช้ารีบเปิดประตูและเดินเข้าไปใกล้ๆดูเหมือนที่นี่มันจะเงียบเกินไปนะแบบนี้มันผิดปกติแบบสุดๆประตูก็ไม่ได้ล็อกไว้อีกและทันใดนั้นเขาก็ได้สะดุดอะไรบางอย่างได้ล้มลงดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาสะดุดไม่ใช่รากไม้หรืออะไรแต่เป็นแขนของทางเจ้าของที่นี่แหละพระเอกนั้นได้ที่ตกใจเดี๋ยวก่อนนะนี่มันท่านอาของเจิ้งเหิงนี่ว่าแต่ดูเหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่เพียงแค่สลบเฉยๆและทันใดนั้นทางท่านอาก็ได้ฟื้นสติกลับมาและก็ชี้เข้าไปในบ้านพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าช่วยเขาด้วยเถอะเขาอยู่ข้างในก่อนที่จะสลบกลับมาอีกครั้งหลังจากสิ้นคำพูดของเขาอยู่ๆวิญญาณผู้กันก็มีปฏิกิริยาหรือว่าข้างในนั้นอาจจะเป็นอารักษ์ก็ได้นะถึงทำให้ผู้กันในตัวของพระเอกมีปฏิกิริยาได้แบบนี้พระเอกไม่รอช้ารีบแอบเข้าไปดูก่อนดูเหมือนว่าด้านในจะมีหญิงสาวสุดเซ็กซี่คนหนึ่งกำลังทำอะไรบางอย่างกับทางเจิ้งเหิงอยู่เลยล่ะซึ่งเจิ้งเหิงนั้นมันอยากได้พลังของผู้กันจึงยอมให้ทางหญิงสาวคนนี้มาช่วยเหลือในด้านนี้แต่เหมือนเขาจะถูกหลอกแล้วนะเพราะหญิงสาวคนนี้มันไม่ได้ต้องการช่วยที่ฝึกฝนเลยแต่มันต้องการพลังชีวิตของเจิ้งเหิงต่างหากล่ะในการฝึกฝนผู้กันของมันแถมยังได้ผู้กันกระจอกมาไว้ในมืออีกด้วยแบบนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะหลังจากที่พระเอกได้รู้ความจริงนั้นเขาจึงได้พูดขึ้นมาว่าการฝึกผู้กันมันจำเป็นจะต้องใช้คนจริงๆหากฝึกสำเร็จแล้วก็เจิ้งเหิงก็คงจะตายแน่สิ
เราควรจะเข้าไปช่วยสินะในตอนนี้นะยังฝึกไม่สำเร็จอีกด้วยถึงแม้ว่าจะหมั่นไส้มันจะอยากซัดหน้าก็เถอะแต่นี่เป็นชีวิตของคนเราไม่อาจทิ้งมันได้หรอกแต่ถ้าหากเราไปช่วยเฉยๆคงจะไม่ได้หรอกพอหญิงสาวด้านในน่ะเหมือนจะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวคงจะเรียกเสี่ยวหลงมาช่วยดีกว่านะแต่ดูเหมือนว่าจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะกว่าเสี่ยวหลงจะมาน่ะบางทีแล้วการฝึกอาจจะสำเร็จก่อนก็ได้ซึ่งการเอาตัวเองไปเสี่ยงในตอนนี้ก็นับว่าเสี่ยงนะไม่ใช่น้อยและจู่ๆเขาก็ได้คิดอะไรบางอย่างออกดีละเอาแผนนี้เลยก็แล้วกันหลังจากนั้นพระเอกก็ได้กระแอมพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าเธอกล้าดีไม่เบานี่ที่กล้ามาหาเรื่องตระกูลจูเกอร์ของข้าได้ยังรักชีวิตอยู่หรือเปล่าล่ะเดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มดึกดื่นป่านนี้ทำไมไม่ยอมกลับบ้านไปนอนล่ะยังมามัวล้อเล่นอะไรอยู่แบบนี้แล้วพระเอกก็ได้ระเบิดพลังออกมาฉันดูเหมือนกำลังล้อเล่นอยู่หรือไงซึ่งหญิงสาวที่ได้เห็นอย่างนั้นถึงก็ตกใจเลยล่ะตอนนี้เหล่าลีโกรธมากแล้วนะรู้ไหมผลลัพธ์รุนแรงเลยทีเดียวล่ะทำเอาเธอนั้นถึงก็ตกใจไปเลยเพราะดูเหมือนตระกูลจูเกอร์น่ะจะยิ่งใหญ่เลยไม่ใช่น้อยทางพระเอกได้รู้เรื่องนี้ก็เพราะทางเสี่ยวหลงน่ะเคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ทุกคนล้วนกลัวตระกูลจูเกอร์ซึ่งทางหญิงสาวนั้นก็ได้แถอย่างเต็มที่เพราะมันนะกลัวตระกูลจูเกอร์นี่แหละมันได้บอกว่าเด็กคนนี้มันเอาผู้กันมาให้ฉันเองนะและอยากจะให้ฉันช่วยสอนวิชาในการควบคุมวิญญาณผู้กันให้เท่านั้นเองล่ะแต่พระเอกนั้นก็รู้ดีจึงได้บอกว่าช่วยฝึกการควบคุมผู้กันหรือจะเอาพลังชีวิตของเขามาเป็นผู้กันของตัวเองกันล่ะเธอก่อเรื่องใหญ่ไว้แล้วนะซึ่งทางหญิงสาวนั้นก็ได้รีบปล้นขอชีวิตโปรดไว้ชีวิตด้วยเถอะค่ะชินอี้ผู้นี้ยินดีรับใช้ตระกูลจูเกอร์ซึ่งดูเหมือนเธอจะติดกับพระเอกอย่างเต็มเป้าพระเอกจึงได้บอกว่าดีละงั้นจงคืนเด็กหนุ่มคนนั้นมาซะและฉันจะช่วยพูดกับนายทันให้สักคำสองคำก็แล้วกันซึ่งดูเหมือนคำนี้แหละจะทำให้แผนของพระเอกแตกทำให้ทางชินอี้นะมันถึงกับพูดว่านายท่านอย่างนั้นหรอแล้วมันก็ได้หัวเราะออกมายิงหาพระเอกนะสงสัยเข้าไปใหญ่มีอะไรน่าหัวเราะอย่างนั้นหรอน้อยเนี่ยเจ้าเด็กบากล้ามาหลอกกันได้นะเชิญชมพลังของผู้กันกิเลนของฉันหน่อยเป็นไงล่ะซึ่งเธอก็ได้ปล่อยพลังของเธอออกมากลายเป็นโซ่อะไรสักอย่างเข้ามาจับกุมทางพระเอกเอาไว้หลังจากที่โซ่นี้ได้สัมผัสถึงร่างกายพระเอกร่างกายนั้นกลับชาไปทั้งตัวและก็ไม่สามารถขยับได้อีกต่อไปพลังของกิเลนมันคืออะไรกันแน่นะและทางชินอีเธอก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าพอหนุ่มน้อยแสดงได้ไม่เลวเลยนี่แต่เหล่าลี่กลายเป็นนายท่านตั้งแต่เมื่อไหร่กันนี่แหละคือเรื่องที่เธอทำผิดฉันจะสั่งสอนเธอในฐานะที่มาโกหกกันโดยการฆ่าทิ้งหน่อยเป็นไงล่ะถึงแม้จะเสียดายก็เถอะแต่ขอรับผู้กันของเธอเอาไว้เลยก็แล้วกันแล้วก็ได้จบตอนที่4ตอนที่5เปิดมาหลังจากที่ทางชินอีได้จับตัวทำพระเอกเอาไว้ได้เขาก็ได้เริ่มใช้พลังเขาเรื่อยๆโดยการท่องกวีบทต่างๆมากมายเพื่อสะกดพลังของพระเอกแต่จากการของพระเอกซะซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมหรอกเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะสลัดหลุดการยัดกุมและการโจมตีในครั้งนี้ให้ได้ซึ่งพลังของเธอนั้นมีพลังควบคุมประสาทสัมผัสทำให้เจ็บปวดหรือทำให้เหน็ดชาที่สำคัญสามารถทำให้สำราญได้ด้วยนี่นะมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวเลยล่ะอันดับแรกนะเขาจะทำให้พระเอกกันเจ็บปวดและคันไปทั่วทั้งตัวก่อนหลังจากนั้นนะค่อยเพิ่มความเจ็บปวดและก็ทำให้ทุกทรมานไปเรื่อยๆซึ่งตอนแรกๆเธอเพียงแค่หยอกล้อพระเอกเท่านั้นหลังจากนี้แหละจะเป็นของจริงแล้วล่ะเธอได้จับพระเอกนั้นให้ลอยขึ้นพร้อมจะสังหารพระเอกให้ตายในคราวนี้แต่ในเมื่อมันไม่มีทางเลือกแล้วพระเอกเขาก็ได้เริ่มใช้วิชาบทกวีแห่งความตายซึ่งเขาได้เริ่มท่องกวีออกมานกยักษ์เหินฟ้าสะเทือน8ทิศครันอยู่กลางฟ้าแรงกลับสิ้นศูนย์ฝากจิตวิญญาณที่เหลือเป็นแรงบันดาลใจแก่ผู้คนฝากชายอาพรซ้ายไว้กับต้นฟู่ซังและหลังจากนั้นพลังโซ่ตรวนของทางแม่สาวชินอีก็ได้เริ่มแหลกสลายออกนี่มันอะไรกันน่ะและพระเอกก็ได้หลุดพ้นจากพันธนาการทั้งหมดทำเอาชินอีนั้นถึงกับอึ้งไปเลยน่ะนี่มันหรือว่าจะเป็นผู้การตกทอดปทุมเขียวงั้นเหรอไม่จริงนะและทางพระเอกนะเขาก็ได้เริ่มท่องบทกวีเรื่อยๆในตอนนี้ฟ้าส่างพอดีแสงตะวันอย่างนั้นเหรอทำให้นึกถึงบทกวีดังของไทยไปขึ้นมาได้เลยนะและเขาก็เริ่มท่องบทกวีนั้นแสงตะวันส่องทอเตาแสงเป็นหมอกควันม่วงทันใดนั้นก็ได้มีหมอกควันสีม่วงโพยพุ่งออกมามากมายซึ่งทางชินอีนะเธอก็ยังไม่ยอมเหมือนกันเธอพยายามที่จะตอบโต้กลับใส่ทางพระเอกแต่กลับถูกพระเอกนั้นตอบโต้กลับได้ทุกนัดซึ่งพระเอกนะเขาก็ได้ท่องบทกวีไปเรื่อยๆทั้งคู่ได้โจมตีกันอย่างดุเดือดโดยไม่มีใครยอมใครเลยแต่ดูเหมือนทางพระเอกนะจะเหนือกว่าเล็กน้อยซึ่งไม่ว่าทางชินอีเธอจะทำยังไงก็ตามมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับทางพระเอกเลยพระเอกได้เริ่มโจมตีด้วยคลื่นยักษ์สีม่วงต่อไปเขาไม่รอช้ารีบใช้พลังขั้นต่อไปแต่ก่อนที่เขาจะท่องบทกวีนั้นจู่ๆพลังเขาก็ได้หายลงไปซึ่งพระเอกก็ได้ร่วงลงสู่พื้นพร้อมกับสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น่ะแต่ยังดีในตอนนี้ทางชินอีน่ะมันได้หลบหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแถมมันยังได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ให้พระเอกอีกถึงเขาจะไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไรแต่เก็บไว้ก่อนก็ดีกว่าและหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการช่วยเหลือทางเจิ้งเหิงได้สำเร็จเขาได้พาเจิ้งเหิงมาที่ด้านเน็ต
ตุและพามาหาทางเสี่ยวหลงซะก่อนซึ่งเสี่ยวหลงนั้นก็ไม่รอช้าที่ทำการรักษาในตอนนี้ร่างกายของเจิ้งเหิงน่ะดูเหมือนจะถูกหลอมไปเกือบหมดแล้วเหลือเพียงแต่แค่สมองซึ่งทางเสี่ยวหลงทำได้เพียงแค่ชะลอเวลาเท่านั้นแหละเขาไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เหมือนจะเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงและไม่ใช่น้อยแล้วในทันใดนั้นพ่อของทางเจิ้งเหิงก็ได้เดินทางมาลูกชายฉันเป็นอะไรเนี่ยเจิ้งเหิงและเขาก็ได้รีบสั่งให้ลูกน้องน่ะรีบพาลูกชายของเขาไปที่โรงพยาบาลเมืองเดี๋ยวนี้เลยนะซึ่งดูเหมือนว่าคนที่แจ้งให้พ่อของทางเจิ้งเหิงได้รู้ก็คือคนแซ่จาวหรือคุณอาของทางเจิ้งเหิงนั่นแหละและหลังจากได้เจิ้งเหิงได้ถูกนำพาตัวไปส่งที่โรงพยาบาลทางคุณพ่อก็ได้หันมาพูดกับทางพระเอกว่านาเองสินะที่ช่วยลูกชายฉันเอาไว้ขอบใจมากเลยนะแต่ถึงแม้จะขอบใจที่ช่วยลูกชายฉันไว้ก็เถอะแต่ก็ไม่ควรพามาพบหมอเถื่อนแบบนี้นะทำไมถึงไม่พาไปหาหมอหลวงกันล่ะเรื่องนี้ที่ฉันไม่เห็นด้วยอีกอย่างหนึ่งยังหนุ่มยังแน่นแทนที่จะตั้งใจเรียนไงมาเตะอยู่แถวนี้ได้ล่ะแต่เรื่องนั้นก็ช่างมันเถอะนี่คิดซะว่าเป็นเงินค่าตอบแทนที่ช่วยเหลือลูกชายฉันไว้ละกันน้ำใจเล็กน้อยน่ะตอนแรกพระเอกก็งุนงิดและอยากจะต่อว่ากลับไปก็เถอะแต่หลังจะได้เห็นเงินฟ่อนโตนั้นทำมาตาละลายไปเลยล่ะในตาน้ำปิ๊งปังเห็นแต่เงินเขาจึงได้ตอบรับคำขอบคุณนี้และก็เรียกอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างไวเลยล่ะซึ่งหลังจากนั้นทางเสี่ยวหลงก็ได้ถามพระเอกมาว่าก่อนอื่นเลยนะนายรอดจากสถานการณ์อันตรายแบบนั้นไม่ได้ยังไงล่ะซึ่งพระเอกก็ได้เล่าความจริงให้ทุกอย่างแถมพระเอกนั้นเขายังขี้โม้ไปต่างๆนานาแต่ยังไงซะเสี่ยวหลงก็ต้องขอชื่นชมแล้วนะท่ามกลางเวลาชี้ตายแบบนั้นกลับใช้บทกวีแห่งความตายเชื่อมโยงกับผู้กันที่อยู่ในตัวได้นับว่าไม่เลวเลยนะแถมพระเอกนั้นยังได้โม้มาต่างๆนานาเกี่ยวกับการใช้พลังของเขานะว่าเท่สุดๆไปเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าในตอนท้ายพระเอกเขาจะหลงละเลงกับพลังของตัวเองมากเกินไปทำให้ไม่สามารถควบคุมพลังของผู้กันได้แล้วก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละซึ่งทางเสี่ยวหลงนั้นก็ได้ต่อว่าพระเอกมากมายเกี่ยวกับการทำอะไรที่ไม่ระวังตัวของเขาพระเอกนั้นก็ได้แต่คอตกแต่ก็พูดมาว่ายังไงซะฉันก็เอาชนะมาแล้วนี่นาช่างมันเถอะเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งทางฉินอีน่ะเธอทำอะไรตกไว้อย่างหนึ่งด้วยพระเอกได้ทำการล่วงหาแต่รู้เหมือนว่าไม่รู้มันหล่นที่ไหนได้ล่ะเขาจึงได้รีบวิ่งออกไปแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางเจ้าของร้านดูเหมือนเจ้าของร้านจะได้มาเห็นมันพอดีแหละนะเขาจึงได้ทำการหยิบมันขึ้นมาเพราะว่าพูดขึ้นมาว่านี่มันอะไรอย่างนั้นหรอแต่หลังจากที่ดึงออกมาเหมือนด้านในน่ะจะมีผู้กันสีแดงใสอยู่ซึ่งมันได้โผล่พุ่งออกมาซึ่งกว่าพระเอกจะมาถึงนั้นดูเหมือนมันจะช้าไปก้าวหนึ่งแล้วผู้กันนั้นนี้มันได้เสียบแทงทะลุร่างกายของทางเจ้าของร้านไปเลยล่ะซึ่งเขาก็เลยล้มสลบไปซึ่งทางน้องเสี่ยวหลงก็ได้บอกว่าเขาไม่เป็นอะไรหรอกเหล่าเยียนน่ะเขาแค่สลบไปเท่านั้นแหละอีกเดี๋ยวก็ฟื้นเองแหละอย่างนั้นหรอดูเหมือนว่าผู้กันจะเชื่อมโยงกับจิตของเขาอยู่และหลังจากนั้นสักพักทางเหล่าเยียนหรือทางเจ้าของร้านน่ะก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับรีบดึงมือทางพระเอกน่ะให้เข้าไปคุยเป็นการส่วนตัวเลยล่ะพร้อมกับถามขึ้นมาว่านายเนี่ยอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ฝ่ายธรรมะหรือฝ่ายอธรรมกันล่ะฉันดูตั้งแต่แรกแล้วนะว่านายเป็นกลุ่มองค์กรลับแน่ๆเพราะแต่ละคนมีพลังพิเศษติดตัวอยู่ทั้งนั้นเลยนี่บอกมานะทำภารกิจลึกลับอะไรกันอยู่ซึ่งพระเอกนั้นก็ได้แถไปก็ประมาณนั้นแหละนะน้อยแน่แกกล้าปิดบังก็ได้นะเรื่องตื่นเต้นขนาดนี้นะซึ่งพระเอกก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมถึงเชื่อได้ง่ายๆขนาดนี้ล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางเหล่าเยียนน่ะเขาฝันอยากจะเป็นฮีโร่มานานแล้วล่ะซึ่งนี่ก็ทำให้เขานั้นเข้าใกล้ฝันของเขาไปอีกก้าวนึงแบบนี้ฉันก็มีพลังแล้วสินะฉันคงจะเป็นสมาชิกใหม่ที่ถูกเลือกเองแหละเอาเป็นว่าฝากตัวทุกคนด้วยกันแล้วกันและจู่ๆทางเหล่าเยียนน่ะมันก็ได้มโนมาถึงทางเจิ้งเหิงการที่จะปล่อยให้หมอนั้นอยู่คนเดียวโดยไม่มีคนคุ้มกันน่ะหากคนที่จ้องเล่นงานเขากลับมาล่ะจะทำยังไงซึ่งทางเสี่ยวหลงก็ได้พยายามเข้ามาพูดก่อนที่มันจะมโนไปไกลมากกว่านี้แต่ทางเหล่าเยียนน่ะมันก็ไม่ฟังอยู่ดีสิ่งสำคัญคือการช่วยคนมากกว่านะแล้วมันก็รีบลากทั้งคู่น่ะให้ไปที่โรงพยาบาลก่อนเถอะและเรื่องทั้งหมดน่ะค่อยคุยระหว่างทางก็ได้และหลังจากที่เขามาถึงโรงพยาบาลนั้นดูเหมือนทางเจิ้งเหิงน่ะเขาจะยังไม่ตายหรอกนะแต่สภาพก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่เลยล่ะพวกเขาทั้ง3ได้เพียงแต่นั่งรอเท่านั้นและจู่ๆในระหว่างที่เหล่าเยียนน่ะมันได้หันไปเห็นถึงคนที่ได้รับบาดเจ็บในโรงพยาบาลมันได้เห็นเลือดได้เห็นอาการบาดเจ็บจู่ๆพลังเขาก็ได้ตื่นขึ้นทำมาทางพระเอกนั้นถึงกับตกใจไปเลยเดี๋ยวก่อนนะสัมผัสได้ถึงพลังไวขนาดนี้เลยเหรอแต่ทางเสี่ยวหลงก็ได้ห้ามเอาไว้เพราะนี่นะอาจจะเป็นพลังทำลายล้างอย่างหนึ่งก็ได้นะระวังไว้ก่อนเถอะซึ่งพระเอกก็ได้มโนไปไกลเลยนะเกี่ยวกับพลังทำลายล้างของทางเหล่าเยียนน่ะแบบนี้มันอันตรายชัดๆเลยนะเกินไปเลยเฟ้ยแต่ในทันใดนั้นก็มีหมอกควันบางอย่างโพยพุ่งขึ้นมาซึ่งนี่นะเหมือนจะไม่ใช่พลังของทางเหล่าเยียนแต่เป็นศัตรูต่างหากล่ะมันได้บุกโจมตีเข้ามาใส่ทั้งพวกเขาทั้ง3คนซึ่งนี่แหละจะเป็นผู้กันที่มีไว้สำหรับสร้างภาพลวงตาหามโดนมันเป็นอันขาดเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่าจะสายไปซะแล้วล่ะทางเหล่าเยียนกับทางพระเอกน่ะได้ถูกผู้กันสีน้ำเงินน่ะจับตัวเข้าไว้แล้วซึ่งมันกำลังฉายผ้าสยิมกึ้มเรื่องอะไรสักอย่างอยู่ถามมาทางคูนถึงกับเขินหน้าแดงไปเลยล่ะเสี่ยวหลงที่เห็นอย่างนั้นจึงได้รีบสั่งให้ทุกคู่น่ะหลับตาเดี๋ยวนี้เลยนะซึ่งเธอยังพูดไม่ทันจบเธอก็ได้ถูกโจมตีเข้ามาแต่สิ่งที่เธอโดนโจมตีน่ะมันจะเป็นได้สีแดงอีกด้วยซึ่งมันเป็นได้แห่งความน่ากลัวซึ่งสภาพของทางเสี่ยวหลงในตอนนี้น่ะนับว่าน่าเป็นห่วงสุดๆแต่ในทันใดนั้นพระเอกเขาก็ได้คลายพัฒนาการออกมาได้และเขา
ก็ได้รีบทำการเข้าไปช่วยทางเสี่ยวหลงซึ่งพลังของเขานั้นทำให้เสี่ยวหลงฟื้นสติกลับมาได้ดูเหมือนว่าสิ่งที่มันเล็งอยู่ก็คือทางพระเอกของเราแหละมันเล็งผู้การตกทอดปฐุมเขียวที่อยู่ในร่างกายของพระเอกซึ่งพระเอกเขาก็ได้ปากดีไปมากมายว่าเขาไม่กลัวหรอกแถมไม่อย่างสีของเขาก็เขียวปี๊ดมากกว่าแกอีกซึ่งทางพระเอกเมื่อจะแยกสีไม่ออกแล้วนะทางน้องเสี่ยวหลงจะได้บอกว่าพลังของมันสีครามต่างหากล่ะไม่ใช่สีเขียวแต่นี่ไม่ใช่เวลามาพูดคุยกันแล้วนะและทางน้องเสี่ยวหลงก็ได้รีบสร้างบาเรียน้ำแข็งออกมาแต่เหมือนจะไม่สามารถหยุดยั้งเราได้พวกนี้ได้เราได้ได้แทงทะลุและเข้ามาโจมตีพวกเขาอีกครั้งซึ่งแต่ละคนก็ต่างถูกได้ต่างๆพัฒนาการจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดไปแล้วล่ะแต่ก็ยังสามารถช่วยเหลือกันได้อยู่ดีแล้วก่อนที่ทางเสี่ยวหลงนั้นจะถูกเล่นงานอีกรอบทางพระเอกเขาก็ได้เอานิ้วไปจิ้มที่ทางเสี่ยวหลงทำให้เธอฟื้นสติกลับมาได้นี่นับว่าเป็นการช่วยเหลือที่ดีเลยล่ะสำหรับ3คนนี้หลังจากที่มันเห็นว่าได้ไม่สามารถจัดการพวกนี้ได้แล้วมันจึงได้เปลี่ยนวิธีการต่อสู้ซึ่งมันได้เรียกผู้กันออกมามากมายในการโจมตีในครั้งนี้นับว่ายากลำบากกว่าเดิมเป็นอย่างมากทางเหล่าเยียนนั้นก็ได้แต่หลบเพราะเขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยทั้งนั้นแต่โดยจำนวนของมันที่มีมากเกินไปก็ทำให้พวกเขานั้นเริ่มที่จะเสียท่าซึ่งไหนจะต้องหลบได้แห่งอารมณ์และยังต้องหลบเหล่าผู้ที่มีมากมายอีกซึ่งนับว่าเป็นงานหยาบสำหรับพวกเขาเลยล่ะและในตอนนี้เสี่ยวหลงก็ถูกได้แห่งความกลัวกลืนกินเข้ามาอีกแล้วพระเอกจึงได้รีบเข้าไปช่วยเธออีกรอบหนึ่งแต่หลังจากที่เธอฟื้นกลับมานั้นทางพระเอกกลับถูกผู้เป็นผู้กันนั้นแทงทะลุหัวใจไปทำให้เขาถึงกับล้มลงและตายในที่สุดแต่ก่อนที่เขาจะสิ้นชีพนั้นเขาได้รีบผลักทั้งเสี่ยวหลงและก็บอกให้เสี่ยวหลงกระทั่งเหล่าเยี่ยนไปรีบหนีไปตอนนี้ซะและทางผู้กันมันก็ได้เหวี่ยงทางพระเอกโยนใส่ไปทางเหล่าเยียนซึ่งในจังหวะนั้นเองดูเหมือนว่าเหล่าเยียนจะได้เผลอใช้พลังอะไรบางอย่างโดยการจับตัวทางพระเอกและหลังจากนั้นไม่ทันไรจู่ๆพระเอกเขาก็ได้ฟื้นสติกลับมาอีกครั้งบาดแผลที่หน้าอกเขานั้นค่อยๆสมานตัวกันและพระเอกก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนอกจากอาการบาดเจ็บที่หน้าอกจะหายไปแล้วเขายังฟื้นฟูร่างกายอีกด้วยซึ่งในจังหวะนั้นเองเสี่ยวหลงก็ได้ถูกโจมตีและลอยมาเหมือนกันทางเหล่าเยียนจึงได้เผลอเอามือไปจับทางเสี่ยวหลงแล้วก็ได้เผลอทำการรักษาทางเสี่ยวหลงไปอีกด้วยซึ่งในมือของเขานั้นดูเหมือนทุกครั้งที่ใช้พลังมันจะค่อยๆหายไปทีละนิ้วหรือเรียกได้ว่าเหล่าเยียนเป็นสายฮิวนี่เองนี่น่ะเหรอคือพลังของนายเหล่าเยียนดูเหมือนฉันจะเป็นสายฮิวสินะงั้นดีเลยล่ะก่อนอื่นต้องหาตัวหัวหน้าโจรก่อนละนะและเหล่าเยียนที่รู้ว่าตัวเองสามารถฮิวได้เขาจึงได้พุ่งเข้าไปต่อสู้กับเหล่าพูดเรื่อยๆทุกครั้งที่ได้รับบาดเจ็บก็จะทำการฮิวตัวเองและบุกทะลวงเข้าไปเรื่อยๆอย่างนั้นนั่นแหละจนในที่สุดเขาก็ได้บุกมาถึงตัวหัวหน้าของมันจนได้เหล่าเยียนได้ทำการตะบันหน้าไป1 หมาส่วนเหล่าพูดที่เหลือทางเสี่ยวหลงก็ทำการจัดการให้จนหมดเกลี้ยงซึ่งทางไอ้อ้วนแว่นก็ได้รีบขอร้องมาเลยล่ะเด็ดโปรดเธอขอร้องว่าชีวิตข้าด้วยเธอผู้ใหญ่เมตตาไม่ถือสาเด็กหรอกนะแต่นี่มันจะเป็นแค่คำลวงเท่านั้นมันได้ทำการโจมตีทางเหล่าเยียนทีเผลอไปตายซะเถอะแต่เหมือนพลังได้ผู้กันของมันนั้นไม่สามารถทำอะไรเหล่าเยียนได้เลยเพราะเหล่าเยียนเขาไม่ใช่คนคิดมากและไม่ใช่คนวิตกกังวลกับบาดแผลในใจหรืออะไรทั้งนั้นพลังของแกจึงไม่สามารถใช้เขาได้ยังไงล่ะยอมแพ้ซะเถอะโดยเฉพาะตอนนี้ลูกน้องของแกก็ได้ถูกจัดการไปจนเกลี้ยงแล้วซึ่งมันก็ได้พูดว่าอยากจะจัดการกับฉันยังไงก็เชิญเลยหากโดนจับตัวแล้วแบบนี้แล้วมันก็ได้ใช้จังหวะนั้นจับมือของทางเหล่าเยียนให้มาสัมผัสตัวมันเพื่อฟื้นฟูพลังของมันแต่ดูเหมือนมันจะให้ผลตรงข้ามจู่ๆมันก็ได้กากเลือดและล้มลงไปเลยล่ะซึ่งทำเอาพระเอกนั้นถึงกับงงไปเลยเดี๋ยวก่อนวิญญาณผู้กันนี่ฉลาดด้วยเหมือนกันเหรอไม่คิดเลยนะแทนที่จะการรักษากลับกลายเป็นเพิ่มเลือดพิษใส่ให้มันซะอย่างนั้นแต่นี่นับว่าดีทีเดียวเลยแต่ทางไอ้อ้วนมันยังไม่ตายหรอกมันได้ใช้จังหวะที่เผลอและรีบหลบหนีไปอีกครั้งพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวฉันจะกลับมาจัดการพวกแกแน่ๆแล้วหลังจากสิ้นคำพูดของมันทุกอย่างก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิมดูเหมือนว่าคนภายนอกจะไม่ได้รับรู้ถึงการต่อสู้เมื่อครู่นี้เลยและหลังจากได้การต่อสู้ได้จบสิ้นทางน้องเสี่ยวหลงแกได้พูดกับพระเอกว่าคราวหน้าคราวหลังอย่าคิดทำอะไรที่เสี่ยงแบบนี้โดยการเอาตัวเองมาปกป้องคนอื่นจนตัวเองได้รับบาดเจ็บเป็นอันขาดคราวหน้าคราวหลังห้ามทำเรื่องแบบนี้อีกนะการที่ต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงมันอาจจะทำให้คนอื่นต้องเสี่ยงกับนายไปด้วยและเธอก็ได้เดินออกไปส่วนทางเหล่าเยี่ยงกับทางพระเอกตอนนี้เขาจะเข้ามาหาทางเจิ้งเหิงกันก่อนดีกว่านะตอนนี้แต่ดูเหมือนว่าด้านในทางอาจารย์เจวีเขาจะมานั่งอยู่แล้วซึ่งเขากำลังมานั่งคุยคนเดียวอยู่เลยล่ะพระเอกที่เห็นอาจารย์จึงได้รีบเข้ามาทักทายพร้อมกับสงสัยว่าเจิ้งเหิงยังไม่ตื่นเลยนี่นาและอาจารย์คุยกับใครกันซึ่งอาจารย์นั้นได้พูดกล่าวโทษตัวเองว่าแบบนี้ไม่คิดเลยนะว่าผู้กันจู่เกอร์จะมาทำร้ายเขาได้ถึงขนาดนี้ไม่คุ้มค่าเลยทีเดียวพระเอกนั้นก็ได้สงสัยผู้กันจู่เกอร์อย่างนั้นหรอแต่ผู้กันที่ทางอาจารย์ให้ไปมันคืออูสินสันจัวไม่ใช่อย่างนั้นเหรอครับซึ่งดูเหมือนว่าชื่อเรียกนั้นมันหมายถึงวิธีการใช้ผู้กันแต่คนที่สร้างผู้กันนั้นมาโดยเก่าแก่คือทางตระกูลจู่เกอร์ต่างหากล่ะซึ่งเขานั้นสร้างมาแต่อยู่ในราชวงศ์ซงซึ่งมีเพียงคนในว
วงการเท่านั้นที่จะรู้จักดังนั้นคนในวงการเลยเรียกผู้กันของทางจูเกอร์ว่าผู้กันจูเกอร์ยังไงล่ะและหลังจากนั้นทางอาจารย์ก็ได้ขอตัวกลับก่อนแล้วทางพระเอกนะก็ได้อาสาที่จะออกไปส่งแล้วก็ปล่อยให้ที่เหลือนะฝากทางเหล่าเยียนจัดการที่เหลือด้วยนะเหล่าเยียนไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปหาทางเจิ้งเหิงพร้อมกับรีบใช้พลังใหม่ของตัวเองที่ได้มาทำการรักษาทางเจิ้งเหิงซาแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปสักพักทางเหล่าเยียนได้เดินออกมาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าดูเหมือนมันจะไม่สามารถทำได้ทุกอย่างสินะแล้วภาพก็ตัดมาที่ทางพระเอกหลังจากที่พระเอกได้ส่งทางอาจารย์เสร็จเขาก็ได้เดินคุ้นคิดเกี่ยวกับเรื่องหลายๆอย่างพร้อมกันนึกถึงทางเสี่ยวหลงว่าตอนนี้น่ะเธอหายไปอยู่ไหนแล้วล่ะและเขาก็ได้มายินทางเสี่ยวหลงคุยโทรศัพท์กับใครบางคนหลงจู่เซียไม่เป็นอะไรแล้วค่ะแผนการดูเหมือนจะไปได้ดีเลยนะเขาติดกลับแล้วล่ะดูเหมือนว่าไม่ว่าฉันจะพูดอะไรเขาคงจะเชื่อแล้วแน่หลอกใช้ประโยชน์ได้ง่ายแน่ๆซึ่งพระเอกที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดเขานั้นถึงกับอึ้งและไม่อยากจะเชื่อในตัวเองและไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้ฟังมาจึงได้เข้ามาถามว่าที่พูดเมื่อกี้น่ะมันหมายความว่าอย่างไรกันแน่น่ะคุณคิดจะหลอกใช้ฉันอย่างนั้นหรอเสี่ยวหลงก็ได้ตอบกลับมาว่าก็เป็นไปอย่างที่ได้ฟังนั่นแหละคิดจริงๆหรือว่าฉันมาอยู่กับคนโง่เง่าอย่างนายน่ะเพียงเพราะจะมาปกป้องนายเท่านั้นน่ะแล้วก็ได้จบตอนที่5ตอนที่6เปิดมาภาพได้ตัดมาที่ทางคุณปู่ของทางเสี่ยวหลงซึ่งในตอนนี้น่ะเสี่ยวหลงคุณปู่น่ะเหมือนจะวางแผนอะไรบางอย่างกันอยู่แต่เรื่องทั้งหมดน่ะก็ไปทางปู่ของเสี่ยวหลงนี่แหละที่เป็นคนสั่งให้จัดการซึ่งเขานั้นหลังจากที่คุยธุระกันสักพักก็ได้ขอตัวพักผ่อนก่อนเถอะและก็ให้ทางเสี่ยวหลงน่ะอยู่เฝ้าร้านก่อนนะแต่หลังจากทางเสี่ยวหลงนั้นพาคุณปู่กลับมานอนที่ห้องนอนคุณปู่ก็เลยหยิบบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาดูเหมือนว่าในนี้น่ะจะมีความลับอะไรบางอย่างเก็บซ่อนอยู่แล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นหลังจากที่ทำพระเอกน่ะเขาได้รู้แล้วว่าตัวเขาน่ะแท้ที่จริงแล้วถูกทางเสี่ยวหลงกับทางคุณปู่น่ะหลอกมาโดยตลอดแถมทางเสี่ยวหลงนั้นยังได้บอกอะไรต่างๆมากมายให้กับพระเอกได้รับรู้ทำเอาพระเอกนั้นถึงก็เจ็บใจไปอย่างหนักเลยล่ะในตอนนี้และเขาก็ได้เดินออกมานอกโรงพยาบาลแล้วก็ได้มาเจอกับทางฉินอีได้เดินมาหาทางพระเอกซึ่งพระเอกก็ได้พูดกันมาว่าซึ่งทางฉินอีน่ะเขาได้ไปทวงผู้กันที่ก่อนหน้านี้เขาได้ทำหล่นเอาไว้ในการต่อสู้กับทางพระเอกน่ะซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าตอนนี้น่ะไม่ได้อยู่ที่เขาหรอกนะมันอยู่ที่ทางเหล่าเยี่ยนต่างหากล่ะและทางฉินอีก็ได้บอกว่าไม่ต้องกลัวไปหรอกเพราะตัวเธอในตอนนี้น่ะไม่ได้คิดจะต่อสู้อะไรกับทางพระเอกแล้วอีกอย่างหนึ่งพระเอกน่ะก็ไม่ใช่คนของตระกูลจูเกอร์อีกด้วยไม่มีผลที่จะต่อสู้กันแถมเธอยังได้เสนออะไรต่างๆมากมายเกี่ยวกับการร่วมมือกับเธอน่ะเพราะทางพระเอกน่ะนับว่ามีฝีมือไม่ใช่น้อยหลังจากที่เราได้ผู้การครบทั้ง7ด้ามแล้วล่ะก็เราก็ค่อยมาแบ่งกันหรือต่อสู้ตอนนั้นก็ได้ซึ่งพระเอกน่ะเหมือนจะไม่ค่อยอยากเชื่อและไม่อยากร่วมมือได้หรอกนะและทางฉินอีก็ได้หลอกถามพระเอกมาเรื่อยๆจนได้รู้ว่าทางพระเอกน่ะถูกสาวหลอกมาอย่างนั้นหรอคงจะเป็นผู้หญิงคนนั้นสินะซึ่งทำมาพระเอกนั้นถึงก็ไปไม่เป็นเลยทีเดียวและฉินอีก็ได้หัวเราะออกมาต่างๆมากมายเลยและหลังจากนั้นเธอก็ได้ทำการเสนออะไรบางอย่างให้กับพระเอกนั่นก็คือการที่เธอน่ะจะเข้าไปช่วยทางเจิ้งเหอเอาไว้เพื่อแลกกับการให้พระเอกน่ะมาร่วมมือกับเธอซะสิซึ่งพระเอกก็ไม่รู้เหมือนกันหรอกนะว่าเธอน่ะคิดที่จะทำอะไรกันแน่แต่เขาจะไม่ยอมโดนหลอกไปอันขาดเลยแต่ว่านะคนที่จะหลอกน่ะคือทางพระเอกต่างหากพระเอกยังได้ตอบตกลงไปแต่ก่อนอื่นนะต้องรักษาคนซะก่อนนะซึ่งทางฉินอีก็ไม่รอช้ารีบลากตัวพระเอกนะให้ไปดูอุปกรณ์ในการรักษาซะซึ่งพระเอกนั้นถึงกับงงไปเลยล่ะแต่หลังจากได้มาถึงที่รถทางฉินอีก็ได้ทำการค้นรถของตัวเองว่าของที่ทำการรักษานะมันอยู่ที่ไหนกันแน่พระเอกก็ได้ทำการเตรียมพร้อมเป็นสุดๆหากเธอคิดตุกติกแล้วล่ะก็ฉันก็จะลงมือในทันทีแต่ว่านะยังไงทางพระเอกนะก็ยังหัวอ่อนอยู่ดีเขาได้ถูกทางฉินอีนะหลอกล่ออะไรบางอย่างแล้วก็เดินเข้าไปใกล้และในที่สุดก็ถูกที่ช็อตไฟฟ้านะช็อตจนนอนนิ่งเป็นหมาหงิงไปเลยและหลังจากนั้นฉินอีก็ได้พาพระเอกนะโยนเข้าไปบนรถพร้อมกับพูดขึ้นมาว่านายเนี่ยเกิดมาสำหรับโดนผู้หญิงหลอกจริงเลยนะและเธอก็ทำการขับรถออกไปอย่างด่วนแล้วพาก็ได้ตัดมาที่ทางเสี่ยวหลงอีกครั้งในตอนนี้นะเสี่ยวหลงได้ทำการเดินกลับมาที่โรงพยาบาลเพื่อจะมาตามหาตามพระเอกซึ่งดูเหมือนว่าเธอน่ะจะได้ไปแอบดูความลับอะไรบางอย่างของท่านปู่มาแล้วเธอจึงได้รีบมาที่นี่ยังไงล่ะซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ได้เดินมาเจอกับทางเหล่าเยียนที่เพิ่งออกมาจากห้องของทางเจิ้งหึงซึ่งทางเหล่าเยียนก็ได้เรียกทักทายทางเสี่ยวหลงพร้อมกับถามถึงทางพระเอกว่าตัวเขาน่ะในตอนนี้ไปไหนแล้วล่ะซึ่งเสี่ยวหลงเองก็จะไม่รู้เหมือนกันและภาพก็ตัดมาที่ทางพระเอกครั้งในตอนนี้พระเอกได้ตื่นขึ้นมาแล้วพร้อมก็ยังอยู่ที่ท้ายรถอยู่เขานั้นถูกมัดแขนมัดขาแถมยังมียันแปะไว้ด้วยซึ่งนี่นะจะเป็นยันที่มีไว้สะกดพลังไม่ให้สามารถใช้ผู้กันได้หรอนะพระเอกนั้นถือกับงงไปเลยล่ะแต่ไงเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกเขาจึงได้ทำการคว้าโทรศัพท์ออกมาพร้อมกับพูดหาซีรีและให้ซีรีน่ะโทรหาทางเหล่าเยี่ยนให้หน่อยซึ่งนี่แหละจะเป็นทางรอดสุดท้ายของเขาแล้วซีน่ะก็ได้ทำการโทรหาเหล่าเยี่ยนก่อนที่รถนั้นจะได้จอดลงและทางฉินอี้น่ะก็ได้เปิดประตูออกมาแล้วก็ได้พาพระเอกน่ะลงมาที่วัดที่ไหนสักแห่งหนึ่งซึ่งที่นี่แหละจะเป็นที่ที่เธอนั้นจะฆ่าทางพระเอกยังไงล่ะแบบนี้จะได้ฆ่าได้ง่ายหน่อยซึ่งพระเอกนั้นเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยล่ะทางฉินอี้น่ะได้ทำการเปิดใช้ผู้กันของเธอแล้วโจมตีทางพระเอกน่ะอย่างสุดกำลังเลย
ทีเดียวแต่ก็ได้มีลูกปัดอะไรบางอย่างเข้ามารับมือเอาไว้ให้ซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อของวัดนี้ยังไงล่ะหามิตรพูดการเข็นฆ่าผู้อื่นมันเป็นบาปนะโยมแล้วทางหลวงพ่อก็ให้เด็กวัดนั้นออกไปโจมตีและจัดการกับทางฉินอีซาซึ่งเด็กวัดคนนี้นับว่าฝีมือดีเลยไม่ใช่น้อยขนาดฉินอีที่เป็นตัวฉกาจขนาดนี้ยังไม่สามารถรับมือและโจมตีเขาได้เลยทางฉินอีจะไม่มีทางเลือกได้ใช้พลังตัดพันธนาการของพระเอกแล้วก็บอกพระเอกช่วยเหลือเขาด้วยและเขาจะยอมทำตามทุกอย่างซึ่งตอนแรกพระเอกก็เกือบจะคล้อยตามแต่เขาก็คิดได้ว่าไม่เอาดีกว่านะเพราะคนอย่างเธอมันหลอกลวงเห็นและทางเด็กวัดมันก็ได้โจมตีทางฉินอีจนนอนลงไปกับพื้นแต่จู่ๆเขากลับหยุดหมัดของตัวเองซะก่อนถามหมอเพลงถึงกับงงไปเลยล่ะทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นกันล่ะซึ่งทางเด็กวัดมันได้ฉินอีลุกขึ้นแล้วมาต่อยใหม่อีกครั้งถามเพลงนั้นด้วยก็หัวหมุนเข้าไปอีกแล้วเด็กวัยรุ่นมันจะยึดหลักการอะไรของมันกันแต่นั่นแหละก็เปิดโอกาสให้ทางฉินอีเข้ามาจับตัวพระเอกเป็นตัวประกันแล้วในที่สุดก็สามารถหลบหนีการโจมตีในครั้งนี้มาได้และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เข้ามาทำการแนะนำตัวกันซึ่งหลวงพ่อเขาจะมีชื่อว่าปีเตอร์ส่วนเด็กวัดคนนี้เขาไม่ชื่อว่าจู่จื้อซึ่งทางจู่จื้อก็ได้รีบแนะนำตัวมาเพราะว่าถามชื่อทางพระเอกว่าคุณชื่ออะไรอย่างนั้นหรออ๋อผมชื่อหลัวจงเซี่ยอย่างนั้นหรอผมเป็นแค่นักศึกษาธรรมดาไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วทางหลวงพ่อก็ได้สั่งให้ทางจู่จื้อหยิบยันนั้นขึ้นมาซึ่งหลังจากหลวงพ่อได้อ่านยันนี้เขาก็รู้ได้เลยว่าพระเอกเป็นผู้ใช้ผู้กันปทุมเขียวถามว่าพระเอกนั้นถึงกับสงสัยไปเลยว่ารู้ได้ไงพร้อมกับรีบปฏิเสธไปหลวงพ่อจึงได้อธิบายมาว่าเป็นเพราะบทกวีที่เขียนอยู่ในยันแผ่นนี้ยังไงล่ะซึ่งมันเป็นบทกวีที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนักแต่ก็เพียงพอที่จะรบกวนการสัมผัสถึงผู้กันปทุมเขียวที่อยู่ในตัวพระเอกได้นี่เป็นบทกวีที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวพระเอกที่รู้อย่างนั้นจึงได้คว้ามันมาพร้อมกับทำการฉีกทิ้งอย่างไวเพราะนี่มันอันตรายเกินไปแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ตั้งท่าเตรียมตัวโจมตีใส่ทางหลวงพ่อเป็นแบบนี้ก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะและหลวงพ่อก็ทำการหยุดการโจมตีของทางพระเอกครั้งนี้เอาไว้ทางพระเอกถึงก็สงสัยไปเลยล่ะและทำไมบทกวีของเขาถึงได้ถูกทำลายกันล่ะเขาจึงได้พยายามลองใช้มันอีกครั้งแต่หลวงพ่อก็ได้หยุดไว้อีกครั้งพอเธออาตมาขัดจังหวะการไล่กวีของเจ้าแล้วคำต่อไปยิ่งแต่ได้ทำร้ายตัวเองนะซึ่งทางพระเอกนั้นก็ได้ยอมแต่โดยดีพร้อมกับถามว่าพวกคุณต้องการอะไรกันแน่และทางหลวงพ่อก็ได้เล่าถึงตำนานของผู้กันได้ถูกปิดตัวไปตั้งแต่ยุคของราชวงศ์สงแล้วมันก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาอีกวันนี้มีโอกาสได้ดีเลยอยากจะขอคุยสักหน่อยนะพระเอกจนถึงกับอึ้งมาตั้งแต่ยุคโบราณขนาดนั้นเลยเหรอและทางหลวงพ่อยังได้เล่าถึงความแตกต่างมหาศาลระหว่าง7ปราชญ์เจ้าผู้กันว่ากันว่าสามารถใช้เปิดสุสานผู้กันได้อีกครั้งหากมีครบได้แล้วก็เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างกว่าที่เจ้าคิดไว้เลยล่ะโดยเฉพาะผู้กันปทุมเขียวก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยและหลังจากนั้นทางหลวงพ่อเหมือนจะรู้จักกับทางท่านปู่ของทางเสี่ยหลงอีกด้วยและก็ได้เล่าถึงเรื่องราวของทางท่านปู่ว่าครั้งก่อน20 ปีที่แล้วพวกเขาเคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันที่ตระกูลเหวยและพอเกิดปัญหาคือเรื่องทายาททางท่านปู่จึงได้ใช้เรื่องนี้ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านขัดแย้งและต่อสู้กันและหลังจากนั้นเขาก็ได้หายสาบสูญไปเลยล่ะแต่ว่ากันว่าเขากุมความลับของผู้กันปทุมเขียวไปอีกด้วยพระเอกที่ได้รู้ความจริงถึงกับด่าตาเท่าจิ้งจอกไปเลยว่าคนอย่างนี้มันอันตรายเหลือเกินนะแต่ในทันใดนั้นจู่ๆเหมือนหลวงพ่อจะสัมผัสได้ว่ามีใครมาที่นี่เขาจึงให้ทางจู่จื้อออกไปรับมือซาและเขาก็เดินตามไปทีหลังซึ่งดูเหมือนว่าคนที่มาจะไม่ใช่ใครแต่เป็นทางเหล่าเยี่ยนนั่นแหละเหล่าเยี่ยนได้เข้ามารับมือกับทางจู่จื้อซึ่งพระเอกก็ได้รีบห้ามเอาไว้ขอได้แล้วล่ะเขาเป็นพวกเดียวกับผมนะเขามีชื่อว่าเหล่าเยี่ยนพวกเดียวกันว่าแต่ทำไมนายถึงมาที่นี่ได้ล่ะซึ่งทางเหล่าเยี่ยนก็ได้บอกมาว่ากับนายโทรหาฉันไม่ใช่อย่างนั้นหรอและเรื่องที่คุยกันเมื่อกี้ฉันก็ได้ยินทั้งหมดเลยด้วยซึ่งพระเอกที่รู้อย่างนั้นเขาก็ได้รีบหยิบโทรศัพท์มาวางสายซะก่อนแล้วทางเหล่าเยี่ยนก็ได้ถามทางหลวงพ่อปีเตอร์ไปว่าแล้วผู้กันของผมเป็นผู้กันแบบไหนอย่างนั้นหรอช่วยบอกหน่อยได้ไหมซึ่งทางหลวงพ่อก็ได้ตอบมาว่าในร่างกายของคุณเยี่ยนคือผู้กันเขียนคิ้วของจ้างฉางยุคราชวงศ์ฮั่นผู้หญิงของจางฮางได้รับความบาดเจ็บจนเขียนคิ้วเสียรูปไปดังนั้นในแต่ละวันเขาจึงจะต้องบรรจงเขียนคิ้วให้กับนางซึ่งจู่ๆทางเหล่าเยี่ยนนั้นมันก็ได้ฟินหน้าแดงมาเลยล่ะเด็กจึงได้ตอบมาว่าผู้กันเขียนคิ้วอย่างนั้นหรอเหมาะกับหน้าดีนี่เปล่าหรอกฉันมันก็เป็นเพียงแค่ผู้ชายที่อบอุ่นเท่านั้นแหละและทางเหล่าเยี่ยนก็ได้พูดขึ้นมาว่าจริงสิเสี่ยวหลงให้ฉันเอาบางสิ่งบางอย่างมาให้นายดูเขาบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยด้วยและทันใดนั้นเหมือนจะมีใครบางคนเดินเข้ามาที่นี่อีกแล้วหลวงพ่อไม่รอช้ารีบกางบาเรียป้องกันเอาไว้และทำให้ทุกคนหายไปจากที่นี่และคนที่มานั้นก็ไม่ใช่ใครมันคือจูเกอร์ฉางชิ่งนั่นแหละมันในพาพร้อมกับชายสูทดำที่ใส่แว่นซึ่งทางเปียกก็สงสัยว่ามันมาที่นี่ทำไมนะหลังจากนั้นมันก็ได้โยนชายใส่สูทนั้นลงกับพื้นพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าที่นี่วิญญาณหนาแน่นดีนี่ไม่ผิดแน่และทางหลวงพ่อก็ได้พูดมาว่าที่นี่คือวัดฝ่าหยวนถังไถจงสร้างขึ้นมาเพื่อแม่ทัพที่สละชีวิตในสง
งครามเพราะฉะนั้นมันจึงมีวิญญาณอยู่มากมายและเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจุดพักศพชั่วคราวนะถึงแม้จะเป็นเรื่องที่โศกเศร้าแต่การทำให้พลังที่ไหลเวียนที่อยู่ในตัวนั้นปรากฏตัวออกมาน่ะจำเป็นจะต้องพึ่งสถานที่แบบนี้นี่แหละซึ่งทางจูเกอร์นั้นต้องการจะสังหารคนและก็ช่วงชิงผู้กันออกมาซึ่งมันไม่รอช้าเรื่องพิธีกรรมอย่างด่วนโดยการเอาบางสิ่งบางอย่างน่ะออกมาและก็ใช้อะไรสักอย่างน่ะครอบคลุมทางชายสูทดำเอาไว้ซึ่งนั่นน่ะทำให้เกิดพลังมหาศาลถามว่าพระเอกนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะและคิดว่าตัวเองคงจะต้องจบชีวิตแบบนี้สินะแต่ก่อนที่ทางไอจูเกอร์ฉางชิ่งน่ะมันจะได้ลงมือเสียบท้องของชายชุดสูทดำนั้นทางพระเอกน่ะไม่สามารถหยุดรอได้หรอกเขาจึงได้รีบเปิดเผยตัวเองออกมาทำเอาหลวงพ่อนั้นถึงกับเหงื่อตกเดี๋ยวก่อนสิทำไมถึงทำอย่างนี้กันเราแล้วทางไอจูเกอร์ฉางชิ่งเนี่ยมันก็ได้พูดมาว่าเด็กหนุ่มไม่คิดเลยนะว่านายจะมาอยู่ที่นี่ดีละจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกตามหาแล้วก็ได้จบตอนที่6ตอนที่7เปิดมาหลังจากได้ทางพระเอกน่ะเขาได้มาเจอกับจูเกอร์ฉางชิ่งอีกครั้งพวกเขาทั้งคู่ไม่รอช้ารีบปะทะคารมกันโดยด่วนไอจูเกอร์ฉางชิ่งน่ะมันจะไม่ยอมให้ผู้การตกทอดปฐมเขียวน่ะไปอยู่ในมือใครไปอันขาดในครั้งนี้แหละฉันจะได้ครอบครอง7ปราดเจ้าผู้การได้ถึง2ชิ้นในคราวเดียวนับว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียวล่ะสวรรค์เปิดทางให้จริงๆเลยนะซึ่งดูเหมือนว่าไอชายสูทดำน่ะมันก็จะมีผู้การ1ใน7ปราดเจ้าผู้การอยู่ด้วยเหมือนกันนี่นะนับว่าแข็งแกร่งเลยไม่ใช่น้อยและทางหลวงพ่อนั้นก็ได้พูดขึ้นมาว่ามิตรพูดไม่คิดเลยว่าตระกูลจูเกอร์จะตกต่ำถึงขั้นฆ่าคนชิงผู้กันกันแล้วนะซึ่งทางฉางชิงนั้นมาเถือโกรธจัดหุบปากไปซะแกจะไม่รู้เรื่องอะไรพระเอกจึงได้เรียกรวบรวมพลังและจะเข้าต่อสู้แต่เหมือนเขานั้นจะไม่สามารถควบคุมสมาธิของตัวเองได้จึงไม่สามารถใช้พลังผู้กันได้นะสิซึ่งทางจูเจอร์ก็ไม่มีทางเลือกเข้ามารับมือไว้ให้ก่อนและเขาน่ะก็ได้เข้าไปทำการต่อสู้กันแต่ตัวเขาเองก็มีอาจต่อสู้หรือต่อกรกับทางจูเกอร์ฉางชิงได้หรอกซึ่งในจังหวะนั้นหลวงพ่อก็ต้องเข้ามาช่วยอีกด้วยจูเกอร์นั้นถึงกับยิ้มออกมาเลยล่ะแม้นายจะไม่มีผู้กันแต่ว่าพรสวรรค์และฝีมือน่ะนับว่าไม่เบาเลยนะและทางจูเกอร์ฉางชิงก็ได้เข้ามารับมือกับจูจื้ออีกครั้งซึ่งในครั้งนี้จูจื้อจะทำให้มีดในมือของฉางชิงน่ะหลุดพ้นออกมาจากมือก่อนที่ไอริฟกระโดดเข้าไปอยู่ด้านหลังบาเรียของทางหลวงพ่อซึ่งทำให้ทางจูเกอร์ฉางชิงไม่สามารถต่อกรได้และเขาก็ได้ออกมาเตะเข้าไปเต็มหน้าท้องของทางฉางชิงอีกครั้งทำออกมาในเธอโกรธจัดและรีบระเบิดพลังมหาศาลออกมานี่นะมันจะจัดการพวกเขาในครั้งนี้ซะสิ่งนี้เป็นบทกวีที่ทรงพลังเป็นอย่างมากมันได้โจมตีเข้ามาถามว่าหลวงพ่อนั้นถืออากาศเลือดไปเลยล่ะซึ่งเหล่าเย็นนะจึงได้รีบเข้ามาทำการรักษาแต่พลังคูลดาวน์เขาน่ะเหมือนจะยังไม่กลับมาสินะแต่ทางไอจูเกอร์ฉางชิงน่ะมันจะไม่ยอมให้เสียเวลาเปล่ามันจะรีบทำการโจมตีซ้ำใหม่อีกรอบหลวงพ่อจึงได้ทุ่มพลังสุดชีวิตในการรับมือเอาไว้และเขาก็ได้บอกทุกคนน่ะรีบหนีไปจากที่นี่ก่อนแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันการหรอกเพราะทางไอจูเกอร์ฉางชิงน่ะมันได้โจมตีจนทำให้บาเรียของหลวงพ่อน่ะแตกละเอียดไปอีกแล้วหลวงพ่อนั้นได้ซุดลงไปกับพื้นเพียงเท่านี้ก็จบแล้วล่ะแต่ว่าในจังหวะความเป็นความตายนั้นจู่จือได้เข้ามารับมือการโจมตีไว้ให้ก่อนทำให้ทางพระเอกและทางหลวงพ่อน่ะรอดพ้นอันตรายมาได้ทางเหล่าเย็นไม่มีทางเลือกจึงได้รีบเข้าไปต่อสู้และจัดการแต่นั่นน่ะพลังของเขาไม่เพียงพอหรอกเขากลับถูกจัดการได้อย่างง่ายดายและในที่สุดพระเอกน่ะเขาก็ไม่มีใครให้ปกป้องอีกแล้วและในทันใดนั้นก่อนที่เขานั้นจะถูกจัดการน่ะทางชายชุดดำที่นอนแน่นิ่งอยู่มันได้จับมือทำพระเอกเพราะก็บอกว่าช่วยด้วยนะซึ่งทางจูเกอร์ฉางชิงได้เห็นอย่างนั้นน่ะมันถือว่าโกรธจัดงั้นเอาแกก่อนเลยละกันแล้วมันก็เลยกระโซกไส้ทางชายชุดดำนั้นถึงก็เลือดนองไปเลยล่ะพระเอกนั้นได้สั่นกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นและทางจูเกอร์ฉางชิงก็บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกเพราะคนต่อไปก็คือแกไงล่ะและในระหว่างที่พระเอกนั้นกำลังจะถูกจัดการทางเหล่าเยียนน่ะดูเหมือนว่าพลังของเขาจะกลับคูลดาวน์มาได้พอดีแต่มีเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นเขาน่ะจะเลือกช่วยใครดีเพราะว่าความสามารถของเขาน่ะสามารถทำให้ศัตรูนั้นกากเลือดและบาดเจ็บได้แต่เขาต้องเลือกสักอย่างหนึ่งว่าจะช่วยเหลือคนหรือจัดการกับเรื่องนั้นดีซึ่งผู้กันที่จูเกอร์ฉางชิงได้มาในตอนนี้น่ะคือผู้กันแต้มในนาวาดมังกรเป็นผู้กันที่สุดยอดมากๆเลยล่ะขนาดหลวงพ่อเองยังรู้จักเลยและในระหว่างที่เหล่าเยียนน่ะจะรีบเข้ามาทำการรักษาพระเอกไอจูเกอร์ฉางชิงน่ะก็ได้มาขวางซะก่อนแกคิดจะทำอะไรของแกน่ะมันได้จับทางเหล่าเยียนน่ะฟาดลงไปกับกำแพงแล้วก็ได้เตะพระเอกนั้นจนลอยละลิวแต่ว่าเหล่าเย็นไม่ยอมหรอกถึงแม้ว่าเขาจะต้องจบชีวิตแต่เขาก็ต้องจัดการกับมันซะถึงแม้ว่าจะมีพิษแต่ฉันขอมอบความตายให้แกก่อนเลยก็แล้วกันแล้วทางเหล่าเย็นน่ะก็ทำการแทงท้องของทางจูเกอร์ฉางชิงแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามองไม่เห็นแล้วนะเขาจึงได้แทงเข้าไปที่ด้านของผู้กันพอดีทำให้ผู้กันน่ะลอยละลิ้วขึ้นมาซึ่งจูเกอร์นั้นถือกับงงไปเลยล่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงได้รีบใช้พลังน่ะสะกดมันกลับเข้ามาอีกครั้งและพระเอกก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรนะเหล่าเยียนนี่
มันสกิลอะไรกันแน่น่ะฉันไม่เข้าใจเลยคิดว่าเป็นสกิลรักษาซะอีกแต่มันสามารถปลดล็อกได้ด้วยอย่างนั้นหรอซึ่งพระเอกก็ได้ที่บานบอกว่าดูเหมือนผู้การเขียนคิ้วน่ะจะมีพลังในการย้อนเวลาได้ด้วยนะซึ่งมันน่ะสุดยอดมากๆเลยล่ะซึ่งทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นก่อนหลังที่จะสัมผัสกับคนหรือวัตถุอย่างนี้เองเหรอมันจะทำให้ทุกอย่างน่ะกลับคืนสู่สภาพเดิมฉันนึกว่ามันเป็นเพียงแค่เวทรักษาเท่านั้นนะและในระหว่างนั้นเองไอ้ฉางชิงน่ะมันก็ได้ดึงตัวพระเอกออกไปแล้วก็กระทืบเข้าไปเต็มหน้าอกของทางพระเอกเลยล่ะพระเอกจึงได้รีบเล่นพลังและพร้อมที่จะจัดการกับมันซะแต่มันก็ไม่ยอมหรอกมันได้ทำการคิดจะจัดการพระเอกแต่นั่นน่ะดูเหมือนว่ามันจะเสียท่าและพลาดท่าทำให้พลังของมันนั้นโจมตีไปโดนทางผู้กันแล้วก็ทำให้ผู้กันน่ะพุ่งตรงมาแทงทะลุทางพระเอกเอาไว้และในตอนนี้น่ะทำให้ทุกคนนั้นตกใจเข้าไปใหญ่เพราะจู่ๆพระเอกน่ะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีผู้กันถึง2 อันในตัวคนเดียวนี่นะนับว่าเป็นเรื่องที่อัศจรรย์อย่างมากและทันใดนั้นพระเอกเขาก็ได้เริ่มรวบรวมพลังแล้วก็เริ่มใช้ผู้กันอันที่2ของเขาทำเอาทางไอ้จูเกอร์ฉางชิ่งน่ะถึงก็ตกใจไปเลยแล้วก็เลยมีมังกรขนาดยักษ์ปรากฏตัวออกมาซึ่งพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าหรือจะให้ฉันเอาผู้กันทะลวงเมคาของแกมาด้วยเลยดีไหมล่ะและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ปล่อยมังกรโจมตีทางจูเกอร์ฉางชิงซึ่งนั่นนะทำให้จูเกอร์นั้นถึงก็ตกใจกลัวและก็รีบหนีออกจากที่นี่ซะก่อนซึ่งเหล่าเยียนก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้แต่ดูเหมือนเมื่อกี้น่ะทางพระเอกน่ะเพียงแค่หลอกเท่านั้นนั่นไม่ใช่ผู้กันด้านที่2หรอกแต่เป็นพลังของผู้กันด้านแรกของเขาต่างหากล่ะเขาน่ะไม่รู้วิธีใช้ผู้กันด้านที่2เลยด้วยซ้ำและไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีน่ะแบบนี้นับว่าเป็นเรื่องที่แย่สุดเลยล่ะแต่ไงซะก็รอดมาได้อย่างหุดหวิดเลยล่ะนะและทางหลวงพ่อก็ได้ขอตรวจชีพจรทางพระเอกก่อนว่าในตอนนี้น่ะเหมือนพระเอกจะมีผู้กันแต้มนายตาอยู่ในตัวขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วด้วยนี่นะนับว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยล่ะไม่เคยมีใครครอบครองวิญญาณผู้กัน2 ด้านมาก่อนเลยนะทางเหล่าเยียนที่รู้อย่างนั้นเขาจึงได้บอกว่าหรือว่าพระเอกน่ะเป็นคนที่ถูกเลือกอย่างนั้นสินะแต่ว่าดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะพลังผู้กัน2 ด้านน่ะมักจะดูดซับพลังของตัวเองและในที่สุดคนนั้นก็จะตายไงล่ะซึ่งพระเอกนั้นถึงกับเศร้าใจเพราะตัวเขาน่ะเพียงแค่ถูกลากมาเท่านั้นแค่ผู้กันด้านเดียวก็ทำเอากากระวดแล้วล่ะนี่มีถึง2 ด้ามอีกแถมยังจะต้องมาตายอีกแบบนี้ไม่ว่าจะโดนเพ่งเล็งหรืออยู่ไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ตายอยู่ดีนะสิและในจังหวะที่พระเอกกำลังเศร้าใจอยู่ทางเหล่าเยียนน่ะก็เลยนึกอะไรบางอย่างออกและเขาก็ได้หยิบของที่ทางเสี่ยวหลงฝากไม้กับทางพระเอกนั้นออกมาซึ่งหลังจากพระเอกได้เปิดอ่านมานานดูเหมือนว่านี่จะเป็นวิธีถอนคำสาปเกี่ยวผู้กันแหละนะทางปู่ของทางเสี่ยวหลงน่ะเขาได้รู้วิธีแล้วซึ่งข้างในนั้นเหมือนจะเป็นบทกวีอะไรบางอย่างซึ่งหลวงพ่อนั้นก็ได้ขอดูซะก่อนนี่มันไม่คิดเลยนะว่าจะมีวิธีไขปริศนาได้นะหลวงพ่อไม่รอช้าได้รีบแนะนำวิธีการให้กับทางพระเอกไปซึ่งมันจะมีโอกาสสำเร็จสูงเลยทีเดียวล่ะเอาล่ะเราแยกแยะก็ออกตามหาสถานที่นั้นก็เลยจะดีกว่านะซึ่งสถานฝังผู้กันน่ะ2 แห่งอยู่ที่วัดหยงซินและอาสมละวี่เทียนซึ่งพวกเขาจะได้ทำการแยกย้ายกันส่วนทางพระเอกน่ะเขาจะไปกับทางหลวงพ่อแล้วก็ทางเหล่าเยียนจะไปกับทางจู่จื้อซึ่งหลังจากนั้นหลวงพ่อก็ได้พาพระเอกน่ะมาณสถานที่อะไรบางอย่างซึ่งทางพระเอกนั้นถึงกับงงไปเลยนี่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวงั้นหรอดูเหมือนจะไม่ใช่อย่างนั้นทางหลวงพ่อน่ะได้พาพระเอกมาหาทางคุณอาของเขาซึ่งนั่นจะเป็นเพราะว่าเขาต้องการเข้าพบกับเจ้าสำนักยังไงล่ะซึ่งทางคุณอาก็ไม่รอช้าแถมยังดีใจที่ทางหลวงพ่อน่ะกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดตัวเองอีกด้วยและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ถูกพาตัวมาพบกับท่านเจ้าสำนักและเราก็ได้รู้เลยว่าแท้ที่จริงแล้วหลวงพ่อปีเตอร์น่ะเป็นลูกชายของท่านเจ้าสำนักนี่แหละทำเอาพระเอกนั้นตกใจเลยอึ้งไปมากกว่าเดิมและหลังจากนั้นทางพระเอกน่ะก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดพร้อมกับโชว์วิญญาณผู้กันทั้ง2 ด้ามให้กับทางท่านเจ้าสำนักได้ดูซึ่งท่านเจ้าสำนักที่เห็นอย่างนั้นน่ะถึงกับตาลุกวาวไปเลยล่ะพอโดยทั่วไปแล้วไม่เคยมีใครใช้วิญญาณผู้กันได้2 ด้ามเลยนะซึ่งพระเอกเองก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีแล้วตัวพระเอกน่ะเขาอาจจะมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่นก็ได้หากเจ้าใช้มันให้ดีแล้วก็มันจะเสริมทำให้เจ้าน่ะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยล่ะแต่ทางหลวงพ่อก็ได้บอกมาว่าทางพระเอกน่ะเขาเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มธรรมดาที่ถูกลากเข้ามาพัวพันเท่านั้นเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยพวกเราควรจะหาวิธีการช่วยเขาโดยการถอนเอาผู้กันทั้ง2ออกมาดีกว่านะแต่หลังจากที่ทางพ่อของทางหลวงพ่อได้ฟังอย่างนั้นน่ะเขาจึงไม่รอช้ารีบทำการจับกลุ่มทั้งคู่ไว้อย่างไวเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วคงไม่อาจปล่อยให้หลุดมือมาได้ซึ่งเขาได้จับตัวทางพระเอกพร้อมๆกับลูกชายของเขาถึงแม้ว่าหลวงพ่อจะไม่อยากเชื่อก็เถอะและก็ได้รีบพูดจาขอร้องทางท่านพ่อมาแต่ท่านพ่อก็ไม่สนใจอยู่ดีถึงแม้ว่า
จะเป็นการเสียมารยาทก็เถอะแต่ช่วยชีวิตของตู้ฝูเขาเลื่อมใสในตัวหลี่ไปเป็นที่สุดเลยล่ะเวลานี้ผู้กันทั้งคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งมิอาจปล่อยให้หลุดมือและให้ใครมาชุบมือเปิดไปได้เป็นอันขาดและหลังจากนั้นทางหลวงพ่อแล้วก็ทางพระเอกน่ะก็ได้ถูกรากไม้หรืออะไรบางอย่างครอบคลุมไปทั่วทั้งตัวก่อนที่ทางหัวหน้าสำนักหรือพ่อของหลวงพ่อน่ะได้เดินทางออกมาพักผ่อนแล้วก็ปล่อยให้ทั้งคู่น่ะจมอยู่ตรงนั้นนั่นแหละดูเหมือนว่าท่านเจ้าสำนักในตอนนี้น่ะอาการเขาจะร่อแร่ไปอย่างมากและไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะตายในที่สุดน่ะมีแต่จะต้องทำอย่างนี้เท่านั้นเพื่ออนาคตของตระกูลของเขาแต่ทางท่านอาน่ะก็ได้พูดห้ามเอาไว้ถึงแม้วันนั้นจะเป็น7 ปราชญ์เจ้าผู้กันก็เถอะแต่ว่าการทำแบบนี้น่ะมันไม่ถูกนะท่านพี่ถึงแม้จะทำให้ตระกูลร่ำรวยขึ้นมาได้แต่ว่านะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องอยู่ดีเพราะฉะนั้นทางท่านอาน่ะจึงอยากให้ท่านเจ้าตระกูลน่ะลองคิดไตร่ตรองเรื่องนี้ให้ดีซะและเขาก็ได้เดินออกมาและหลังจากนั้นสักพักทางท่านเจ้าสำนักน่ะก็ได้กลับมาพวกของพระเอกพร้อมกับปลดพันธนาการพระเอกให้แล้วก็ได้บอกมาว่าหลังจากที่ฉันได้ไตร่ตรองสักพักฉันได้รู้ว่าเรื่องที่ฉันทำน่ะมันไม่ควรอย่างยิ่งเราควรจะปล่อยให้คนหนุ่มสาวน่ะจัดการที่เหลือกันเอาเองเพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นการไถ่โทษฉันจะบอกวิธีการใช้งานผู้การแต้มนายตาที่แท้จริงให้กับนายเองและทันใดนั้นเขาก็หยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาซึ่งพระเอกก็ไม่รอช้าจำเป็นจะต้องใช้เขียนสินะเขาได้เรียบผู้การนายตาออกมาแล้วมันก็เริ่มทำการเขียนอะไรบางอย่างลงไปในกระดาษซึ่งนี่นะมันมีพลังในการทำนายอนาคตหากชีวิตพบเจอกับอุปสรรคสามารถอาศัยมันชี้แนะแนวทางในการหลีกเลี่ยงได้แต่ว่านะมันมีข้อเสียอยู่เพราะทุกครั้งที่ใช้มันนะชีวิตของผู้ใช้ก็จะสั้นลงเรื่อยๆด้วยซึ่งพระเอกที่รู้อย่างนั้นถึงก็ไม่อยากใช้เลยล่ะทำไมไม่รีบบอกมาให้ไวกว่านี้หน่อยล่ะแบบนี้ยิ่งได้บั่นทอนชีวิตตัวเองชัดๆใช่เลยล่ะอายุขัยของนายก็จะสั้นลงเรื่อยๆหากนายใช้มันล่ะนะแต่ว่าในบางครั้งเราก็จำเป็นจะต้องวัดดวงกันซึ่งหลังจากนั้นผู้กันก็ได้ทำการเขียนบทกวีจนเสร็จซึ่งบทกวีนี้เป็นบทกวีฝั่งผู้กันไม่ใช่อย่างนั้นหรอซึ่งดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละหลวงพ่อได้เดินเข้ามาและขอดูด้วยและทางท่านเจ้าสำนักก็ได้บอกว่าผู้กันดำนั้นน่ะเพียงแค่แนะนำแนวทางอนาคตที่ดีที่สุดให้เท่านั้นส่วนเรื่องที่เหลือจะทำเช่นไรน่ะก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้เองอย่างนั้นหรอแต่น่าเสียดายที่อายุขัยจะต้องเสียไปเนี่ยสิและหลังจากที่ทางท่านเจ้าสำนักได้แนะนำทุกอย่างเสร็จจู่ๆร่างกายเขาก็รู้สึกเปลี่ยนไปและเขานั้นก็ได้เจ็บปวดรวดร้าวแล้วก็ได้เสียชีวิตลงไปในที่สุดท่ามกลางความตกใจของทางหลวงพ่อได้รีบทำการช่วยเหลือและวัดชีพจรของทางท่านพ่อแต่กลับพบว่าท่านพ่อน่ะเขาไม่หายใจเร็วล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่7ตอนที่8เปิดมาหลังจากที่ทางพ่อของทางหลวงพ่อนะได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งในทันใดนั้นก็ได้มีแม่บ้านคนหนึ่งน่ะเดินเข้ามาเห็นพอดีพร้อมกับคิดว่าทางหลวงพ่อและทางพระเอกน่ะเป็นคนสังหารเจ้าตระกูลสำนักเธอจึงได้รีบวิ่งออกไปและขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปซะแล้วล่ะในตอนนี้หากให้แก้ตัวก็คงจะแก้ตัวไม่ทันอธิบายไปก็เปล่าประโยชน์แต่ว่านะดูเหมือนจะมีคนจัดฉากในเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะจำเป็นจะต้องหาเรื่องราวทั้งหมดว่าใครกันแน่นะที่เป็นคนจัดฉากในเรื่องนี้และหลวงพ่อก็เลยบอกให้ทางพระเอกน่ะตามเขามาซะซึ่งเขาได้พาพระเอกมาที่ธงบรรพชนของตระกูลเหวยซึ่งที่นี่น่ะมันจะมีประตูลับอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่ด้วยแถมด้านในนี้ยังมีผู้กันอีกมากมายซึ่งทำเอาให้พระเอกก็สงสัยไปเลยว่าทำไมทั้งได้มีผู้กันมากมายถึงขนาดนี้ในตอนที่ทางชินอี้น่ะบุกเข้ามาที่นี่ทำไมถึงไม่เอามาทั้งหมดกันล่ะซึ่งทางหลวงพ่อก็ได้พูดกันมาว่าบางทีแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเอาไปไม่ได้ต่างหากล่ะหรือไม่ก็มีอะไรให้ต้องเร่งรีบจึงจำเป็นจะต้องหนีจากที่นี่และหลวงพ่อกับทางพระเอกน่ะก็ได้บุกทะลวงเข้ามาเรื่อยๆจนได้มาเจอกับสุสานหนึ่งซึ่งนี่นะดูเหมือนว่าอาจจะมีทางไปต่อก็ได้นะแล้วมันได้มีผู้กัน2 แท่งที่แขวนอยู่บนโต๊ะหลังจากที่พวกเขาเข้ามาถึงนั้นผู้กันก็เริ่มมีปฏิกิริยากับแสงไฟฉายของโทรศัพท์พระเอกจึงทำให้มันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ได้บุกโจมตีใส่ทางหลวงพ่อและก็ทางพระเอกเลยล่ะซึ่งนี่นะดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกแล้วและทางหลวงพ่อก็ได้ซุบซิบอะไรบางอย่างให้กับพระเอกแล้วก็บอกให้พระเอกน่ะรีบทำตามที่เขาสั่งซะพระเอกไม่รอช้ารีบใช้พลังผู้กันของเขาและจะทำการชำระล้างซะหลังจากนั้นก็ได้มีระฆังปรากฏออกมาซึ่งมันได้ส่งเสียงกึกกังวานทำให้เหล่าปีศาจ2 ตนนี้นะถึงกับหูแทบแตกเวลาแล้วพระเอกก็ได้เข้ามาโจมตีมันซึ่งนี่นะโคตรจะเท่สุดๆไปเลยเขาได้ทำการจัดการพวกมัน2 ตัวได้อย่างง่ายดายแล้วก็ควบคุมการบ้าคลั่งของผู้กัน2 ตัวนี้ซึ่งหลวงพ่อก็ได้แงนขึ้นไปมองบนฟ้าพร้อมกับได้เห็นกระบนกำแพงนะได้มีตัวอักษรสลักอยู่มากมายเลยทีเดียวดูเหมือนจะเป็นผลงานที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากแต่ก็ไม่รู้ความหมายของมันอยู่ดีนะและพระเอกก็ได้พูดอะไรบางอย่างทำให้ทางหลวงพ่อนะฉุดคิดอะไรขึ้นมาได้ทางพระเอกได้พูดถึงแผนการทางหลวงพ่อว่าให้ใช้เสียงซ่อนการเคลื่อนไหวของตัวเขา
แล้วก็ทำให้เขานั้นจัดการกับสัตว์ประหลาดพวกนี้มาได้นับว่าสุดยอดมากเลยล่ะซึ่งทำเอาหลวงพ่อนั้นถึงกับกุมหัวไปเลยดูเหมือนว่าความทรงจำมันจะเลือนลางนะเพราะคำตอบไม่เพียงอยู่ในเนื้อหาตัวอักษรแต่ยังอยู่ในลักษณะของตัวอักษรอีกด้วยต้องมองจากมุมที่เขียนผู้กันถึงจะเข้าใจและพบทางที่ถูกต้องหลังจากนั้นทางหลวงพ่อก็ได้ค้นพบถึงประตูบานต่อไปซึ่งดูเหมือนว่ามันจะซ่อนอยู่ใต้โต๊ะนี่แหละหลวงพ่อได้ทำการด้านมันออกแล้วก็ได้พบทางไปต่อจนได้ซึ่งด้านในก็จะมีผู้กันมากมายเลยทีเดียวแต่ว่านะยังมีผู้กันที่อันตรายมากถึงขนาดนี้ทำไมทางชินอีถึงไม่เอาไปให้หมดล่ะแล้วพวกเขาก็ได้ทำให้เห็นถึงรอยฟาดฟันเหมือนเป็นการต่อสู้ตอนแรกพระเอกคิดว่าบางทีแล้วขอเพียงแค่ต้องการหาทางออกเท่านั้นพอรอยดาบนี้น่ะมันเหมือนกับรอยดาบของทางชินอีที่เคยต่อสู้กับเขาก่อนหน้านี้ซึ่งมันจะมีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะแต่ว่านะสิ่งที่น่าสงสัยก็คือดูเหมือนว่ารอยฟันน่ะมันจะมีส่วนที่ขาดหายไปเหมือนทางชินอีน่ะพยายามจะทำลายอะไรบางอย่างหรือไม่แน่นะด้านหลังกำแพงนี้อาจจะมีอะไรหรือกลไกอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้และทางพระเอกที่รู้อย่างนั้นเขาไม่รอช้ารีบใช้พลังผู้กันของเขาทำหินวิมานสวรรค์โจมตีและเปิดทางออกซึ่งทำเอาหลวงพ่อนั้นถึงกับไปเลยและหลวงพ่อก็ได้บอกให้ทางพระเอกน่ะรีบดิ่งตรงเข้าไปต่อเธอดีละแล้วพวกเขาก็ได้เดินเข้าไปเรื่อยๆและในที่สุดก็ได้มาพบกับทางออกจนได้ซึ่งหลวงพ่อก็ได้บอกแยกย้ายทางพระเอกตรงนี้นี่แหละเพราะว่าตัวเขานั้นยังจำเป็นมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องจัดการที่นี่อยู่จึงไม่สามารถไปกับทางพระเอกได้นะแล้วก็ทางหลบหนีในที่นี่นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเพราะดูเหมือนจะไม่มีใครรู้จักนอกจากผู้นำตระกูลเท่านั้นผู้นำตระกูลได้เป็นคนสร้างที่นี่ขึ้นมาแถมยังได้สร้างทางลัดเอาไว้ให้ตัวเองหนีส่วนเหตุผลว่าทำไมหลวงพ่อถึงได้รู้ได้นั้นทางหลวงพ่อก็ไม่ได้บอกอะไรมาแล้วหลังจากนั้นทางพระเอกนะเขาก็ได้กลับมาพักผ่อนแถมยังรำคาญเสียงของทางเหล่าเยี่ยนอีกด้วยมันนั้นได้กลนโคตรดังไปเลยล่ะทางพระเอกนั้นถึงกับนอนไม่หลับและเขาก็ได้พยายามถามถึงผู้กันนายนาที่อยู่ในตัวน่ะว่าให้ช่วยหาวิธีแก้ทางออกให้กับเขาหน่อยสิแต่ดูเหมือนว่าผู้กันน่ะมันจะไม่ได้เขียนอะไรลงไปซึ่งทางพระเอกนั้นถึงกับไปเลยล่ะทั้งที่เขาสูญเสียพลังชีวิตไปนะแต่กลับไม่รู้อะไรเลยเนี่ยสิน่าเศร้าใจสุดๆแต่ในจังหวะนั้นพระเอกก็ได้หวนนึกถึงทางเสี่ยวหลงสาวสุดที่รักของเขาในตอนที่อยู่ด้วยกันน่ะมันมีความสุขไปอย่างมากแต่ในตอนนี้น่ะมันได้พังทลายไปเป็นที่เรียบร้อยและทางเหล่าเยียนก็ได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าเลิกหงุดหงิดได้แล้วล่ะถึงทางปีเตอร์จะไปตรวจสอบเรื่องราวของตระกูลเหวยแต่นั่นน่ะก็ยังมีฉันกับจู่จื้ออยู่นะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนายจะได้ทำการถอนผู้การจากตัวอย่างแน่นอนในตอนนี้น่ะเราควรจะพักผ่อนอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องยุ่มยิ้มต่างๆน่ะปล่อยให้ทางหลวงพ่อนั้นจัดการไปก็พอซึ่งหลวงพ่อนั้นได้ไปหาวิธีการตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการถอนมนทินและก็เรื่องผู้การของทางพระเอกเขาได้ไปตรวจสอบต่อที่อาสมและวิเทียนซึ่งที่นั่นน่ะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสำคัญอยู่ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้น่ะเราไม่ควรจะมาเหยาะแย่และก็พักผ่อนได้แล้วล่ะซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยอยู่นั้นเหมือนจะมีชายชุดดำน่ะกำลังแอบส่องทางพระเอกอยู่อีกด้วยดูเหมือนว่าพวกมันน่ะต้องการแต้มนายนาหรือผู้การอีกอันนึงที่อยู่ในตัวของพระเอกซึ่งคนพวกนี้น่ะก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางลูกน้องของทางจูเกอร์ฉางชิงนี่แหละซึ่งเหตุผลที่ลูกน้องของทางฉางชิงได้ออกตามหาทางผู้การอีกอันที่อยู่ในตัวพระเอกนั่นก็เพราะว่าพวกเขาน่ะสงสัยว่าทางพระเอกน่ะเป็นคนที่ฆ่าอาจารย์ฟางหรือคนที่ถือครองผู้การอันนี้ก่อนหน้านี้นั่นแหละแล้วภาพก็ตัดมาหลังจากนั้นในตอนนี้น่ะเขาได้เดินทางมาที่วัดเพื่อทำการตรวจสอบอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้การของเขาแล้วนะซึ่งเขาได้มุ่งตรงมาที่ป้ายหินที่อยู่หลังวัดซึ่งที่นี่แหละอาจจะมีคำตอบบางอย่างที่พวกเขาต้องการอยู่ก็ได้แต่หลังจากที่มาถึงนั้นจู่ๆพระเอกน่ะเขาก็ได้สัมผัสถึงปีศาจอะไรบางอย่างทำเอาเขานั้นถึงก็ปวดหัวไปเลยล่ะแต่เพื่อนๆอีก2คนนั้นกลับไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นและในระหว่างนั้นจู่ๆก็เลยมีใครบางคนบุกโจมตีเข้ามานั่นก็คือพวกของทางจูเกอร์นั่นแหละพวกมันได้บุกเข้ามาพร้อมที่จะสังหารพระเอกเต็มที่ซึ่งแม่สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าจูเกอร์สื่อจิวเธอนั้นมาเพื่อหมายปองเอาชีวิตพระเอกที่เพิ่งอาจสังหารอาจารย์ของเขาส่วนทางเหล่าเยียนน่ะที่คิดจะเข้าไปช่วยกลับถูกไอ้แว่นชุดดำอีกคนนึงอ่ะเข้ามาขวางอุปสรรคเอาไว้นี่นะเดี๋ยวฉันจะจัดการเองเธอมุ่งเน้นไปจัดการคนที่พรากชีวิตอาจารย์ของพวกเราซะซึ่งทำเอาเหล่าเยียนนั้นถึงกับไปเลยล่ะเดี๋ยวก่อนสิพวกนายมาหาเรื่องผิดคนแล้วล่ะแต่จู่ๆทันใดนั้นพลังของทางเหล่าเยียนน่ะก็ได้ปรากฏออกมาซึ่งเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่น่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ดูเหมือนว่าผู้การของทางเหล่าเยียนน่ะจะตอบรับกับทางผู้การของทางไอแวนทำให้เกิดเป็นโดมแห่งจิตวิญญาณขนาดใหญ่ออกมาแล้วพวกเขาก็ได้ถกเถียงกันข้างในต่างๆนานาเกี่ยวกับว่าใครเป็นคนที่ถูกที่ผิดและใครเป็นคนที่หัวดีและแข็งแกร่งมากกว่ากันถึงจะเป็นผู้ที่ชนะและสามารถออกไปจากที่นี้ได้ส่วนทางพระเอกน่ะเขาก็ยังคงหลบหนีอยู่เพราะทางจูเกอร์สื่อจิ๋วน่ะเธอนับว่าแข็งแกร่งนั้นไม่ใช่น้อยถึงแม้พระเอกจะพูดไปมากมายก็เถอะว่าเขาน่ะไม่ใช่คนที่ฆ่าอาจารย์ของเธอแต่เธอก็ไม่ฟังอยู่ดีน่ะไม่ว่ายังไงผู้กันก็อยู่ในมือของแกนั่นแหละแล้วเธอก็ได้โจมตีใส่พระเอกเรื่อยๆพระเอกนั้นได้แต่หลบหนีและเขาก็ได้เริ่มใช้ตวัดกระบี่
ทะลุเมคากลายเป็นกระบี่เล่มหนึงออกมาแต่ดูเหมือนว่าพลังกระบี่น่ะจะอ่อนแอมากเกินไปไม่สามารถต่อกรกับจูเกอร์สื่อจิ๋วได้หรอกนะและทางสื่อจิ๋วนั้นก็ได้โจมตีใส่พระเอกมาเรื่อยๆพระเอกก็ได้รีบสร้างเกราะเอาไว้แต่มันก็ไม่เพียงพออยู่ดีเขาได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสไปด้วยในตอนนี้และสื่อจิ๋วก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าตอนนี้นะยอมแพ้ซะเถอะรวมถึงเพื่อนของนาย2 คนด้วยไม่มีทางเอาชนะพวกฉันได้หรอกและในทันใดนั้นพระเอกก็ได้ใช้จังหวะในตอนที่สื่อจิ๋วนั้นเผลอและก็รีบสร้างหมอกควันมหาศาลขึ้นมาหวังจะโจมตีเธอในขณะที่เธอน่ะทัศนวิสัยไม่ดีแต่นั่นนะไม่ใช่ปัญหาหรอกเธอได้ทำการหลับตาและก็เรียกผู้กันออกมาพร้อมกับพุ่งเข้าไปโจมตีสถานที่ที่ทำพระเอกนั้นอยู่ซึ่งพระเอกนั้นถึงก็เกือบจะแพ้อีกแล้วและเขาก็ได้เรียกมังกรน้ำและก็รีบบินหนีไปแต่ทางสื่อจิ๋วน่ะไม่ยอมหรอกเธอได้เรียกหอออกมาและก็โจมตีมังกรน้ำของทางพระเอกซึ่งดูเหมือนว่าอาวุธของเธอน่ะจะเป็นพอยซันหรือเป็นพิษอีกด้วยพระเอกนั้นถึงกับร่วงลงมานอนกองกับพื้นสถานการณ์ในตอนนี้น่ะนับว่ายังใหญ่สุดๆส่วนทางเหล่าเยียนกับทางไอแว่นน่ะมันได้แข่งกันท่องกลองอย่างมากมายว่ากลองของใครนั้นจะมีพลังและแข็งแกร่งกว่าคนอื่นแต่ดูเหมือนว่าทางเหล่าเยียนน่ะเขาจะมีพลังจิตวิญญาณที่มากมายมากกว่าจึงทำให้เขาสามารถเอาชนะและเป็นคนที่สั่งการโลกแห่งนี้และหลังจากนั้นโลกในโดมนั้นก็ได้แตกออกซึ่งทำไอแว่นนั้นถึงก็กากเลือดใหญ่เลยล่ะและทางเหล่าเยียนก็ได้ขิงมาว่าคราวหลังก็อย่าเล่นแดนจิตวิญญาณอะไรแบบนี้อีกล่ะมันไม่คุ้มหรอกนะส่วนทางเพลงในตอนนี้น่ะเขากำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดโดยที่ไม่มีใครยอมใครเลยเพราะทางสื่อจิ๋วน่ะเธอจะโคตรเก่งไปเลยวุ้ยแล้วในระหว่างนั้นเองจู่ๆก็ได้เริ่มมีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นปีศาจหรือเสียงที่ทางพระเอกน่ะได้ยินก่อนหน้านี้มันได้ระเบิดพลังออกมาอย่างบ้าคลั่งเลยล่ะทุกคนนั้นได้แต่แดกว่านี่น่ะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แล้วก็ได้จบตอนที่8ตอนที่9เปิดมาในตอนนี้ปีศาจสีม่วงใหญ่ยักษ์น่ะมันได้อาละวาดอย่างเต็มที่ซึ่งมันนั้นได้รวบรวมพลังผู้กันต่างๆมากมายมารวมตัวอยู่ในตัวของมันและได้ระเบิดพลังออกมาแล้วตอนนี้มีเพียงแต่ต้องเอาผู้กันน่ะออกมารับมือเอาไว้แต่ว่านะนี่นะมันเป็นบอสชัดๆไม่มีใครสามารถเอาชนะมันได้หรอกแล้วมันก็ได้เริ่มโจมตีทุกคนอันดับแรกนะทางปีศาจตัวนี้ได้เริ่มโจมตีทางจูเกอร์สื่อจิ๋วซึ่งจู่ๆผู้กันในนาในตัวของพระเอกน่ะก็ได้เข้ามาช่วยและทำการรับมือเอาไว้ให้ถามว่าทางพระเอกนั้นถึงกับงงไปเลยล่ะว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ล่ะโดยเฉพาะทางสื่อจิ๋วแล้วนะเธอได้ตบหน้าทางพระเอกนะอย่างเต็มแรงไปเลยล่ะเพราะเข้าใจผิดว่าพระเอกนะที่จะทำอะไรเธอน่ะสิแต่หลังจากที่เธอได้รู้ความจริงเธอได้ถึงกับอึ้งแต่ก็ไม่ได้พูดขอโทษอะไรพระเอกไปหรอกนะซึ่งเธอนั้นถึงกับร้องไห้ออกมาเลยล่ะเพราะคิดถึงอาจารย์ของเธอเพราะอาจารย์ของเธอน่ะเป็นคนที่ใช้ผู้กันอันนี้เมื่อก่อนเธอยังไงล่ะดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของทางอาจารย์น่ะยังคงหลงเหลืออยู่ในผู้กันอันนี้ทำให้ผู้กันในตาน่ะถึงได้ออกมาและปกป้องเธอไว้พระเอกนั้นก็ได้แต่อึ้งแล้วทางปีศาจตัวนี้น่ะมันได้เริ่มโจมตีไปมั่วแล้วล่ะทุกคนจึงได้เข้ามารวมตัวกันและก็รีบวิ่งหนีออกไปก่อนซึ่งรวมถึงทางพระเอกด้วยแหละนะและทางปีศาจน่ะมันก็ได้ระเบิดพลังออกมาและอีกทางหนึ่งทางจูเกอร์ฉางชิงน่ะที่ได้เข้ามาต่อสู้กับทางจูจื้อจู่ๆทั้งคู่ก็ได้โดนใครจัดการและแช่แข็งเอาไว้ซึ่งนี่นะจะเป็นสถานการณ์ที่ย่ำแย่เลยเหมือนกันส่วนพระเอกน่ะเขาได้รีบวิ่งหนีเพราะมากางบาเรียไว้แต่ดูเหมือนว่าไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีสักเท่าไหร่เขาก็ดันถูกย้อนกลับมาและกลับมาอยู่ที่จุดเริ่มต้นทำมาพวกเขานั้นถึงก็แดกไปเลยล่ะดูเหมือนว่าปีศาจตัวนี้น่ะมันได้กางค่ายกลเอาไว้ทำให้ไม่มีใครสามารถหลบหนีจากที่นี่ได้ซึ่งหลังจากพวกเขาทั้ง4ได้วิ่งกลับมาและมารวมตัวอีกครั้งแบบนี้น่ะมันก็เหมือนหนีเสือป่าจระเข้เลยนะสิเราคงจะต้องทำอะไรกับบอสตัวนี้เอาไว้ซึ่งทางพระเอกก็ได้หันไปมองหน้ากับทางสื่อจิ๋วทั้งคู่ได้มองหน้ากันอย่างโหดเหี้ยมกันเลยล่ะพระเอกได้ถามมาว่ามองอะไรของเธอกันน่ะฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะแต่ใครล่ะจะเชื่อและจู่ๆทางไอแว่นน่ะมันจะเริ่มเปิดใช้ผู้กันของมันในตอนนี้เอาเป็นว่าเรานะมารวบรวมพลังวิญญาณและสร้างเป็นโลกไว้ก่อนนะมันไม่มีทางเลือกแล้วล่ะและทางไอแวนก็ได้เข้ามาในผู้กันในตาของทางพระเอกและก็เริ่มรวบรวมและล้อมพลังเอาไว้ทำให้โลบาเรียนะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมนี่เป็นการล้อมรวมพลังจิตวิญญาณเข้าด้วยกันสินะซึ่งทางสื่อจิ๋วนั้นก็ไม่มีทางเลือกเธอนะก็เอาด้วยละกันและเธอก็ได้เริ่มใช้พลังของเธอนะรวบรวมพลังและเธอก็ได้ใช้ผู้กันของเธอนะเข้ามาร่วมสร้างบาเรียส่วนทางเหล่าเยียนนะเขาก็จะเอาด้วยเขาได้ฟังคำแนะนำจากไอแวนและก็เริ่มทำตามซึ่งอันดับแรกนะจะต้องให้ผู้กันในตาของพระเอกนะเป็นจุดศูนย์กลางซะก่อนแล้วก็ทำให้เวทมนต์รักษาทั้งหมดนะไหลเวียนเข้าด้วยกันแต่ว่าแค่นี้นะเหมือนจะไม่น่าพอหรอกนะพระเอกจึงได้บอกว่างั้นเขาขอลองอะไรหน่อยละกันเขาจะใช้ผู้กันปทุมเขียวนะในการสร้างบาเรียแล้วก็ช่วยเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าผู้กันในตาน่ะมันจะไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นและดูเหมือนว่าไอแวนนั้นจะเริ่มสัมผัสได้แล้วว่าหรือว่าวิญญาณร้ายตัวนี้นะคือเปี้ยนฉายสิทธิ์หลวงจีนจือหยงซึ่งดูเหมือนว่าในตอนที่เขายังเป็น
มนุษย์อยู่เขานั้นได้ถูกหลอกใช้อย่างสารพัดแล้วก็ได้ตายไปและกลับมาอยู่ในภพนี้ซึ่งสรุปง่ายๆก็ว่าตัวเขานะโดนหลอกใช้และโดนหักหลังจนกลายตัวเองนั้นคลั่งและกลายเป็นบ้าไปในที่สุดและศพของเขาก็ได้ถูกนำมาฝังที่เจดีย์แห่งนี้และก็ที่เมื่อกี้เขาตะโกนว่าเสี่ยวนะคิดว่าคงจะเป็นความแค้นที่มีต่อเสี่ยวอี้นั่นแหละนี่นะเป็นวิญญาณร้ายของเขาไม่ผิดแน่และจู่ๆดูเหมือนว่าทางวิญญาณร้ายตัวนี้นะมันได้ระเบิดพลังมหาศาลออกมาในตอนนี้โลบาเรียนะเอาไม่ไหวแล้วล่ะเขาต้องคิดหาทางรีบจัดการเรื่องนี้ไม่งั้นนะคงได้เละตุ้มเป๊ะที่นี่อย่างแน่นอนซึ่งถึงแม้พระเอกนั้นจะพยายามใช้ผู้การปทุมเขียวในการเพิ่มพลังให้กับทุกคนแต่ดูเหมือนว่าทางผู้การนายตาน่ะเขาจะไม่ยอมให้ทำอย่างนั้นเบกก็ได้สงสัยหรือว่าเขาพยายามจะปกป้องเพราะไม่อยากให้ฉันใช้พลังชีวิตที่เปลืองมากเกินไปนะและในทันใดนั้นจู่ๆเหล่าเยียนน่ะก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างเขาได้สังเกตเห็นถึงทิศทางที่ทางผู้การนายตาน่ะได้ชี้ไปดูเหมือนว่านั่นน่ะจะเป็นเส้นทางสุสานถอนผู้การสินะมันชี้ไปทางนั้นตั้งแต่แรกแล้วล่ะคงจะอยากให้เราเคลื่อนไหวไปที่นั่นดูเหมือนผู้การกำลังชี้ทางบอกพวกเราอยู่ซึ่งหลังจากที่ทุกคนได้ฟังอย่างนั้นสื่อจิ๋วน่ะก็ได้เสนอตัวว่างั้นเดี๋ยวตัวเธอจะเป็นคนถอนพลังนั้นออกมาเองโดยการเดินไปที่สุสานนั้นซะแต่ว่าหากเดินออกไปจากโลบาเรียแล้วก็มีหวังคนได้ถูกโจมตีไปไม่ถึงสุสานอย่างแน่นอนซึ่งทางนี้ก็ไม่มีทางเลือกมีแต่ต้องลุยสถานที่เท่านั้นพอโลที่เขากางเอาไว้น่ะกำลังจะแตกไปแล้วล่ะซึ่งทางไอแวนก็ได้เสนอว่าเดี๋ยวเขาน่ะจะควบคุมและกางบาเรียตรงนี้เอาไว้และให้ทุกคนน่ะมุ่งหน้าไปกันเถอะเหล่าเย็นจึงได้บอกว่าเขาน่ะมีพลังในการรักษาเดี๋ยวเขาจะคอยรักษาให้ทุกคนเองแต่ว่านะมีพลังรักษาได้เพียงแค่9 ครั้งเท่านั้นทุกคนไม่มีทางเลือกเอาแผนนี้เลยแล้วกันและทุกคนก็ได้เริ่มเดินออกไปซึ่งทางปีศาจสีม่วงนั้นเหมือนก็ได้เริ่มโจมตีมาหลังจากที่มันได้เห็นพวกพระเอกน่ะกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างแต่ถึงแม้ว่ามันจะโจมตีมาทางเหล่าเยียนน่ะก็ได้ทำการเข้ารักษาให้ทุกครั้งซึ่งทุกคนก็ได้ฟื้นสติกลับมาและมีพลังที่เต็มร้อยแต่ว่านะพลังของทางเหล่าเยียนน่ะดูเหมือนมันจะมีไม่เพียงพอเพราะเขาได้ทำการรักษาช่วยเหลือทุกคนจนเหลือเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแล้วล่ะในตอนนี้น่ะซึ่งในระหว่างที่เหล่าเยียนกำลังลังเลอยู่ว่าจะรักษาให้กับใครดีนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจว่าจะรักษาให้กับทางจูเกอร์สื่อจิ๋วกันละกันซึ่งหลังจากที่รักษาให้กับทางสื่อจิ๋วนั้นก็ไม่รอช้ารีบเปิดใช้ผู้การของเขาและระเบิดพลังมหาศาลในการทำลายเจดีย์แห่งนี้ให้ราบคาบไปซะซึ่งตอนแรกดูเหมือนมันจะได้ผลแหละแต่ว่ามันไม่ได้ผลเลยแม้แต่นิดเดียวเนี่ยสิและทางสื่อจิ๋วก็ได้เห็นถึงโกรธที่มีไว้เก็บโซ่ของทางผีร้ายตนนี้นี่นะหรองั้นดีละคงจะต้องทำลายสิ่งนี้เธอจึงได้โจมตีและทำลายมันจนมันระเบิดไปเลยล่ะแต่ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่เพียงพอและจู่ๆทันใดนั้นก็เลยมีผู้การอันหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากที่ปีศาจตนนี้ได้เห็นผู้การอันนั้นทำให้มันนะยิ่งโกรธไปมากกว่าเดิมและผู้การปทุมเขียวในตัวพระเอกน่ะก็ได้ตอบรับแล้วก็พุ่งตัวไปหาผู้การอันนั้นซึ่งดูเหมือนว่าทายแว่นน่ะจะรู้จักดีแต่ผู้การอันนั้นน่ะยังเป็น1 ใน 7 ปราชญ์เจ้าผู้การที่เกิดมาอีกด้วยและหลังจากนั้นผู้การทั้งสองก็ได้ประสานและร่วมมือกันซึ่งมันนั้นได้จิ้มไปที่หัวของทั้งปีศาจตนนี้แล้วก็ใช้หัวของมันน่ะเป็นน้ำมือแล้วก็เริ่มเขียนตัวอักษรอะไรบางอย่างซึ่งมันได้เขียนไปเรื่อยๆแล้วก็ได้ทำการผนึกความรู้สึกแล้วก็ความโกรธแค้นของทางปีศาจตัวนี้จนมันนั้นได้คลายความโกรธแล้วก็ถูกผนึกไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างก็ได้กลับมาสงบเหมือนเดิมแต่ว่านะผู้การปทุมเขียวกับผู้การอันนี้น่ะมันยังคงคล้องกันและในระหว่างที่ทางไอแวนน่ะคิดจะจัดทางผู้การอีกอันนึงให้มาอยู่ในกล่องแต่ว่านะก็เลยมีใครเข้ามาขัดขวางซะก่อนซึ่งนั่นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางท่านปู่ของทางเสี่ยวหลงนั่นแหละคนนั้นถึงกับอึ้งเดี๋ยวก่อนนะแกมาทำอะไรที่นี่น่ะไม่เจอกันนานเลยนะซึ่งทายแวนก็ได้บอกมาว่าพวกเราเป็นคนพบผู้การอันนั้นนะคิดจะมาชุบมือเปิบอย่างนั้นหรอแต่ว่าในทันใดนั้นปู่ของทางเสี่ยวหลงน่ะได้โจมตีทางไอแวนแล้วก็แช่แข็งมันไปทั้งตัวเลยล่ะซึ่งไม่มีใครตอบโต้ได้หรอกแล้วเสี่ยวหลงก็ได้เดินเข้ามาทำเอาทางพระเอกนั้นถึงกับยืนนิ่งพูดไม่ออกไปเลยล่ะและทางท่านปู่ก็ได้บอกเสี่ยวหลงว่าฝากจัดการคนพูดนี่ทีนะและเขาก็ได้เริ่มทำพิธีอะไรบางอย่างในการที่จะเก็บผู้การล้ำค่านั้นเอาไว้ในมือส่วนพระเอกก็ได้ถามเสี่ยวหลงมาว่าคิดจะทำอะไรกันแน่น่ะเสี่ยวหลงได้ตอบไปว่า7 ปราชญ์ผู้กันนั้นเป็นวิญญาณผู้กันล้ำค่าแต่ว่านะมันจำเป็นจะต้องถูกผนึกไว้อย่างแน่นหนาเพราะว่าผู้กันแต่ละอันน่ะมีพลังวิญญาณร้ายของเปี้ยนฉายนั้นสิงสู่อยู่โดยเฉพาะผู้กันสวรรค์มีค่าขาวอันนี้นี่แหละซึ่งถ้าหากผู้ที่ใช้มันถูกความโกรธแค้นกลืนกินเข้าละก็มีหวังคงได้กลายเป็นผีร้ายอีกอย่างแน่นอนและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มารู้ความจริงอีกว่าตัวเขาน่ะโดนหลอกอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องกระดาษที่ทางเสี่ยวหลงน่ะฝากทางเหล่าเยียนให้แม่เขานั้นว่าเรื่องที่ว่าสามารถถอนพลังผู้การออกจากตัวได้น่ะทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องแต่งของทางท่านปู่เท่านั้นพระเอกน่ะเขาได้ถูกหลอกซ้ำและซ้ำเล่าซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่ามีเพียงแค่ผู้การปทุมเขียวเท่านั้นที่ทำให้เรื่องราวต่
ต่างๆนะคลี่คลายและสามารถตามหาผู้กัน7นักปราชญ์มาได้พระเอกนั้นถึงก็โกรธจัดและจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วล่ะอัศนีคำรามด้วยโทสะแต่ว่าทางท่านปู่นะกลับใช้เพียงแค่ปลายมือปัดแล้วก็โจมตีทางพระเอกนั้นถึงกับช็อตแน่นิ่งไปเลยล่ะเสี่ยวหลงนั้นถึงกับอึ้งเหมือนกันว่าทำไมท่านปู่นะถึงทำกับทางพระเอกถึงขนาดนี้และก่อนที่ท่านปู่จะจากไปนั้นเขาได้พูดกับทางพระเอกบอกว่าอย่าได้คิดเอาผู้กันออกอีกเลยวันนั้นนะมันจะมีประโยชน์กับเจ้านะแล้วพระเอกก็ได้บอกเสี่ยวหลงมาว่าปู่ของเธอนะออกไปแล้วเธอจะอยู่ที่นี่ทำไมล่ะออกไปซะฉันไม่ต้องการเธอแล้วถามเสี่ยวหลงนั้นถึงกับเศร้าไปเลยแล้วเธอก็ไม่มีทางเลือกได้ต้องเดินจากไปซึ่งพระเอกในตอนนี้นะเขาจะรู้สึกโศกเศร้าเสียใจสุดๆจนทำเอาน้ำตานองออกมาเลยล่ะและหลังจากนั้นทางฉางชิงนะก็ได้เดินทางมาพอดีซึ่งมันนะได้ถูกแช่แข็งไปแล้วล่ะก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ไม่รู้เรื่องที่ว่าผูกกันนะถูกแย่งไปอีกแล้วมันนั้นถือโกรธลูกน้องหนักแต่ว่านะยังสามารถจับพวกพระเอกเอาไว้ได้สำเร็จแล้วนะแบบนี้จับมันไปขังไว้ก่อนเลยเดี๋ยวค่อยฆ่าพวกมันทีหลังซึ่งพวกเขาทั้งหมดนะจำเป็นจะต้องโดนสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะแต่ดูเหมือนว่าทางฉางชิงนะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนเอาไว้ซึ่งมันนะจะไม่ยอมให้ใครนะได้รับการสืบสวนแบนขาดมันจะต้องรีบจัดการพวกทางพระเอกไม่งั้นมันอาจจะเปิดเผยเรื่องที่ว่าตัวเขาน่ะเป็นคนฆ่าทางฝางวินหรือว่าอาจารย์ของทางสื่อจิ๋วเองนั่นแหละความลับในครั้งนี้นะมันจะตายไปพร้อมกับพวกมันและทางฉางชิงก็ไม่รอช้ารีบบุกมาที่คุกคุมขังของทางพระเอกซะแต่หลังจากที่มันมานั้นก็ได้พบว่ามีใครบางคนน่ะเข้ามาที่นี่ก่อนมันแล้วสิ่งนั้นก็ไม่ใช่ใครแต่เป็นทางสื่อจิ๋วนั่นแหละสื่อจิ๋วได้ทำการฆ่าพระเอกไปพร้อมๆกับทางเหล่าเยียนทำเอาทางฉางชิงนั้นถึงกับแดงไปมากกว่าเดิมเดี๋ยวก่อนนะทำไมเธอต้องทำแบบนี้กันล่ะฉันแก้แค้นให้กับอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ได้จบตอนที่ 9ตอนที่ 10เปิดมาหลังจากที่ทางสื่อจิ๋วได้ทำการสังหารพระเอกและก็ทางเหล่าเยียนทำให้ทางฉางชิงนั้นถึงก็โล่งใจไปเลยล่ะเพราะในที่สุดความลับของมันก็ได้ตายพร้อมกับพระเอกแล้วแต่ทันใดนั้นสื่อจิ๋วนะก็ได้มอบบางสิ่งบางอย่างให้กับทางฉางชิงเพราะเขาพูดมาว่านี่นะอยู่บนตัวพวกมันนะซึ่งหลังที่ได้เปิดอ่านมาดูนี่นะมันเป็นใบขับขี่ของทางฉางชิงนี่แหละแล้วมันก็ได้บอกว่าดีพวกมันยังมีหน้าเก็บของกับทางอาจารย์ฝางมาอีกอย่างนั้นหรอซึ่งทำให้ทางสื่อจิ๋วนะยิ่งสงสัยมากกว่าเดิมว่าแล้วแต่รู้ได้ยังไงล่ะว่านี่เป็นของที่มาจากอาจารย์ฝางนะซึ่งเหมือนทางฉางชิงนะจะได้กับดาบของทางสื่อจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยทำเอามันนะถึงก็รีบแถไปเลยล่ะซึ่งดูเหมือนว่าทางฉางชิงนะมันจะแท้สุดชีวิตแถมทางสื่อจิ๋วยังเลยพูดมาอีกว่ารู้ได้ยังไงล่ะไหนจะรอยเลือดนั่นอีกเพราะว่าทางอาจารย์ฝางนะเขาถูกรัดคอจนตายซึ่งฉางชิงก็ติดกับดักอีกแล้วไม่สิเขาโดนแทงตายนะหากล่ะซึ่งทำให้สื่อจิ๋วนะยิ่งสงสัยมากกว่าเดิมเพราะคนที่รู้สาเหตุการตายของอาจารย์ฝางนะคือท่านเจ้าตระกูลจูเกอร์เท่านั้นเหตุใดฉางชิงที่ได้รู้เรื่องนี้กันล่ะแล้วทางพระเอกนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะนี่นะเป็นเพียงเรื่องแต่งหลอกเด็กเท่านั้นรวมถึงทางเหล่าเยี่ยนด้วยแหละนะแถมใบขับขี่นี้นะมันจะเป็นของทางเหล่าเยี่ยนนะหากล่ะเขาเพียงแค่สลับรูปและเอารูปมาแปะไว้เท่านั้นทำมาทางฉางชิงนั้นถึงก็แดกไปเลยเดี๋ยวก่อนนะพวกนายถูกฆ่าไปแล้วไม่ใช่อย่างนั้นหรอนี่เป็นเพียงแค่การแกล้งตายเท่านั้นแหละมันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ยากเย็นอะไรเลยและทันใดนั้นผู้นำตระกูลก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับทางไอแวนซึ่งนี่นะก็ชัดเจนมากพอเลยล่ะว่านายเป็นคนที่สังหารทางอาจารย์ฝังน่ะหลังจากนั้นภาพก็ได้ย้อนกลับไปในตอนที่ทางผู้อาวุโสตระกูลจูเกอร์น่ะได้เข้ามาคุยกับทางพระเอกซึ่งพระเอกได้บอกขึ้นมาว่าตัวเขาน่ะไม่ได้ฆ่าคนที่ชื่อฝังบินนั่นเลยแต่เป็นทางจูเกอร์ฉางชิงต่างหากล่ะแต่ก็ไม่มีใครยอมรับในเรื่องนี้หรอกนะพระเอกจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นให้ผู้กันนายนาเป็นคนพิสูจน์ให้เอาไม่ล่ะซึ่งทางผู้นำจูเกอร์นั้นก็ได้บอกว่าได้งั้นก็ลองสิซึ่งพระเอกก็ได้ลองใช้มันแล้วข้างในนั้นสิ่งที่เขียนอยู่ก็คือตายทำเอาพระเอกถึงกับแดกไปเลยล่ะแต่ว่านะทางผู้อาวุโสของตระกูลจูเกอร์น่ะก็บอกว่าเขาคนนี้นะไม่ได้โกหกหรอกซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าหากเขาโกหกและไม่ได้พูดจามาจากใจแล้วก็ทางผู้กันนายตาน่ะไม่มีทางเขียนตัวอักษรแบนขาดซึ่งเรื่องนี้น่ะพระเอกก็เคยพิสูจน์มาแล้วเพราะฉะนั้นล่ะเรื่องในครั้งนี้ทุกคนจะได้ร่วมมือกันแล้วก็สืบเสาะหาข้อมูลความเป็นจริงให้ได้จนได้รู้ว่านี่นะทางฉางชิงเป็นคนสังหารแต่ว่านะฉางชิงมันไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลออกมาไม่ว่าจะทำแม้ก็ตามทางผู้อาวุโสจูเกอร์น่ะจึงไม่มีทางเลือกแต่ได้ใช้วิชาลับของเขานั้นซึ่งเขาน่ะหากไม่ยอมปีปากมางั้นจะถามผู้กันวิญญาณของเจ้าเลยแล้วกันหลังจากนั้นทางผู้อาวุโสก็ได้ดึงผู้กันออกมาถามว่าทุกคนนั้นถึงกับแดกไปเลยล่ะนี่นะทำอะไรอย่างนั้นหรอหน้าขนลุกชะมัดเลยซึ่งนี่ก็คือวิชาผู้กันส่องใจเผยเหลาจับทะลุผู้กันทะลวงเมคา
และใช้วิชาลับอะไรของเขานั้นจากนั้นมันจะทำให้ฉางชิงยอมพูดสิ่งที่เขารู้ออกมาแต่ดูเหมือนไม่ว่ายังไงฉางชิงมันก็ไม่ยอมพูดอยู่ดีและในทันใดนั้นจู่ๆมันก็ได้กากเลือดออกมาดูเหมือนว่าไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังของมันจะเป็นคนไล่คำสาปเรื่องอะไรบางอย่างเอาไว้หากมีผู้ใดที่คิดจะปรีปากออกมาแล้วก็คนผู้นั้นจะถูกทำลายและสังหารชีวิตตัวเองซะซึ่งทางเหล่าเยียนก็ได้เรียกเข้าไปช่วยแต่เหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อยนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นกับดักนะซึ่งทุกคนก็จะเชื่อเลยว่าทางพระเอกเขาพูดเรื่องจริงและหลังจากนั้นทางสื่อจิ๋วก็ได้เข้ามาทำการขอโทษทางพระเอกเรื่องก่อนหน้านี้ทำให้เธอนั้นรู้สึกผิดไปอย่างมากและแถมยังได้ขอบคุณพระเอกที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ด้วยที่สุสานผู้กันนั้นพระเอกนั้นนี่ก็เขินหน้าแดงไปเลยไม่ต้องมาขอบคุณฉันหรอกนั่นเป็นเพราะผู้กันนายตาต่างหากล่ะที่เข้ามาช่วยเอาไว้คงเป็นโชคชะตาละมั้งนะและทางผู้โสตระกูลจู่เกินก็ได้เดินมาขอบคุณทางพระเอกเอาไว้ที่ช่วยตามหาและจับกุมคนทรยศและเขาก็ได้เชิญให้พระเอกตามเขามาสิเขาจะพาพระเอกนั้นไปพบกับใครบางคนซึ่งดูเหมือนว่าชายคนนี้จะเป็นผู้นำตระกูลคนปัจจุบันแถมเขานั้นยังรู้ด้วยว่าการที่จะถอนตัวจากผู้กันมันมีวิธียังไงบ้างแต่มันนั้นก็มีความเสี่ยงอยู่ซึ่งพระเอกก็ไม่สนใจหรอกหากทำได้แล้วก็เขายินดีที่จะทำมันแต่ว่าในตอนนี้ทางผู้โสท่านนี้ได้ขอแนะนำพระเอกว่าเขาไม่ควรจะไปเสี่ยงนะตอนนี้เขาถูกเพ่งเล็งไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าหากอยากจะเสี่ยงดวงเลยแล้วก็ทำได้เพียงแนะนำให้ไปที่อาสมและวิเทียนที่หยงโจดูนะที่นั่นอาจจะมีคำตอบของนายอยู่ก็ได้แต่ก็ให้ระวังผู้กันมรณะเอาไว้ให้ดีเพราะพระเอกมีเจ็บปากผู้กันอยู่2อันทุกคนล้วนได้จับตาดูพระเอกอย่างแน่นอนแบบนี้นับว่าเสี่ยงเป็นอย่างมากซึ่งในตอนนี้ก็ขอแนะนำให้พระเอกพักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปไหนเลยนะและพาไปตัดมาที่ทางเสี่ยวหลงในตอนนี้เธอรู้สึกไม่ค่อยดีไปอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องของทางพระเอกแล้วนะท่านปู่จึงได้เข้ามาปลอบใจเพราะเขาบอกว่าเหตุผลที่ทางปู่ทำเรื่องนั้นไปมันเป็นเพราะปู่ไม่มีทางเลือกจริงๆแต่ทางเสี่ยวหลงนั้นก็ยังงอนทางปู่อยู่ไม่เลิกและท่านปู่ก็ได้บอกว่าปู่แก่มากแล้วสักวันหนึ่งปู่คงจะต้องจากไปปู่ไม่อยากทำให้เรื่องที่มันคาราคาซังของปู่ให้มันทิ้งไว้กับคนรุ่นหลังเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็หากปู่จากไปแล้วหลานจะอยู่ยังไงล่ะทำเอาทางเสี่ยวหลงนั้นถึงกับเศร้าใจไปเลยล่ะไม่ค่ะและทั้งคู่ก็ได้กอดกันอย่างมีความสุขส่วนทางพระเอกในตอนนี้เขาได้ถูกรับเชิญให้มาอยู่ในตระกูลจู่เกอแถมไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายและมีความสุขอย่างสุดๆอีกไม่ว่าจะเป็นการตีกอล์ฟชื่นชมศิลปะแล้วก็หาอะไรกินจนพุงกลางเขาได้ทำอย่างนี้ซ้ำและซ้ำเล่าจนตัวนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ไปเลยล่ะแต่ว่าแบบนี้มันก็ไม่ต่างกับโดนกักบริเวณเลยนะว่าแต่เจ้ายังไงดีล่ะและทันใดนั้นดูเหมือนว่าทางหลวงพ่อจะได้ติดต่อกลับมาเหมือนเขาจะสืบเสอบและรู้เบาะแสได้บางอย่างมาแล้วด้วยแต่ว่าเขาได้เตือนพระเอกระวังตระกูลจู่เกอร์ให้ดีล่ะดูเหมือนมันจะมีตื้นลึกหนาบางแอบซ่อนไว้อยู่อันดับแรกให้หนีออกมาและไปที่อาสมและวิเทียนซาซึ่งพระเอกก็ได้รับทราบและรีบทำตามอย่างไวแต่ในทันใดนั้นสื่อจิ๋วก็ได้เดินออกมาซึ่งเขาได้แอบฟังที่ทางพระเอกพูดคุยทั้งหมดซึ่งเธอก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่เธออยากช่วยพระเอกให้ออกไปจากที่นี่โดยการแลกกับช่วยค้นหาและล้างแค้นคนทรยศคนอื่นๆซึ่งพระเอกนั้นก็รีบตอบตกลงไปเพราะว่าสื่อจิ๋วจะพาเขาออกไปจากที่นี่ส่วนเขานั้นมีหน้าที่ช่วยล้างแค้นเท่านั้นนับว่าดีลกันเลยล่ะดีละงั้นเรามาเริ่มหนีกันเลยดีกว่าแต่หลังจากที่พวกเขาเดินออกมานั้นก็ได้เจอกับชายคนหนึ่งที่ไปยืนขวางประตูไว้อยู่ซึ่งเขาได้พูดว่าดึกขนาดนี้แล้วยังจะคิดจะหนีเที่ยวกันอีกงั้นหรอแต่วายหมอนี้ก็ได้เปิดเผยอะไรมาว่าเป็นคนที่ใช้ผู้กันเหมือนกันพวกเขาทั้ง3จึงไม่ได้สนใจและก็รีบวิ่งหนีออกไปก่อนแต่หลังจากที่วิ่งหนีออกไปนั้นจู่ๆพวกเขานั้นก็จะถูกพาวาร์ปกลับมาอยู่ที่เดิมทำเอาพวกเขานั้นถึงกับแดกไปเลยล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไหร่ก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกตามเคยนี่เหมือนจะเป็นพลังของผู้กันเหมือนกันสินะแล้วพวกเขาทั้ง3ก็ได้เริ่มวางแผนอะไรบางอย่างพอรู้ความสามารถของผู้กันนี้แล้วล่ะผู้กันนี้มีความสามารถย้ายสิ่งต่างๆไปอยู่ยังจุดตรงข้ามโดยมีตัวเขาเองนั้นเป็นกึ่งกลางเพียงเท่านี้หากพวกเขาจัดเรียงและแยกย้ายกันตามสูตรก็มีโอกาสที่จะหลบหนีไปได้และพวกเขาทั้ง3ก็ได้เริ่มทำการแผนการกันจึงดูเหมือนว่ามันจะได้ผลแล้วนะเขาได้หลอกล่อคุณลุงคนนี้ใช้พลังของเขาและก็วาร์ปทั้งเหล่าเยียนให้ไปอยู่ด้านหลังซึ่งเหล่าเยียนก็ทำการฟาดหัวคุณลุงคนนี้ไปเต็มๆเวลานี่นับว่าสุดยอดไปเลยและพวกเขาก็ได้ทำการหลบหนีออกจากที่นี่โดยสถานที่ที่จะไปนั่นก็คืออาสมและวิเทียนยังไงล่ะและหลังจากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้ทำการเรียกรถแท็กซี่แต่ก่อนที่จะขึ้นนั้นดูเหมือนว่าทางหลวงพ่อเขาได้ไปอยู่ในห้อง ICU ของโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วล่ะทางพระเอกที่ได้ฟังอย่างนั้นจึงได้รีบเข้าไปหาที่โรงพยาบาลก่อนโดยบอกให้ทางเหล่าเยียนกับทางสื่อจิ๋วเดินทางกันไปก่อนได้เลยนะและหลังจากที่ทางเหล่าเยียนกับสื่อจิ๋วได้มาถึงพวกเขาทั้งคู่ก็ได้พบกับศพมาก
ากมายสิ่งนี้นะจะเป็นคนของทางจู่เกอร์ที่ถูกส่งให้มาสำรวจและจากการเก็บคนทรยศซะแต่ดูเหมือนว่าแผนจะไปได้ไม่ค่อยดีสินะแล้วก็ได้จบตอนที่10ตอนที่11เปิดมาภาพได้เปิดมาที่โรงพยาบาลซึ่งในตอนนี้นะทางหลวงพ่อขอได้ฟื้นสติและออกจากห้อง ICU เป็นที่เรียบร้อยซึ่งหลวงพ่อนั้นได้ตามสืบเรื่องต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะซึ่งหลังจากการขัดแย้งของตระกูลเหวยนะทางหลวงพ่อได้มาเจอกับคุณอาติ๋วกัวซึ่งนำร้านบางส่วนของหมู่บ้านสกุลเหวยไปติดสินบนกับพวกอาวุโสในตระกูลซึ่งเขาคงจะทำเรื่องแบบนี้มานานแล้วแน่ๆแล้วก็เริ่มคนล้มการปกครองของผู้นำตระกูลซะแต่คิดไม่ถึงเลยว่าพี่น้องกันแท้ๆจะทำเรื่องแบบนี้ได้นะซึ่งผู้นำตระกูลแม้จะแก่ชราแต่ยังคงมีความสามารถมากมายอยู่เขาสามารถชิงวิญญาณผู้กันและเอาชีวิตของเขานะได้ในพริบตาเดียวซึ่งตระกูลเหวยไม่มีสาวกสุสานผู้กันคนไหนที่สามารถทำอย่างนั้นได้ทีแรกนั้นทางหลวงพ่อก็จะสงสัยท่านอาของเขาว่าจะร่วมมือกับตระกูลจูเกอร์หรือเปล่าแต่หลังจากที่ตามสาวกผู้กันและตามสืบกลับพบว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตระกูลจูเกอร์เลยซึ่งทางพระเอกนั้นนึกสงสัยและย้อนกลับไปในตอนที่เขานะได้สืบสวนทางฉางชิงได้พูดถึงนายท่านของมันหรือว่าจะเป็นคนที่มีอิทธิพลที่น่ากลัวแอบซ่อนอยู่ซึ่งมันคงกำลังรวบรวมคนทรยศทั้งสองตระกูลเข้าไว้ด้วยกันแล้วมันแหละจะเป็นคนจัดฉากเรื่องทั้งหมดในครั้งนี้ซึ่งสถานที่ที่พวกมันอยู่นั้นน่าจะเป็นสถานที่เดียวกับที่ทางเหล่าเยียนกับทางสื่อจิ๋วน่ะกำลังไปในตอนนี้ส่วนทางสื่อจิ๋วในตอนนี้น่ะเขาได้ทำการตรวจสอบลูกน้องทั้งหมดเลยว่าทุกคนน่ะได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ทุกคนถูกส่งมาที่นี่เพื่อจัดการคนทรยศซึ่งแผนการคือจะเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้นี่ทำไมถึงได้ตายกันตอนนี้ล่ะซึ่งดูเหมือนว่าแผนการจะผิดพลาดไปหมดยังคงเหลือได้ตาเท่าเฟยเหลาดูเหมือนว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่นะซึ่งพวกเขานั้นจะไม่มีเวลารอแล้วล่ะมีแต่ต้องพุ่งเข้าไปและรีบจัดการเรื่องนี้อย่างด่วนพระเอกที่รู้อย่างนั้นนะจึงได้รีบโทรตามหาทั้งคู่แต่ทั้งคู่นั้นกลับปิดเสียงและไม่ยอมรับสายเลยล่ะและหลังจากนั้นสื่อจิ๋วกับเหล่าเยียนนะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ได้พบกับทั้งผู้โสเฟยเหลาพร้อมกับใครบางคนอีก2คนซึ่งดูเหมือนว่านี่นะจะเป็นลูกน้องของทั้งผู้โสเฟยเหลานี่แหละซึ่งมันก็จะเป็นคนทรยศอีกด้วยมันได้ทำการจัดการสังหารไอ้แว่นลงไปซะซึ่งไอ้แว่นนั้นก็คือพี่ของทางสื่อจิ๋วนี่แหละสื่อจิ๋วนั้นถึงกับแทบทนไม่ได้แต่เหล่าเยียนก็ได้ห้ามไว้ก่อนอย่าวู่วามเชียวและในทันใดนั้นก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างปรากฏตัวออกมาทำมาทุกคนนั้นถึงกับอึ้งไปเลยละในตอนนี้ซึ่งดูเหมือนว่าเจ้าหมอนี่แหละคือสิ่งที่ทุกคนนั้นพยายามเตือนทางพระเอกเอาไว้ว่ามันคือวิญญาณผู้กันมรณะซึ่งในตอนนี้มันได้บ้าคลั่งสุดๆแล้วมันก็เริ่มโจมตีคนซ้ำและซ้ำเล่าทำเอาผู้โซเฟยเหลาน่ะถึงก็โกรธแค้นไปอย่างมากในตอนนี้เขาจะทำการสั่งสอนผู้ทรยศซะและทางผู้โสก็เริ่มทำการต่อสู้กับทางสัตว์อสูรที่บ้าคลั่งดูเหมือนว่ามันไม่สามารถต่อสู้ผู้โสคนนี้ได้เลยซึ่งผู้โสคนนี้น่ะมีคัมภีร์ต้องห้ามอยู่มากมายกว่า294เล่มซึ่งเป็นรากฐานลึกซึ้งมากเลยล่ะเขามีพลังผู้กันกระจกสองใจซึ่งไม่อาจดูถูกได้เลยล่ะพลังของผู้กันอันนี้แต่ว่านะทางไอ้อสูรบ้าคลั่งน่ะมันจะไม่ยอมจบเพียงแค่นี้มันจะทำการเข้ามาต่อสู้อีกครั้งแต่กลับไม่สามารถเข้าถึงตัวทางผู้โสคนนี้ได้เลยผู้โสได้จัดการมันซ้ำและซ้ำเล่าแล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆแล้วผู้โสก็ได้เริ่มเห็นเลยว่าทางไอ้อ้วนใส่แว่นน่ะเป็นคนที่ควบคุมอยู่เบื้องหลังทั้งหมดเขาจึงทำการเข้ามาโจมตีทายแว่นอ้วนคนนี้แต่ทางไอ้อสูรมรณะน่ะก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ทำเอาทางเฟยเหล่านั้นถือกากเลือดไปเลยล่ะซึ่งทางไอ้แว่นอ้วนน่ะมันจะไม่ยอมอีกแล้วล่ะบังอาจมาทำอย่างนี้กับมันได้นะแล้วมันก็เริ่มใช้ผู้กันของมันน่ะในการจัดการแล้วก็ทำให้ผู้กันมรณะอันนี้น่ะบ้าคลั่งขึ้นไปมากกว่าเดิมนี่นะควรจะเป็นวิธีการเดียวมันจะทำให้ไอ้หมอนี่น่ะบ้าคลั่งอย่างสุดๆซึ่งมันก็จะได้ผลอีกด้วยทางสัตว์อสูรมรณะน่ะมันได้ขยายร่างกลายเป็นพี่เบิ้มขนาดใหญ่และจัดการกับผู้โสคนนี้ซะแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่เพียงพอหรอกผู้โสน่ะเขาน่าแข็งแกร่งสุดๆแต่ไม่ว่ายังไงด้วยความแก่ชราแถมยังโดนรุมแบบนี้มันก็ทำให้ผู้โสท่านนี้น่ะเสียท่าได้เหมือนกันและเขานั้นก็เกือบจะเสียชีวิตไปแล้วล่ะซึ่งพวกมันทั้งคู่นั้นได้โจมตีกันอย่างม้าหมู่โดยที่ไม่ยอมให้ผู้โสคนนี้น่ะรอดชีวิตออกไปได้เป็นอันขาดสื่อสถานการณ์น่ะนับว่าย่ำแย่สุดๆแต่ในทันใดนั้นเองทางสื่อจิ๋วน่ะเขาจะทนไม่ไหวแล้วขอได้รีบวิ่งออกมาช่วยผู้โสท่านนี้แต่ว่านะผู้โสได้เป็นคนทรยศน่ะพวกมันก็จะแข็งแกร่งมากเลยไม่ใช่น้อยซึ่งทางสื่อจิ๋วที่รู้ดีว่าคงไม่อาจต่อกรกับ2คนนี้ได้เธอจึงได้ทุ่มกำลังอย่างสุดชีวิตและทำการโจมตีในครั้งนี้ซะโดยการได้แผกเสียงออกมาเพื่อรบกวนแล้วก็รีบเข้าไปจัดการกับพวกมันซะซึ่งในจังหวะนั้นเองทางเหล่าเย็นน่ะจะพยายามรักษาทางผู้โสเฟยเหล่าแต่ว่าก็ถูกทางสัตว์อสูรมรณะน่ะเข้ามาขวางไว้ซะก่อนแล้วพวกเขาก็จะทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ว่านะดูเหมือนว่าพวกเขาจะเสียเปรียบสุดๆถึงแม้ว่าจะสามารถช่วยผู้โสเฟยเหล่ามาได้แต่พวกมันทั้งคู่นะก็จะโหดเหี้ยมและแข็งแกร่ง
แกร่งเกินไปซึ่งพวกมันได้โจมตีพวกของทางเหล่าเยี่ยนนั้นอย่างสุดกำลังแต่ในทันใดนั้นก็ได้มีใครบางคนปรากฏตัวออกมาและเข้ามาช่วยไว้ซะก่อนซึ่งนั่นก็คือทางพระเอกของเรานี่แหละทำมาทางเหล่าเยี่ยนนั้นถึงกับยิ้มหน้าบานออกมาเลยตอนในที่สุดพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงแล้วสักทีนะมาทันเวลาพอดีเลยล่ะไม่เป็นอะไรนะพวกนายน่ะพอดีรู้เรื่องจากทางหลวงพ่อแล้วก็รีบตามมาที่นี่เลยล่ะซึ่งหลังจากนั้นพระเอกน่ะเขาก็จะทำการเข้ามาต่อสู้แทนซึ่งแท้ที่จริงแล้วคนที่เป็นสัตว์อสูรมรณะน่ะมันก็คือทางเจิ้งเหิงนั่นแหละถามว่าพระเอกนั้นยิ่งโกรธจัดทำไมต้องดึงคนธรรมดาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยล่ะตอนนี้น่ะแกไม่สามารถแก้ไขได้แล้วล่ะจะบ่นไปก็ได้ความสามารถสุดๆเพลงน่ะไม่ยอมฟังอีกต่อไปแล้วเขาเลยทำการระเบิดพลังออกมาซึ่งทางสื่อจิ๋วก็จะเข้ามาช่วยเหมือนกันแต่จู่ๆทางสื่อจิ๋วน่ะก็ได้ถูกอะไรบางอย่างโจมตีเข้าเต็มกระบาลเลยล่ะรวมถึงทุกคนด้วยแหละนะซึ่งนี่จะเป็นพลังของทางไอแว่นแน่ขี้โกงความสามารถของมันก็คือการดูดกลืนพลังชีวิตยังไงล่ะทำให้ทุกคนนั้นไม่สามารถขยับตัวได้แล้วหากปล่อยไว้นานแล้วก็ทุกคนก็จะสูญเสียความเป็นตัวเองไปและก็จะเสียชีวิตในที่สุดนี่นะมันทำให้พระเอกนะไม่มีทางเลือกซึ่งมันก็ได้ขอพระเอกนั้นรีบทำการถอนผู้กันของตัวเองออกแล้วมันก็จะไว้ชีวิตคนพวกนี้ซึ่งพระเอกไม่มีทางเลือกนี่คงจะเป็นเพียงวิธีเดียวที่เขาจะช่วยทุกคนเอาไว้ได้เขาจึงได้รีบทำการตอบตกลงไปแล้วทางไอแว่นหน้าขี้โกงนะมันก็ได้แนะนำให้พระเอกนั้นไปที่อาสมละวิเทียนที่เป็นที่พำนักซึ่งสถานที่นั้นนะจะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ถอนผู้กันออกจากตัวเองยังไงล่ะแต่ว่าในตอนนี้นะมันได้ถูกทำลายไปแล้วซึ่งมันยังมีวิธีหนึ่งในการที่จะถอนผู้กันของตัวเองซึ่งวิธีนั้นก็คือการใช้พลังผู้กันนายตาในตัวของพระเอกนะเขียนตัวอักษรมังกร4คำขึ้นมาแล้วมังกรหินทั้ง4ที่อยู่ที่เสาหินน่ะเขาก็จะกลายร่างกลายเป็นมังกรและนั่นแหละให้ทางนายตาน่ะวาดรูปมังกรแล้วก็ทำให้มังกรหินน่ะฟื้นคืนชีพเพียงเท่านี้แดนมายาหวยซูน่ะก็จะเปิดออกแล้วล่ะและแกก็เข้าไปข้างในนั้นซึ่งพระเอกก็ได้บอกว่าจงยืนยันมาก่อนสิว่าพวกเขาทุกคนจะรอดนะคุณไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนะอย่าคิดว่านี่คือการต่อรองเชียวล่ะและในทันใดนั้นทางไอ้อ้วนน่ะดูเหมือนว่ามันจะโรคจิตสุดๆมันได้เดินเข้ามาหาทางน้องสื่อจิ๋วแล้วก็ได้ลูบลงไปบนใบหน้าของเธอมันนั้นคิดจะทำอะไรบางอย่างกับเธอเลยนะเพราะในตอนนี้นะเธอไม่สามารถตอบโต้อะไรได้นับว่าสุดยอดมากเลยล่ะซึ่งพระเอกที่เห็นนั้นจึงได้รีบเข้ามาห้ามแต่กลับถูกมันนั้นอัดจนนอนแน่นิ่งคนกระจอกอย่างแกน่ะอย่าคิดอย่าเป็นห่วงคนอื่นเลยหัดรู้จักเตรียมตัวของตัวเองบ้างสิทำตามที่พวกฉันสั่งก็พอแล้วไม่ก็ไปตายซะซึ่งพระเอกนั้นก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้พอแต่หากเขาฝืนทำอะไรไปละก็ทั้ง3คนนี้น่ะมีหวังได้จบเพียงแน่นอนเขาจึงได้แต่ยอมและก็นึกถึงคำพูดของทางเสี่ยวหลงว่าตัวเขาน่ะเป็นเพียงแค่คนโง่คนหนึ่งทางเสี่ยวหลงน่ะไม่เสียเวลามาอยู่กับทางพระเอกหรอกแต่ไม่คิดเลยว่าพระเอกน่ะกลับได้ชีวิตตัวเองและมาช่วยเธอเอาไว้ซึ่งมันน่าประหลาดใจนิดหน่อยน่ะเป็นถึงสาวกสุสานผู้กันกับกล่อมงานยิ่งกว่าพูดผีปีศาจซะอีกนายน่ะช่างเป็นหุ่นเชิดที่ยอดเยี่ยมจริงเลยนะซึ่งพระเอกนั้นก็ได้น้ำตานองออกมาเลยล่ะและเขาก็ได้ลุกขึ้นแล้วก็ได้ทำตามที่พวกมันนั้นสั่งโดยการเริ่มใช้พลังนายตาน่ะในการวาดมังกรออกมาแล้วก็จะเปิดประตูมิติในการที่ทำให้ตัวเองนั้นสามารถถอนออกจากผู้กันได้ซึ่งประตูมิตินั้นก็ได้ถูกเปิดออกมาแล้วทางพระเอกนะเขาก็ได้ทำการเดินเข้าไปด้านในนั้นแล้วก็ได้จบตอนที่11ตอนที่12เปิดมาหลังจากที่ทางพระเอกนั้นได้เข้ามายังโลกมายาซึ่งในตอนนี้นะเขาก็ได้พบกับบางสิ่งบางอย่างและสถานที่แปลกๆที่ไม่เคยเจอซึ่งด้านหน้านั้นเหมือนจะมีอาสมอะไรบางอย่างอยู่อีกด้วยแต่จู่ๆทางพระเอกนั้นกลับนึกถึงเหมือนกับว่าเขานะเคยมาที่นี่มาก่อนยังไงอย่างนั้นล่ะแล้วภาพก็ตัดมาที่ในด้านนอกระหว่างนี้นะทางไอเวนหน้าขี้โกง2ตัวนะมันกำลังยืนรอทางพระเอกอย่างสบายใจเฉิบอยู่เลยล่ะแล้วมันได้คิดว่าคนที่เข้าไปในแดนมายานะจะต้องถูกมังกรที่ดุร้ายเข้าโจมตีเขาอายุอย่างน้อยไม่น่ามาตายอยู่ที่นี่เลยนะช่างน่าเสียดายจริงๆซึ่งพวกมันนั้นได้วางแผนไว้ว่าหลังจากที่ทำพระเอกนะได้เข้าไปต่อสู้กับเหล่ามังกรพวกนั้นแล้วก็ได้ตายไปในที่สุดมันก็จะเข้าไปในแดนมายาแล้วก็ชิงผู้กันในแดนมายามาพร้อมๆกับผู้กันของทางพระเอกถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยล่ะส่วนในพวกนี้ที่เหลือน่ะก็ไม่จำเป็นแล้วแต่ดูเหมือนว่าทางเหล่าเยี่ยนน่ะเขาจะได้ฟื้นสติกลับมาแล้วโดยที่พวกมันน่ะยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยและภาพก็ตัดมาที่ทางพระเอกครั้งในระหว่างที่พระเอกกำลังโดนมังกรเล่นงานอยู่น่ะทางหลวงพ่อคนหนึ่งก็ได้เดินเข้ามานั่นมันผู้มาเยือนสหายเก่าหลีไปนั่นเองไม่ได้เจอกันนานเลยนะท่านพี่ไถไปเอาล่ะเรามานั่งคุยกันก่อนจะดีกว่าดูเหมือนหลวงพ่อคนนี้นะจะสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณภายในของทางพระเอกและพวกเขาก็ได้เดินเข้ามาในอาสมซึ่งนี่แหละคืออาสมละวิเทียนสถานที่ที่พระเอกนั้นตามหามาโดยตลอดซึ่งด้านนอกนั้นมันได้ถูกทำลายไปที่เรียบร้อยแต่ในโลกแห่งนี้นะดูเหมือนมันยังสมบูรณ์และเป็นปกติเลยนะและหลังจากที่ทำพระเอกนั้นได้เข้ามาด้านในทางหลวงพ่อนะก็ได้ยินน้ำชาให้พระเอกได้ดื่มหลังจากพระเอกได้ดื่มร่างกายของเขานั้นก็ได้ฟื้นกลับมาเต็มร้อยอีกครั้งทำเอาพระเอกนั้นถึงกับอึ้งไปเลยล่ะแล้วก็ได้รีบก้มหัว
หัวขอร้องไว้ทางหลวงพ่อนะช่วยเพื่อนของเขาด้วยเถอะซึ่งพระเอกก็ได้เล่าสถานการณ์ปัจจุบันและเรื่องทั้งหมดให้กับหลวงพ่อได้ฟังทำเอาหลวงพ่อนั้นถึงก็พูดมาเลยว่าผู้คนจะเข็นฆ่ากันด้วยความละโมบเช่นนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่กันนะนี่แหละคือเหตุผลที่ข้าถึงได้หนีมาอยู่ที่นี่และหลวงพ่อก็ได้เล่าถึงเหตุผลที่ทางหลวงพ่อน่ะได้มาอยู่ที่นี่พร้อมกับบอกว่าตัวเขาน่ะไม่ใช่ทั้งหวยซูและก็เป็นหวยซูอีกด้วยซึ่งพระเอกนั้นถึงกับงงตาแตกไปเลยล่ะแต่ไงซะก็ยังขอร้องให้ทางหลวงพ่อน่ะช่วยมอบจิตวิญญาณผู้กันของที่นี่ให้กับเขาด้วยเถอะและหลวงพ่อก็ได้บอกว่าในตอนนี้นะเจ้ามีผู้กันอยู่2 อันแล้วแต่หากมี3 วิญญาณผู้กันอยู่ในตัวแล้วก็เจ้าคงจะรับไม่ไหวหรอกนะแต่พระเอกก็ไม่สนอยู่ดีหากสามารถช่วยเพื่อนพ้องได้แล้วก็ต่อให้ผมต้องตายผมก็ไม่สนหรอกอย่างนั้นเหรอช่างมีความกล้าแกร่งเสียเหลือเกินและหลวงพ่อก็ได้เล่าว่าที่นี่นะไม่มีจิตวิญญาณผู้กันหรอกนะในตอนที่ทางหวยซูนะยังมีชีวิตอยู่เขานั้นถูกทาบเชิญไปทุกวันว่าให้ใช้พลังและกลายเป็นวิญญาณผู้กันแต่ตัวเขาก็ปฏิเสธอยู่ตลอดจนในที่สุดในวันที่เขาได้จบชีวิตเขาก็ได้สร้างแดนมายาแห่งนี้ขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นหลุมหลบภัยเลยก็ว่าได้แต่ว่านะนับพันปีที่ผ่านมาน่ะยังไม่เคยมีใครเข้ามาถึงที่นี่เลยทุกคนล้วนแต่ถูกมังกรของอาตมาน่ะเล่นงานจนราบคาบและในระหว่างที่พระเอกกำลังคุ้นคิดอยู่ว่าจะยังไงดีล่ะหากที่นี่ไม่มีจิตวิญญาณของผู้กันแล้วก็ไอ้พวกข้างนอกน่ะไม่มีทางปล่อยเพื่อนเขาไว้แน่นอนแต่เขาก็ได้หันมาเห็นถึงบทกวีอะไรบางอย่างที่เขียนเอาไว้ซึ่งนี่ดูเหมือนจะเป็นบทกวีที่เหลือค่าแต่ว่านะถึงจะอ่านออกแต่ก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าไม่มีใครเข้าใจถึงความหมายของมันเนี่ยสิพระเอกจึงได้ขอร้องว่าหากอย่างนั้นหลวงพ่อช่วยทำให้ผมเข้าใจถึงบทกวีนี้ได้หรือเปล่าล่ะบางทีแล้วผมอาจจะเอาชนะพวกมันได้ก็ได้นะอย่างนั้นเหรอแต่เพื่อนของโยมนะยังอยู่ในมือเขาเกรงว่าคงจะไม่กล้าทำอะไรวู่วามหรอกนะแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกในตอนนี้นะพวกมันได้รอทางพระเอกจนเอื้อมแล้วล่ะเพราะพระเอกเข้าไปนานเกินไปแล้วนะทางไอ้อ้วนนะจึงได้คิดเล่นสนุกเรามาหาอะไรทำกับทั้งสื่อจิ๋วก่อนดีกว่านะแต่ในทันใดนั้นมันก็ถูกทางเหล่าเยี่ยนนะถีบกระแทกจนลอยละลิ้วไปเลยล่ะแล้วเหล่าเยี่ยนนั้นก็ได้บอกว่าแกน่ะมันสวรรค์จริงเลยนะและดูเหมือนเหตุผลที่เขาฟื้นขึ้นมาได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเขามีรูปประคำของทางหลวงพ่อปีเตอร์ยังไงล่ะซึ่งในตอนที่ทางพระเอกมาถึงพระเอกได้แอบมอบให้กับทางเหล่าเยี่ยนไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งนี่แหละจะเป็นไพ่ตายที่ทำให้เขาน่ะรอดชีวิตครั้งนี้มาได้ส่วนทางพระเอกในตอนนี้น่ะเขากำลังคอตกอยู่เลยล่ะเพราะอีกฝ่ายน่ะแข็งแกร่งเกินไปขึ้นเป็นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะส่วนทางเหล่าเยี่ยนก็ได้เริ่มทำการช่วยเหลือทุกคนซึ่งหลังจากนี้ล่ะพวกเขาทั้ง3จะร่วมด้วยช่วยกันและจัดการเหล่าศัตรูไปให้จนได้แล้วก็รีบเข้าไปในแดนมายาเพื่อไปช่วยทางพระเอกน่ะมันได้หลอกพระเอกเข้าไปในสถานที่อันตรายแบบนี้นะพวกเราต้องรีบแล้วล่ะซึ่งทางพระเอกกับหลวงพ่อน่ะก็ได้เฝ้าดูสถานการณ์ปัจจุบันจากด้านนอกดูเหมือนว่าเพื่อนๆน่ะจะฟื้นมาแล้วสินะดูแล้วนิสัยดีแถมยังมีความกล้าหาญและไหวพริบอีกด้วยทางหลวงพ่อจึงได้เสนอว่าหลวงพ่อน่ะจะแปลงร่างเป็นจิตสมาธิและเข้าไปอยู่ในจิตวิญญาณของทางพระเอกเพียงเท่านี้จะทำให้พระเอกน่ะเข้าใจถึงบทกวีทุกอย่างได้อย่างลึกซึ้งแต่ว่านะหากอาตมาแปลงร่างเป็นจิตสมาธิแล้วก็แดนมายาก็จะล่มสลายและหนทางเดียวในการนำผู้การออกจากร่างน่ะก็จะหายไปด้วยและโยมจะเลือกอะไรล่ะซึ่งทางพระเอกนั้นถึงก็อึ้งไปเลยถ้าหากเลือกเพื่อนเขาจะไม่มีวันได้นำผู้การออกจากตัวและจะเจอแต่ปัญหามาโดยตลอดแต่ถ้าหากเลือกผู้การเพื่อนของโยมก็อาจจะตายแล้วภาพก็ตัดมาที่ด้านนอกซึ่งในตอนนี้นะทุกคนได้ร่วมกันต่อสู้แต่ดูเหมือนว่าทางผู้โสเฟยเหลานะเขาจะมีอาการได้รับบาดเจ็บภายในอยู่ซึ่งนั่นจะเป็นเพราะการโจมตีก่อนหน้านี้นะมันได้ทำร้ายเข้าไปถึงดวงวิญญาณของเขาเลยด้วยทำเอาสื่อจิวนั้นถึงก็ตกใจไปเลยล่ะและไม่รู้จะทำยังไงดีเฟยเหลาจึงได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจัดการทางนี้เองแล้วฝากที่เหลือด้วยนะเข้าใจแล้วล่ะระวังตัวด้วยล่ะและทางเฟยเหลานั้นก็ได้เบิกพลังออกมาและจะเข้ามาจัดการกับไอ้แว่นตุ้ยหนุ่ยสาทำเอามันนั้นถึงก็ตกใจไปเลยล่ะบาดเจ็บขนาดนั้นคิดจะทำอะไรกันได้ฮะซึ่งเฟยเหลาก็เลยบอกว่าเพียงเท่านี้มันเกินพอเลยล่ะสำหรับที่จะจัดการกับแกนะและทางไอ้อ้วนก็ได้รีบวิ่งหนีสุดชีวิตซึ่งทางเฟยเหลาไม่มีวันปล่อยให้มันนะรอดพ้นชีวิตไปได้หรอกนะและภาพก็ตัดมาที่ทางเหล่าเยียนไปต่อสู้กับไอ้แว่นอีกคนนึงแต่ทางไอ้หมอนี่นะเหมือนมันจะแข็งแกร่งนั้นไม่ใช่น้อยสถานการณ์ทางนี้นะนับว่าย่ำแย่ไปเลยล่ะแถมอีกอย่างหนึ่งเหล่าเยียนพลังของเขาก็ยังติดคูลดาวน์อยู่อีกด้วยไม่สามารถรักษาตัวเองได้ในขณะนี้เขาจึงได้เล่นแผนเด็ดโดยการหยิบหินทรายแถวนั้นแล้วก็ขวางใส่หน้าของมันทำเอามันนั้นถึงก็สำลักดินไปเลยล่ะซึ่งนั่นก็ยิ่งทำให้มันนั่นโกรธจัดแล้วก็ทุ่มการโจมตีสุดตัวเพื่อโจมตีใส่ทางเหล่าเยียนแต่ดูเหมือนว่าทางเหล่าเยียนน่ะจะไม่ได้เกรงกลัวอะไรมันเลยถึงแม้ว่าตัวเขาจะเรียนมาน้อยและท่องอะไรไม่เก่งก็เถอะแต่ของแค่นี้นะก็จอกสัสๆแต่ว่านะทางเหล่าเยียนเขาจะประมาทเกินไปแล้วก็ถูกทางไอเว่นน่ะเล่นงานทีเผลอจนทำให้พลังของมันนั้นเข้าไปสิงสู่ร่างกายของทางเหล่าเยียนนี่มันอะไรกันน่ะและหลังจากนั้นทางไอเว่นน่ะมันก็ได้คิดเข้าไปช่วยเพื่อนของมันด้วยการไปจัดการกับทางเฟยเรามันได้พุ่งเข้าไป
ไปด้านหลังของเขาตายซะเถอะแต่ว่านั้นในทันใดนั้นเหล่าเยียนก็ได้เข้ามาปกป้องและขวางเอาไว้ซะก่อนทำให้เขานั้นถูกกระซวกไส้ไปเลยล่ะซึ่งในครั้งนี้นะเขาได้คิดว่าตัวเขานะคงจะไม่รอดไปที่แน่นอนเรื่องรนหาที่ตายนะปล่อยให้เป็นของคนหนุ่มเถอะคนแก่กับผู้หญิงนะไว้คราวหลังเถอะนะตอนนี้เราต้องรีบเข้าไปช่วยทางหลวงจงเซียหรือว่าทางพระเอกนะซึ่งทางเหล่าเยียนได้ขอร้องให้พวกเขานะเข้าไปช่วยทางพระเอกด้วยไม่ว่ายังไงสัญญามาสิทำเอาทางน้องสื่อจิ๋วนั้นถึงกับร้องไห้น้ำตานอง และในตอนนี้พวกเขานะก็ได้ถูกล้อมไว้แล้วแต่ก่อนที่พวกมันจะบุกเข้ามาจัดการจู่ๆก็ได้มีแสงสวรรค์อะไรบางอย่างปรากฏออกมาซึ่งนั่นก็มาจากโลกมายานี่แหละแล้วทางพระเอกก็ได้ก้าวเท้าออกมาอย่างหล่อเท่ซึ่งดูเหมือนว่าเขาได้ตัดสินใจเลือกเลยว่าตัวเขาน่ะเลือกเพื่อนมากกว่าชีวิตอันสงบสุขของตัวเองซึ่งในตอนนี้จิตวิญญาณทางพระเอกน่ะจะสงบนิ่งเป็นอย่างมากถามเอาเหล่ากีกีตัวโกงน่ะมันจะไม่ยอมอยู่เฉยหรอกนะมันได้คิดว่าทางพระเอกน่ะคงจะได้พูดกันมาแล้วสิแบบนี้เราต้องรีบลงมือแล้วล่ะและพวกมันก็ได้คิดที่จะเข้าไปจัดการกับทางพระเอกแต่ว่าครั้งนี้น่ะพระเอกน่ะเขามีจิตวิญญาณที่เปลี่ยนไปทั้งบริสุทธิ์และสงบซึ่งเขานั้นก็ได้ท่องกลอนของหวยซูซึ่งไม่มีใครเคยท่องหรือทำได้มาก่อนแต่พระเอกนั้นกลับทำมันได้อย่างง่ายดายแถมยังสงบและเยือกเย็นอีกด้วยทำเอาพวกมันนั้นมีอาจต้านทานได้เลยไม่แต่น้อยและพระเอกก็เริ่มที่จะกวัดแกว่งท่วงทำนองแล้วก็ชำระพวกมันไปเรื่อยๆทีละตัวอันดับแรกนะก็คือทางเจิ้งเหิงสกรเจิ้งเหิงนั้นได้ถูกจัดการและนอนแน่นิ่งหมดสติไปที่เหลือก็คือไอ้แว่น2ตัวนี้แล้วนะแต่พวกมันนั้นได้ทุ่มกำลังอย่างสุดชีวิตมันจะไม่ยอมตายอย่างเป็นอันขาดแต่ดูเหมือนว่าพลังของพวกมันน่ะจะกระจอกไม่สามารถต้านทานพลังของพระเอกได้เลยในตอนนี้นะพลังของพระเอกนั้นมีความสามารถและแข็งแกร่งมากมายถึงเขาได้สามารถจัดการกับพวกมันไปทีละคนนี่คือความแค้นนับพันปีเขาจะเป็นคนชำระล้างให้กับทุกคนเองและทางพระเอกนั้นก็เริ่มเปิดใช้บทกวีพิเศษซึ่งเป็นบทกวีที่ไม่เคยมีใครได้เห็นหรือได้ยินมาก่อนนี่เป็นการรวบรวมบทกวีทั้งหมดซึ่งเป็นบทกวีของทางอาจารย์ข้าและไม่มีใครเข้าใจถึงกฎเกณฑ์โบราณทุกสรรพสิ่งเกิดมาจากฟ้าและหลังจากนั้นบทกวีแห่งการชำระล้างและหลุดพ้นก็ได้แสดงฤทธิ์ซึ่งมันนั้นได้กดทางไอแว่นทั้งคู่น่ะจมลงไปกับดินโดยพลังที่มหาศาลเพียงเท่านี้ก็จะชำระล้างและจัดการมันไม่ได้สำเร็จและหลังจากได้จบสิ้นทางพระเอกก็ได้กลับคืนสู่สภาพเดิมทำเอาทางเฟยเหล่าเยียนและก็สื่อจิวน่ะเธอก็อึ้งไปเลยแถมยังได้เป็นบุญหูที่ได้ฟังบทกวีของเฉาซูนี่นะงดงามยิ่งนักและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ช่วยเหลือทุกคนมาได้สำเร็จแต่ก่อนอื่นนะเขาจะต้องเข้าไปถามพวกมันก่อนว่านายของพวกมันนะคือใครกันแน่แต่ทางไอแวนนั้นบอกว่ามันไม่สามารถบอกได้หรอกหากมันบอกมันก็จะตายนะสิแล้วในทันใดนั้นพลังอะไรบางอย่างก็ได้บุกเข้ามาดูเหมือนว่าทางหัวหน้าของมันจะรู้แล้วนะจึงได้ไล่คำสาปแล้วก็ทำให้ไอแวนนี้นะมันตายลงในที่สุดซึ่งจะเป็นอาการเดียวกับทางจูเกอร์ฉางชิ่งนี่แหละซึ่งในจังหวะนั้นเองทางไออ้วนที่เห็นสถานการณ์ไม่ดีนะมันจะรีบวิ่งหนีสุดชีวิตแล้วมันจะสามารถรอดพ้นมาได้อีกแล้วแต่ก่อนที่ไอแวนจะตายนั้นมันก็ได้พูดขึ้นมาว่าหานจางแล้วมันก็ได้ตายลงไปซึ่งหานจางนั้นคือใครกันแน่ก็ไม่มีใครอาจรู้แต่พระเอกนั้นกลับรู้สึกคุ้นหูยังไงชอบกลเนี่ยสิและเขาก็เลยหวนนึกถึงในตอนที่อาจารย์นั้นเข้ามาเยี่ยมทางเจิ้งเหิงทางอาจารย์ได้พูดกับใครคนหนึ่งดูเหมือนว่าเขาจะพูดคนเดียวนะแต่เขานั้นได้พูดถึงชื่อหานจ้างนี่ออกมาด้วยซึ่งมันคือใครกันแน่และตัวตนของมันนะคืออะไรกันแน่มันยิ่งทำให้พระเอกนั้นสับสนและงงไปมากกว่าเดิมและเขาก็ได้นึกย้อนกลับไปตั้งแต่ที่เขาเข้ามาพัวพันกับเรื่องแบบนี้มีจุดสังเกตอะไรที่เขาพลาดไปหรือเปล่านะแต่ไม่ว่าจะคิดยังไงเขาก็กลับคิดไม่ออกถามว่าทางพระเอกนั้นถึงก็ปวดหัวหนักไปเลยล่ะและเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าทำไมทุกคนต้องขอให้ฉันไปหาผู้กันด้วยกันหาแล้วก็ได้จบตอนที่12